สวัสดีนะครับวันนี้ก็วันศุกร์ตอนเย็นที่ประเทศไทยนะครับหลายๆคนก็คงจะพักผ่อนแล้วนะครับหรืออาจจะไปเที่ยวอะไรสักอย่างแล้วก็หลายคนก็คงจะนอนดึกเป็นพิเศษเพราะว่าพรุ่งนี้มันไม่ต้องทำอะไรนะครับเราก็มาคุยกันเล่นวันนี้คืออาจจะไม่ตอบทุกคำถามเนาะเราคงจะตอบเป็นบางคำถามจะได้คุยได้ยาวหน่อยนะครับในช่วงนี้ก็ดูเหมือนมันจะมีข่าวอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับตั้งแต่เรื่องคนโน้นคนนี้เริ่มมีปัญหาเครื่องบินนะครับ เยอะแยะแล้วก็ที่ผมเห็นข่าวอีกอันหนึ่งก็ที่อังกฤษตอนเนี้ยกำลังมีปัญหาเรื่องที่สมัยก่อนเขาใช้เลือดแล้วมันมีปนเชื้อมานะครับเชื้อ HIV กับเชื้อ Hepatitis C เนี่ยก็เดี๋ยวไว้อาจจะเอามาเล่าให้ฟังนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างที่มาที่ไปยังไงนะครับโอเคก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับแต่ละคนวันนี้เป็นยังไงกันบ้างมีวางแผนจะทำอะไรพรุ่งนี้หรือเปล่านะครับ อืมที่ไทยตอนนี้ก็น่าจะร้อนหรือเปล่าไม่รู้น่าจะวันศุกร์เนี่ยรถติดแหง่ๆอยู่แล้วนะครับเป็นธรรมดานะโดยเฉพาะเวลาประมาณเนี้ยรถติดแล้วก็จะไปติดอีกทีตอนผับเลิกใช่ไหมครับตี2แถวนั้นก็จะรถติดแน่นอนนะครับไม่ได้ดูไลฟ์นานเลยสบายดีครับพรุ่งนี้ทำงานอีกแล้วอ๋อถ้าช้างทำงานรู้สึกช้างนี่มันไม่มีวันหยุดเนาะมันก็ต้องทำงานทุกวันใช่ไหมครับดูเป็นธรรมดาจังเลยออกกำลังกายทำงานก็ดีแล้วนะครับ จริงๆวันนี้เนี่ยเราต้องให้อ่าคนที่เข้ามาคอมเมนต์อะลองตอบคำถามด้วยตัวเองดูว่าตอบแล้วจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าผมแน่ใจเลยว่ามันจะต้องมีเจ้าเดิมเนี่ยถามอยู่แน่นอนนะครับเราก็จะลองให้เจ้าเดิมเนี่ยเป็นคนตอบคำถามของตัวเองไหนๆเราก็น่าจะมีการทำแบบนี้มาบ้างนะครับโดยทั่วไปคนที่ทำไลฟ์เนี่ยจะเป็นคนตอบนะเราลองให้คนที่มาโพสต์เนี่ยตอบเสียเองดูเสียบ้างสิว่าเขาจะมีความรู้ที่ได้เอามาใช้เนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับ ที่อเมริกาวันนี้ก็อากาศมีตั้งแต่เย็นยันร้อนเลยนะครับอย่างเช่นตอนเช้าเนี่ย12องศาเดี๋ยวตอนบ่ายเนี่ยจะ29องศานะครับมันก็จะขึ้นเร็วหน่อยนะครับพรุ่งนี้ไปกินหมูกระทะอืมก็หมูกระทะมันก็เลือกกินให้มันสะอาดๆแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็เห็นมีข่าวเรื่อยๆนี่ใช่ไหมครับว่ากินแล้วมันมีไข้หูดับนะครับคือเกิดจากการเอาตะเกียบที่คีบหมูแล้วไปกินต่อโดยที่มันยังไม่ได้สุกนะครับนั้นก็จะต้องระวังหน่อยนะครับแต่ก็ดีเนาะกินแล้วมันอร่อยก็กินไปเถอะนะครับทำให้มันสุกแล้วกันเป็นใช้ได้เพิ่งออกจากยิมรถติดออกถนนไม่ได้เลยจริงๆถ้ารถติดมากเนี่ยเราก็อยู่ในยิมก่อนก็ได้เนาะไม่ต้องรีบออกก็ได้ อย่างถ้าสมัยผมอยู่ไทยแล้วเลิกเรียนนะครับวันศุกร์เนี่ยผมจะยังไม่กลับบ้านนะจะรอจนมันดึกๆก่อนเลยอะแล้วก็ค่อยขับรถกลับบ้านประมาณสักแบบ4-5ทุ่มตอนนั้นน่ะมันกำลังดีแล้วเพราะว่ารถมันจะไม่ค่อยเยอะนะครับรถมันจะเยอะตอนหัวค่ำนี่แหละทุ่ม2ทุ่มจนถึง3ทุ่มกว่าก็ยังรถติดอยู่เลยนะครับแต่ว่า4-5ทุ่มมันจะเริ่มว่างแล้วเที่ยงคืนก็เริ่มว่างเหมือนกันนะ ทำงานนอนไม่เป็นเวลาทำยังไงให้ไม่แก่ไวอันนี้ลองให้คนในไลฟ์ตอบดูนะครับเพราะว่าอันเนี้ยผมเคยตอบไปหลายรอบแล้วว่ามันทำยังไงให้ไม่แก่ไวนะครับแล้วถ้าใครฟังผมประจำก็คงจะจำคำตอบได้ว่ามันจะต้องทำยังไงให้ไม่แก่ไวเหมือนกันนะครับต่อให้เรานอนไม่เป็นเวลามันก็ทำได้อยู่ดีนะครับเพียงแต่แน่นอนว่ามันจะไม่ดีเท่ากับการนอนเป็นเวลานะครับอืมตามดูคลิปย้อนหลังดีแล้วครับ ไข้หูดับน่าสนใจดีทำคลิปก็ดีทำไปแล้วครับทำไปแล้วต้องย้อนกลับไปฟังดูนะครับไข้หูดับนี่ผมเคยเอาเคสมาวิเคราะห์แล้วนะว่ามันเป็นยังไงนะครับเกิดจากเชื้ออะไรนะครับแล้วบางทีมันไม่หายด้วยที่สำคัญนะครับวิธี move on ยังไงเมื่อเวลาเศร้าหรืออกหักมันก็เราก็ต้องคิดว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราอะนะครับคือสิ่งหนึ่งซึ่งเราเสียไปนะครับมันก็มีความจำเป็นที่เราจะต้องดำเนินชีวิตต่อในโลกใบนี้ถ้าเรายังคงจมปลักอยู่กับมันมันก็จะทำให้เราไม่มีโอกาสที่จะไปเจอสิ่งที่ดีกว่านะครับดังนั้นสำหรับผมก็จะมองในแง่ของเหตุผลและตรรกะในการจะมีชีวิตต่อเสียมากกว่านะครับ แต่ในแง่ของอารมณ์นั้นผมก็จะเอาความเศร้าเสียใจไปลงกับการออกกำลังกายเหมือนกับเวลาที่ผมโกรธมากๆนั่นแหละนะครับคือถ้ามันยังคิดอะไรวนอยู่ใช่ไหมผมก็วิ่งไปเรื่อยๆเลย
จะวิ่งจะว่ายน้ำจะยกเวตอะไรก็ได้ทำไปจนกว่าร่างกายมันจะเหนื่อยล้ามากจนกระทั่งคิดอะไรไม่ออกแล้วมันก็จะหายเองนะครับคือยังไม่เคยเห็นครั้งไหนที่ทำแล้วมันไม่หายเลยนะครับคุณก็ลองดูแล้วกันนะครับนี่ยังไม่มีใครกล้าตอบนะครับของบอกว่าทำงานนอนเป็นกะไม่เป็นเวลาเนี่ยนะครับนอนไม่เป็นเวลาทำยังไงไม่ให้แก่ลองดูซิว่าคนในนี้จะตอบว่ายังไง อเมริการ้อนก็เดี๋ยวหน้าร้อนอเมริกาจะร้อนกว่านี้นะครับนี่ยังไม่หน้าร้อนนะหน้าร้อนอเมริกานี่กรกฎาสิงหาร้อนแน่นอนนะครับตอบแล้วบอกว่าออกกำลังกายทานอาหารเป็นประโยชน์พักผ่อนพอแล้วไม่เครียดก็ตามนั้นแหละครับนะใช่เราต้องออกกำลังกายคือใครก็แล้วแต่เป็นโรคอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าไม่ออกกำลังกายมันมันไม่ค่อยได้ผลอะไรในการรักษานะบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ดังนั้นเราต้องหมั่นออกกำลังกายนี่เป็นสิ่งที่ควรทำแล้วมันก็ดีทุกกรณีนะครับไม่มีกรณีไหนที่ไม่ดีเลยขนาดผู้ป่วยติดเตียงเรายังให้ออกกำลังกายเลยคนไข้อยู่ในไอซียูใส่ท่อช่วยหายใจเรายังให้ออกกำลังกายเลยนะครับคิดดูถ้าท่านไม่ได้แย่ขนาดนอนไอซียูมันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่ท่านไม่ออกกำลังกายถูกไหมครับผู้ชายเป็นมุสลิมต้องกลิบหนังหุ้มปลายและการฮะและการกลิบจำเป็นหรือเปล่า เอ๊ะอันนี้ถามแล้วไม่ค่อยเคลียร์นะคุณบอลบอกว่าเป็นมุสลิมต้องขลิบหนังหุ้มปลายแล้วการขลิบหนังหุ้มปลายจำเป็นไหมเอ๊ะอันนี้ถ้าเกิดว่าคุณถามในเชิงศาสนาแล้วมุสลิมบอกว่าต้องขลิบมันก็จำเป็นสิครับใช่ไหมถูกไหมมันก็จำเป็นอยู่ถ้าเกิดว่าศาสนาเขาว่ามาอย่างงั้นแล้วคุณนับถือศาสนาเขาแล้วคุณไม่ทำตามเขาอันนั้นก็มีปัญหาได้นะครับเหตุผลคืออะไรในการขลิบคุณก็ต้องไปถามคนในศาสนาแล้วเพราะว่าผมเนี่ยไม่ใช่ศาสนามุสลิมดังนั้นก็ตอบคุณไม่ได้ว่า มันทำไมถึงจำเป็นในศาสนามุสลิมนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นคนทั่วไปมันก็มีทั้งคนคลิปและไม่คลิปมันก็แปลว่ามันไม่ได้จำเป็นต่อการมีชีวิตรอดของคุณถูกไหมครับแต่แน่นอนว่าถ้าคลิปแล้วมันก็ดูแลความสะอาดได้ดีกว่าอยู่แล้วงั้นกรณีของคุณบอลเนี่ยคุณจะคลิปหรือไม่คลิปนะคุณต้องไปลองถามที่มุสลิมดูนะครับเพราะว่าผมไม่ได้นับถือศาสนานี้ดังนั้นผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเหตุผลอะไรที่เขามีความจำเป็นที่ต้องทำแบบนั้นนะครับอืม อาการบางอย่างออกกำลังกายก็หายนะครับกินยาไปก็ไม่ช่วยอะไรมีหลายอย่างเนาะที่กินยาแล้วมันไม่หายนะครับแล้วก็มาบอกว่าหมอเลี้ยงไข้หรือเปล่ารักษาไม่ตรงหรือเปล่าหมอไม่เก่งหรือเปล่าแต่แบบอ้าวจริงๆคนไข้ยังไม่ได้ทำตามเลยนะครับใช่ไหมครับ MCT Oil ดีหรือเปล่าดีถ้ากินพอประมาณถ้ากินเยอะก็ไม่ดีครับโลกเราเนี่ยมันไม่มีอะไรที่เยอะแล้วมันจะดีนะครับมีแค่พอประมาณเนี่ยมันถึงจะดีนะครับคิดว่านิพพานมีจริงไหมครับมีจริงครับ แต่ถามว่าทำไมก็ไม่ตอบนะครับต้องไปหาเหตุผลกันเอาเองเบาหวานและยาความดันกินมา10ปีจะดื้อยาหรือเปล่าไม่มีทางดื้อยานะครับมันจะมีแต่ตัวคุณเองนั่นแหละถ้ายิ่งคุมไม่ได้ตั้งแต่แรกเนี่ยมันจะทำให้ยาไม่ค่อยได้ผลนะครับหมายความว่าถ้าเกิดว่าร่างกายของคุณมีน้ำตาลสูงอยู่ตลอดเวลาและความดันสูงอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วคุณไม่คุมมันให้ดีตั้งแต่แรกเนี่ยคุณปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยเกิดปัญหาน้ำตาลยิ่งคุมไม่ได้ก็ต้องเพิ่มยาเข้าไปเรื่อยๆมันไม่ใช่เป็นเพราะว่ามันเพิ่มยาแล้วมันดื้อยานะครับมันเป็นเพราะว่าตัวเราเองอะคุมไม่ได้ตั้งแต่แรกนะครับอ้าวคุณบอลรีบลบเมสเซจออกไปไม่ต้องเขินอายครับถ้าเกิดคุณกล้าถามผมว่าคลิปหรือไม่คลิปเนี่ยมันจะอะไรดีกว่าคุณก็ทิ้งไว้ก็ได้นะครับนะครับนี่ถ้าผมอ่านแล้วผมจำได้นะต่อให้กลับมาใหม่ด้วยแอ็กเคานต์อะไรก็แล้วแต่ผมก็ยังจำหน้าได้อยู่ดีดังนั้นเนี่ยเราก็จะล้อไปเรื่อยๆนะครับ งั้นโพสต์ไว้ก็โพสต์ไว้นะครับไม่ต้องลบก็ได้นะครับอืมมโนเสมอว่าอายุ22ปีตลอดวัยรุ่นเสมอก็แล้วแต่ความชอบนะครับหมูกระทะเรตคุณเพรียวก็ลองกินดูแล้วกันนะครับถ้ากินแล้วอร่อยก็กินต่อนะครับอาหารเป็นพิษช่วยบรรเทาอาการนอกเหนือจากกินยาได้หรือเปล่าวิธีอื่นที่ทำได้เหรอคุณอาจจะเอาน้ำอุ่นประคบที่ท้องนะครับมันก็จะลดอาการปวดบิดได้บ้างนะครับถ้าไม่กินยานะ หรือว่าทานพวกน้ำชาอุ่นอะไรเงี้ยอาจจะพอช่วยได้บ้างได้บ้างไม่ได้แปลว่าช่วยได้นะครับนอนหลับไม่ยากแต่ตื่นเร็ววันหนึ่งนอน4ชั่วโมงทำให้เพลียกำลังกายก็ออกแต่ก็ยังตื่นไม่เป็นไรครับวิธีที่ทำให้หลับได้เนี่ยคุณก็ต้องย้อนกลับไปฟังคลิปเรื่องของการนอนไม่หลับที่ผมทำไปดูนะครับ
แล้วก็ต้องทำตามนั้นให้ครบทุกข้อเสียก่อนนะครับหลังจากนั้นคุณต้องวิเคราะห์ตัวเองว่าเหตุใดคุณถึงตื่นมันตื่นมาเพราะว่าอะไรมีอาการอะไรที่ตื่นมานะครับถ้าหาเจอก็ต้องแก้ตรงนั้นถ้าหาไม่เจออันนี้ต้องไปปรึกษาหมอแล้วว่าให้หมอเขาซักประวัติเพิ่มเติมแล้วก็ตรวจอย่างอื่นเพิ่มเติมว่ามันมีเหตุผลอะไรที่ทำให้คุณตื่นมันขึ้นมาคนไหนก็แล้วแต่ที่มีการใช้สิ่งเสพติดทุกอย่างไม่ว่าจะเหล้าบุหรี่นะครับ รวมไปถึงกาเฟอีนทั้งหลายแหล่ด้วยก็จะมีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นได้นะครับกัญชาก็อีกตัวหนึ่งนะครับอืมนั้นก็ต้องระวังว่าเราใช้อะไรอยู่เนาะแต่ไอ้กัญชานี่จริงๆมันต้องพูดเยอะหน่อยแล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีคนพยายามจะเอามาใช้เป็นยานอนหลับอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่ากินแล้วมันหลับสบายแต่ปัญหาของกัญชาเนี่ยมันจะทำให้ตอนแรกเราหลับได้ง่ายแต่หลังจากนั้นเนี่ยมันจะดื้อนะครับดื้อแปลว่าเราต้องกินเยอะขึ้นกว่าเดิมถึงจะหลับได้นะครับ กัญชาเนี่ยมันจะไปกดการหลับฝันหรือที่เราเรียกว่า REM sleep ซึ่งการกดการหลับฝันเนี่ยมันมีปัญหาได้หลายอย่างนะครับก็คือถ้าการหลับฝันของเรามันเสียไปนะฮะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราก็คือความจำเราจะไม่ค่อยดีนะครับการคิดสร้างสรรค์พวกนี้ก็จะไม่ค่อยได้ผลเท่าไรนะครับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนของเราก็จะลดลงก็แปลว่าใครอยากเล่นกล้ามมันก็จะไม่ขึ้นอันทะก็จะฝ่อง่ายนะครับ หรือที่สำคัญก็คือเรามีงานวิจัยแล้วว่าถ้าเกิดคนไหน REM sleep หายไปนะครับหรือปริมาณลดลงหรือคุณภาพของมันลดลงเนี่ยพบว่ามีอัตราการตายมากขึ้นอีกต่างหากมันมีงานวิจัยขนาดนั้นแล้วอะนะเจอว่าถ้าเกิดคนไหนมีปัญหาเรื่องตรงเนี้ยก็ยิ่งมีปัญหาเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตเพิ่มขึ้นดังนั้นเนี่ยการใช้กัญชามันอาจจะมีผลทำให้คุณตายเร็วขึ้นก็ได้นะ ไม่รู้มันเกี่ยวกันหรือเปล่านะครับแต่อย่างน้อยอะมันไปยุ่งกับ REM sleep ซึ่ง REM sleep เนี่ยมันมีปัญหาถ้ามันน้อยโอกาสเสียชีวิตจะสูงขึ้นนะครับมีงานวิจัยมาชัดเจนแล้วนะครับแล้วตอนนี้ประหลาดใหญ่เลยคือศาสตราจารย์คนหนึ่งนี่เขาพยายามจะเอากัญชามาใช้ในการรักษาเรื่องของสมองเสื่อมอันนี้ก็เยอะเกินไปหน่อยนะครับคิดว่าน่าจะไม่ถูกต้องนะครับ MCT Choice ช่วยอะไร คือถ้าเกิดเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะผมว่าคุณอย่าไปกินมันตั้งแต่แรกเลยดีกว่านะครับงั้นคำตอบของผมก็คือถ้าเกิดคุณจะกินอะไรแล้วใครเขาว่าดีคุณไปอ่านมาก่อนเลยว่ามันทำไมถึงดีนะครับแล้วกินปริมาณเท่าไรนะครับถ้าอยู่ๆแล้วมาถามผมบอกว่าเอ๊ะมันดีหรือเปล่าแล้วผมตอบว่าถ้ามันดีพอประมาณแล้วคุณถามว่าดีเพราะอะไรนั่นแปลว่าคุณยังไม่ควรกินครับเพราะว่าเรายังไม่รู้เลยมันดียังไงดังนั้นเราไม่ต้องยุ่งกับมันนะครับอืม อันนี้ตอบตรงๆที่สุดเลยนะเพราะว่าไม่ฉะนั้นน่ะทุกอย่างเนี่ยเราไปฟังใครเขาว่าดีมาเราก็จะไปหามากินกันทุกทีเลยนะครับทั้งๆที่เราไม่รู้หรอกครับว่ามันเหมาะกับร่างกายเราหรือเปล่าถ้ามันเหมาะมันก็ดีถ้ามันไม่เหมาะล่ะจะไปรู้ได้ยังไงถูกไหมครับเพราะว่าแต่ละคนร่างกายไม่เหมือนกันกินของอย่างเดียวกันก็ได้ผลไม่เหมือนกันอยู่ดีโรคเดียวกันมันยังใช้ยาเดียวกันรักษาไม่ได้เลยใช่ไหมครับนี่ก็เหมือนกันดังนั้นของคุณชนทิยาเนี่ยผมแนะนำว่าคุณลองไปศึกษาเรื่อง MCT Oil ให้เข้าใจเสียก่อนว่ามันเอาไว้ทำอะไรดียังไงบ้างแล้วข้อเสียของมันมีอะไรบ้างก่อนที่คุณคิดว่าจะไปกินมันนะครับอืมต้องเอาให้เข้าใจแบบนี้เลยนะโลกหลังความตายผมเคยพูดไปแล้วด้วยเหมือนกันการตายแล้วกลายไปเป็นผีนี่มันมีจริงหรือไม่มีจริงอะไรยังไงบ้างนะครับลองไปย้อนดูตรงนั้นดูนะครับ โลกหลังความตายผมเชื่อว่ามันมีนะแต่มันไม่ใช่แบบที่คุณคิดกันหรอกไม่ใช่แบบเราต้องไปจักรวาลอื่นไปอยู่ที่อื่นหรือว่ากลายไปเป็นอะไรสักอย่างอย่างเงี้ยนะครับหรือเป็นผีอะไรเงี้ยนะอาจจะแตกต่างจากสิ่งที่คุณคิดไปพอสมควรนะครับดังนั้นก็ต้องลองย้อนกลับไปฟังที่ผมเคยคุยไปนะครับ ซื้อน้ำมันกระเทียมมาลดคอเลสเตอรอลจะช่วยได้จริงหรือเปล่า มันช่วยได้แต่ว่าจะลดได้แค่ไหนอีกเรื่องหนึ่งถ้าเกิดคุณคอเลสเตอรอลสูงนะครับแล้วคุณหวังว่าจะใช้น้ำมันกระเทียมในการลดผมบอกเลยครับว่าไม่ได้ผลคุณต้องใช้ยานี่แหละที่ลดแต่ถ้าเกิดคอเลสเตอรอลของคุณน่ะมันปริ่มๆไม่ถือว่าสูงเช่นคุณไม่มีโรคประจำตัวอะไรสักอย่างเดียวเลยนะครับไม่มีความดันเบาหวานนะครับไม่มีโรคหัวใจหรืออะไรพวกเนี้ยแล้วคุณอายุน้อยนะครับ LDL ของคุณ160ซึ่งก็ถือว่าคุณควรจะต้องกินยาแล้วแต่ว่าอยากลองไอ้กรณีเนี้ยมันยังไม่ถือว่าสูงนะครับสามารถใช้น้ำมันกระเทียมลองดูได้นะครับแล้วลองดูว่า3เดือนแล้วมันลงหรือเปล่าถ้ามันลงโอเคคุณกินต่อแต่ถ้ามันไม่ลงก็แปลว่ามันไม่ได้ผลนะครับจะรู้ได้ยังไงว่ามีเลือดออกในกระเพาะอาหารคนที่มีอาการปวดท้องบ่อยๆก็จะมีโอกาสคนที่ถ่ายอุจจาระออกมาแล้วมัน
สีดำเละเหมือนยางมะตอยอย่างเงี้ยก็แปลว่าน่าจะมีแล้วนะครับถ้าอยากจะรู้ชัดเจนก็ต้องไปส่องกล้องดูว่ามีแผลในกระเพาะหรือเปล่านะครับเป็นเบาหวานทำให้อายุขัยสั้นลงจริงหรือเปล่าจริงถ้าคุมมันไม่ได้ครับถ้าคุมมันไม่ได้ยังไงก็จะมีปัญหานะครับ Fellow กับ Fellowship ต่างกันคนละอย่างกันใช่ไหมครับไม่ใช่ครับเป็นอย่างเดียวกัน Fellow นี่คือใช้ในการเรียกคน Fellowship คือเป็นเขาเรียกอะไรอะ Fellow คือเป็นคนน่ะ Fellowship คือเป็นอ่าจะพูดว่าอะไรดีเป็นวิชาการเรียนอย่างงี้ดีกว่าเป็นวิชาการเรียนอืมเช่น Fellow โรคปอดอย่างเงี้ยก็จะเป็นแพทย์เฉพาะทางต่อยอดโรคปอด Fellowship โรคปอดหมายความว่าเป็นการเรียนแพทย์ประจำบ้านต่อยอดโรคปอดอย่างเงี้ยนะครับ Binge eating มียารักษาหรือเปล่าอ่ามีแต่ไม่หาย มันจะต้องทำร่วมไปกับการทำจิตบำบัด แล้วอันเนี้ยต้องไปสอบถามคุณหมอทางด้านจิตเวชนะครับไม่สามารถรักษาได้ด้วยตัวเองนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่พวกเนี้ยมันจะปัญหาอยู่ที่การคุมตัวเองแล้วมันคุมไม่อยู่นะครับนั้นต้องไปหาคุณหมอทางด้านจิตแพทย์จิตเวชดูนะครับแล้วก็ต้องปรึกษาเขาผมเห็นคุณวิวิตเนี่ยถามผมเรื่อง binge eating มาแล้วนะครับดังนั้นผมตอบไปแล้ววันเนี้ยก็จะตอบครั้งสุดท้ายดังนั้นถ้ายังสงสัยอีกเนี่ยอาจจะต้องไปหาหมอจิตเวชดูนะครับแล้วผมบอกเลยว่าภาวะเนี้ยไม่ได้รักษาได้ง่ายๆนะครับ บางคนรักษาไปเป็นปีมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับหรือไปเจอสิ่งกระตุ้นมันก็เป็นเหมือนเดิมดังนั้นเนี่ยมันต้องรักษาที่จิตใจเป็นหลักยาเนี่ยมันเป็นส่วนประกอบรองเท่านั้นเองนะครับภาวะดื้อคอร์ติซอลไม่มีจริงครับส่วนใหญ่พวกที่เราไปได้ยินมาจากสักที่หนึ่งเนี่ยมันมักจะไม่มีจริงนะครับ ตื่นมาอ่อนเพลียไขมันเลือดสูงทานแล้วยังอ่อนเพลียมีวิธีแก้หรือเปล่าต้องไปหาเหตุผลก่อนนะครับคนที่ไม่สบายป่วยเป็นอะไรก็แล้วแต่แล้วหาสาเหตุไม่เจอแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยต้องกลับไปหาหมอใหม่นะครับเพราะว่าไขมันในเลือดสูงไม่ควรจะทำให้คุณเพลียคุณควรจะมีเหตุผลอย่างอื่นที่ทำให้เพลียนะครับถ้าเราไขมันสูงเรากินยามันไม่หายเพลียหรอกครับเพราะว่าไขมันสูงเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เราเพลียตั้งแต่แรกการลดไขมันลงมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้เราหายเพลียถูกไหมฮะ ต้องไปหาเหตุผลอื่น เช่น คุณหยุดหายใจในขณะหลับหรือเปล่า คุณไปลองหาหรือยัง ถ้ายังไม่ตรวจการนอนหลับแน่นอนต้องไปตรวจถูกไหมครับ คุณออกกำลังกายทุกวันหรือเปล่า ถ้ายังไม่ออกแน่นอนว่ามันก็ต้องออกถูกไหมครับ อันนี้เป็นเรื่องง่ายๆเลยนะครับ หรือถ้าเราไปเจาะเลือดแล้วเจอว่ามีโลหิตจางคุณรักษามาหรือยัง ถ้ายังไม่รักษามันก็ต้องไม่หายเพลียเป็นธรรมดา ดังนั้นเนี่ยก่อนอื่นนะครับคุณต้องไปตรวจก่อน ตรวจแล้วรู้ว่ามันเป็นอะไรแล้วไปแก้ตรงนั้น แต่ในขณะที่ยังไม่ตรวจคุณก็ต้องทำสิ่งที่คุณทำได้ก่อน ออกกำลังกายถ้ายังไม่ทำซะนะครับนอนพักผ่อนให้เพียงพอนอนหรือยังถ้ายังไม่นอนก็ต้องนอนให้เพียงพอเพราะถ้านอนไม่พอมันก็ต้องเพลียเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับถ้าการนอนมีความผิดปกตินอนกรนนอนหยุดหายใจขณะหลับมันก็ต้องไปรักษาไม่งั้นมันก็ไม่หายถูกไหมครับถ้ามีโรคประจำตัวอย่างอื่นก็ต้องรักษาให้ดีนะครับดังนั้นทุกๆอย่างเนี่ยขึ้นกับสาเหตุที่ทำให้เราเป็นถ้าเรายังไม่รู้สาเหตุเลยมันก็บอกวิธีไม่ได้ว่าคุณจะต้องทำยังไงถูกไหมฮะ เหมือนกับรถเรามันเสียอย่างเงี้ยอยู่ๆมันก็วิ่งไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วคุณถามผมว่าแล้วจะแก้ไงให้รถมันวิ่งได้ผมยังไม่รู้เลยมันเสียตรงไหนแบตเตอรี่มันเสียหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพลาข้างในหรือมันเป็นอะไรสักอย่างข้างในคือต้องบอกก่อนว่าทำไมถึงเสียแล้วเราไปแก้ตรงนั้นจะได้ตรงจุดมันถึงจะวิ่งได้นะครับพักกล้ามมา2วันแต่มีอาการปวดเมื่อยอยู่ควรต่อไหมครับไม่ควรสิครับถ้าล้ามากก็ไม่ควรถ้าล้าน้อยก็เล่นต่อได้นะครับอืมกิน Xanax Adderall today don't need to ไม่ต้องไปกินหรอกครับ หลังอายุ40ออกกำลังกายหักโหมทุกวันมีผลเสียมากกว่าผลดีฮะกลับมาต้องซ่อมแซมกล้ามเนื้อจริงหรือเปล่าคือไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไรการหักโหมมันก็ไม่ดีทั้งนั้นแหละครับไม่ว่าคุณจะอายุ2ขวบคุณก็หักโหมไม่ได้นะครับ15ขวบคุณก็หักโหมไม่ได้อยู่ดีนะครับมันก็ต้องทำเท่าที่เราสามารถทำได้ครับนะครับไม่เกี่ยวข้องกับอายุเลยด้วยนะครับเพียงแต่อายุที่มันเพิ่มขึ้นมันก็จะทำให้ร่างกายของเรามีความทนทานที่มันลดลงดังนั้นออกกำลังกายเหมือนเดิมเนี่ยมันก็จะมีปัญหามากกว่าเดิมถ้าเราไม่เคยทำมันมาก่อนนะครับก็แค่นั้นเองไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอะไรกับช่วงอายุหรืออะไรแต่อย่างใดเลยนะครับ ซานฟรานกำลังเข้าสู่ Doom Loop
Doom Loop ช่วยอธิบายให้ผมฟังหน่อยว่า Doom Loop มันแปลว่าอะไรนะครับแล้วความหมายของ Doom Loop ที่คุณพูดมาเนี่ยคือเหตุใดนะครับงั้นเล่าให้ผมฟังแล้วเดี๋ยวผมจะขยายความว่า San Fran มันมีปัญหาอะไรในตอนนี้นะครับวันนี้มีเภสัชไทยอันนี้อะไรโอ้ข้อความเยอะเดี๋ยวเราต้องข้ามเสียบ้างแล้วเพราะว่าวันนี้เราเป็นวันศุกร์นะเราก็ขี้เกียจตอบเยอะๆเภสัชไทยในอเมริกาเอาเรื่อง GLP-1 มาเล่าว่าหมอในอเมริกาสั่งจ่ายยาช่วยเป็นยาลดความอ้วนตอนนี้ขาดตลาดอยู่ช่วยลดความอ้วนได้จริงหรือเปล่า จริงครับแต่เราจะใช้ในคนที่ลดความอ้วนหมายความว่า BMI 35ขึ้นไปไม่เหมือนคนไทยนะคนไทยเนี่ย BMI แบบ25อุ๊ยอยากจะกินอยากจะใช้แล้วอยากจะฉีดแล้วแบบเช่นยา Semaglutide อะไรพวกเนี้ยนะครับ Tesofensine พวกเนี้ยนะครับเราก็ต้องไปดูนะเพราะว่าบริบทของอเมริกาคือคุณจะใช้ยาตัวนั้นได้ก็ต่อเมื่อคุณอ้วนมากคือ BMI 35ขึ้นไปนะครับไม่ใช่ BMI แบบ30 หรือ25ซึ่งถือว่าอ้วนเหมือนกันแต่มันยังไม่ถึงขั้นใช้ยาแล้วก็บริษัทประกันเขาจะจ่ายให้คุณนะครับมันก็จะต่างกันชอบฝันซ้ำๆว่าสอบไม่ทันส่งทั้งที่เรียนจบมาเป็น10ปีแล้วตื่นมาจะรู้สึกเหนื่อยมากมันก็ผมก็เคยเป็นนะครับคุณก็ต้องฝึกวิธีในการแก้ไขฝันตัวเองนะครับผมเคยทำคลิปเรื่องวิชาท่องฝันคุณลองไปฟังคลิปนั้นดูแล้วคุณจะสามารถแก้มันได้เองนะครับ แม่เป็นอัลไซเมอร์สมองเสื่อมกลางคืนไม่นอนคิดจะซื้อให้แม่ทานโชคดีได้ฟังไลฟ์พวกนั้นไม่ต้องไปซื้อให้ทานนะครับเพราะว่าสมองเสื่อมถ้ากลางคืนไม่นอนเนี่ยยาธรรมดามันกินไม่ได้นะครับถ้าจะไปกินเนี่ยมันต้องเป็นยาที่มีฤทธิ์ต่อการกดพวกระบบประสาทบางตัวที่มันอาจจะดีกว่าเช่น Quetiapine นะครับหรือ Seroquel พวกนี้อาจจะพอใช้ได้นะOlanzapine อย่างเงี้ยพวกนี้อาจจะพอใช้ได้นะครับ ต้องไปปรึกษาคุณหมอทางด้านจิตเวชดูเขาจะมียาบางตัวซึ่งสามารถใช้ได้นะครับพัฒนาตัวเองอย่างไรก็พยายามหาสิ่งที่ตัวเองไม่รู้แล้วก็ไปทำให้ตัวเองรู้ครับในแต่ละวันมันจะมีคำถามอะไรโผล่มาอยู่แล้วนะครับเราก็สังเกตแล้วก็ลองหัดเท่านั้นเองนะครับเวลาคันมีวิธีบรรเทาอาการคันยังไงบ้างที่จะไม่ส่งผลเสียเอาน้ำแข็งแปะครับง่ายๆเลยให้มันเย็นไว้มันก็จะหายคันได้โดยที่คุณไม่ส่งผลเสียอะไรนะ เป็นหอบกินยาแก้แพ้กับพ่นยาคุมอาการตลอดไปหรือเปล่าตอนนี้กินมา7ปีโอกาสหยุดยามีหรือเปล่าโอกาสหยุดยาเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์เลยครับตราบใดก็แล้วแต่ที่ PM 2.5มันยังอยู่ที่เมืองไทยพูดง่ายเลยคือหอบหืดเนี่ยมันหายขาดได้ตราบใดก็แล้วแต่ที่ไม่มีการกระตุ้นแต่ถ้ามันยังมีการกระตุ้นอยู่เนี่ยไม่มีทางหายขาดนะครับแล้วตัวกระตุ้นมันหลากหลายแต่ละคนไม่เหมือนกัน PM 2.5เนี่ยตัวร้ายที่สุดในประเทศไทยในขณะนี้ถ้ามันยังอยู่ คุณก็ไม่ต้องมาถามเลยครับว่าจะหยุดยาได้หรือเปล่ามันหยุดไม่ได้อยู่แล้วมันยังอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองเราไปหมดอะคุณไปถามผู้เกี่ยวข้องว่าทำยังไงให้มันหายไปดีกว่าถ้ามันหายไปคุณอาจจะหายคุณอาจจะหยุดยาได้นะครับหรือบางคนมีกรดไหลย้อนเป็นตัวกระตุ้นอีกถ้าคุณไม่รักษามันก็ไม่หายถ้าคนไหนเครียดมากตอนเครียดเนี่ยหอบหืดกำเริบได้นะครับถ้าไม่รักษามันก็ไม่หายอีกดังนั้นคุณต้องให้มันไม่มีตัวกระตุ้นอะไรสักอย่างมันถึงจะมีโอกาสหยุดยาได้นะครับ เห็นออกกำลังกายเวตหนักแต่แก้มยังอยู่ไม่ต้องอิจฉาหรอกครับเพราะว่าผมต้องปล่อยให้ตัวเองมีพุงไม่งั้นหน้าก็จะตอบผมเคยทำให้ตัวเอง lean แบบซิกซ์แพกเยอะๆอย่างนั้นน่ะคือหน้ามันตอบไปเลยดังนั้นผมก็เลยไม่เอาอีกแล้วก็คิดว่าแบบไม่มีเหตุผลที่ว่าเราจะต้องเอาซิกซ์แพกเยอะแล้วก็หน้าตอบนะเราเอาให้มันสมดุลตรงกลางๆกำลังจะดีนะครับไม่ต้องเล่นให้ lean จนเกินไปนะครับ ดังนั้นผมเลยสบายใจบางคนบอกว่าต้องเอาไขมันให้มันเหลือ10%ให้แบบลีนมากๆกล้ามเนื้อชัดๆอย่างนั้นน่ะเขาชอบแต่ผมไม่ชอบผมจะให้เลี้ยงไขมันผมอยู่ที่22-23%หรือบางที25%ด้วยซ้ำไปที่แบบหน้าตามันจะกำลังโอเคไม่ผอมจนเกินไปนะครับไปฟิตเนสวันนี้ติดโควิดตอนนี้แยกไม่ออกว่าปวดตัวจากอะไรกันแน่ก็อาจจะทั้งคู่นะครับ น้ำท่วมปอด2ครั้งควรจะควบคุมในการดื่มน้ำหรือเปล่าการดื่มน้ำเนี่ยไม่ต้องควบคุมอะไรมันมากครับที่ต้องควบคุมคืออาหารการกินเสียมากกว่าคุณต้องทำอาหารเองทุกมื้อโดยที่ไม่ต้องปรุงอะไรทั้งสิ้นเลยไม่อร่อยต้องชั่งมันนะครับเพราะว่าของที่อยู่ในเครื่องปรุงทุกชนิดเนี่ยมันมีโซเดียมอยู่ในนั้นซึ่งคนพวกเนี้ยจะไวต่อโซเดียมมากกินเข้าไปนิดเดียวนะได้ท่วมแน่นอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่าได้ไปหายาสมุนไพรหรืออะไรก็แล้วแต่มากินเองโดยเด็ดขาดมิฉะนั้นอาจจะมีปัญหาได้นะครับโดยเฉพาะยาแก้ปวดไม่ต้องไปหามาให้กินเลยปวดก็ปล่อยมันปวดไปอย่างนั้นน่ะ
หรือไม่งั้นก็ต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลนะครับอย่าไปหายาแก้ปวดอะไรมากินเข้าไปเด็ดขาดเพราะว่าบางทีกินแค่1เม็ดเท่านั้นแหละเป็นอย่างงี้เลยนะครับแล้วก็ต้องชั่งน้ำหนักทุกวันทุกวันนะย้ำเลยนะครับอย่าได้ให้มีขาบวมหรือน้ำหนักขึ้นเป็นอันขาดถ้ามีคุณอาจจะต้องให้ยาขับปัสสาวะเพิ่มในวันนั้นเช่นปกติกินวันละเม็ด วันนั้นนะถ้าน้ำหนักขึ้นคุณต้องกินไป2เม็ดจนกว่าน้ำหนักจะกลับสู่ปกติก่อนแล้วถึงค่อยลดลงไปเท่าเดิมนะครับความดันสูงจากซีสต์ในไตสามารถเล่นเวตได้หรือเปล่ากินยาคุมความดันถ้าคุมความดันคุมได้ก็เล่นได้ครับเรียนเก่งแบ่งเวลายังไงให้สุขภาพดีอยู่แต่ก็สุขภาพจิตดีแต่ก็มีเวลาอ่านหนังสือได้เยอะๆเอาไปออกกำลังกายครับแค่นั้นเลย ถ้าเราออกกำลังกายเราก็จะมีเวลาที่อ่านแบบก็เรียกไงบางคนไม่อยากออกกำลังกายเพราะว่ามันจะเวลาอ่านหนังสือน้อยลงแต่สำหรับผมเนี่ยมันจะทำให้เราอ่านได้น้อยลงจริงแต่มันเร็วขึ้นน่ะเร็วขึ้นแล้วก็จำได้ดีขึ้นก็ดีกว่ามีเวลาเยอะอ่านเยอะแต่แบบสุขภาพก็แย่ลงแล้วก็จำก็ไม่ได้นะครับสมองก็ไม่แล่นนะครับติดการ์ตูนมากมีวิธีเลิกหรือเปล่ามีครับเลือกวันอ่านครับอย่าไปอ่านทุกวันให้เราอ่านได้เฉพาะสักวันหนึ่งต่ออาทิตย์ นะครับแล้วก็วันนั้นถ้าคุณอยากจะอ่านเท่าไรอ่านไปเลยเช่นวันศุกร์คุณอยากจะอ่านถึงเช้าพรุ่งนี้เลยตามสบายเลยครับนะแต่วันธรรมดาไม่ให้อ่านแค่นั้นเองต้องควบคุมร่างกายทีละนิดทีละหน่อยนะวันนี้ดื่มน้ำชานะครับชอบทานไข่ดาวแบบไข่แดงไม่สุกแบบยางมะตูมมีโอกาสติดเชื้อ Salmonella สูงไหมครับก็มีได้ครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่แข็งแรงอยู่แล้วส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเป็นอะไรนะแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่อ่อนแอมีปัญหาวันนี้ใส่น้ำหอมของอะไรวันนี้ยังไม่ได้ฉีดน้ำหอมครับเดี๋ยวก็อาจจะฉีดก็ได้ ผมเคยเจอผีไหมครับเคยเจอครับเคยเล่าไปแล้วด้วยครับเล่าไปหลายรอบแล้วด้วยว่าเจอผีอะไรนะครับกินอเมริกาโน่อืมแล้วเป็นยังไงเนาะ7-8แก้วเป็นอะไรหรือเปล่าเป็นครับเยอะเกินนะครับหลังติดโควิดได้8วันมีอาการปวดตาปวดหัวหน้าผากมากเอ็กซเรย์ไซนัสปกติไม่ทราบเป็นผลข้างเคียงจากโควิดหรือเปล่าก็อาจจะเป็นไปได้ครับ แต่ปวดตาปวดหัวมันต้องอธิบายให้ได้ชัดกว่านั้นนะเช่นปวดตรงบริเวณไหนตาข้างไหนหรือตาทั้ง2ข้างตามัวหรือเปล่าคลื่นไส้อาเจียนมีไหมนะครับปวดจี๊ดหรือปวดบีบๆปวดตุ๊บๆตามเสียงหัวใจไหมหรือมันปวดเสียแบบอื่นมีไข้ตอนปวดหรือเปล่าเนี่ยมันต้องแบบละเอียดขนาดนั้นผมถึงจะบอกได้ว่าคุณเป็นอะไรนะครับเคยไปนิติเวชหรือเปล่าตอนเรียนมันก็ต้องมีวนนิติเวชอยู่แล้วครับผมดูแล้วก็เฉยๆนะครับก็มันก็ผ่าๆไปงั้นผมก็ไปช่วยผ่าแล้วก็ทำเคสคอนเฟอเรนซ์เรื่องผ่าด้วยนะครับ เคยฟังเพลงยามค่ำคืนมาเจออาจารย์ฟังช่องผมก็ขอบคุณมากนะครับ MCT ดีกว่าน้ำมันมะพร้าวยังไง MCT มันคือสิ่งที่ดีของน้ำมันมะพร้าวอะครับน้ำมันมะพร้าวมันมีหลายๆอย่างปนกันแต่ส่วนที่มันดีก็คือ MCT นี่แหละที่เหลือของมันเนี่ยไม่ค่อยดีดังนั้นเวลาที่คนบอกว่าเรากินน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแล้วมันดีกินพอประมาณแล้วถึงจะถือว่าดีถ้าคุณอยากจะให้มันดีจริงๆคุณไปเลือกเฉพาะ MCT Oil เดี่ยวๆมากินไม่ต้องกินน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นครับคุณจะได้ผลดีมากกว่านะครับ การที่ทานโปรตีน2เท่าของน้ำหนักตัวจะเป็นเหตุผลทำให้ BMI ของเราสูงขึ้นเกินมาตรฐานได้หรือเปล่าได้ครับจริงๆเรื่องของการกินโปรตีนเนี่ยมันก็ไม่รู้เราจะสนใจอะไรขนาดนั้นเนาะคือมันควรจะสนใจถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่เล่นกล้ามแบบจริงจังงั้นก็ค่อยว่ากันแล้วก็ปริมาณของโปรตีนที่เรากินเนี่ยเราต้องเริ่มจากน้อยก่อนเราจะไปเริ่มเยอะเหมือนคนที่กล้ามใหญ่ไม่ได้นะครับเพราะว่าบางคนอาจจะบอกว่า เราต้องกินเยอะมันถึงจะกล้ามใหญ่ก็เปล่าเลยเราต้องเล่นเยอะก่อนเพื่อให้ร่างกายเราต้องการโปรตีนและไอ้ตอนที่มันต้องการเนี่ยแหละเราถึงจะกินเข้าไปถ้าเราเล่นน้อยเล่นไม่หนักนะครับเล่นไม่สม่ำเสมอไอ้พวกนี้กินเยอะเข้าไปร่างกายไม่ได้เอาไปใช้อะไรนะครับมันก็สลายออกมาหมดอยู่ดีนั่นแหละเปลืองตังค์เราเปล่าๆนะครับอืมซานฟรานโจรเยอะตำรวจคุมไม่ได้บริษัทย้ายออกไปเมืองที่ถูกกว่าก็ประมาณนั้นครับ น้ำตาล110แต่ A1C 54มันน่าจะ5.4มั้งมีโอกาสเป็นเบาหวานภายในกี่ปีครับตอบไม่ได้ว่ากี่ปีครับแต่มีโอกาสแน่นอนนะครับ MOM กินต่อเนื่องอันตรายหรือเปล่าไม่อันตรายครับกินต่อเนื่องได้
ทำไมคนเล่นเวตไม่สามารถทำแบบ Calisthenics แต่กล้ามใหญ่กว่าเป็นเพราะอะไรดูน่าจะแข็งแรงกว่ากล้ามใหญ่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับแข็งแรงครับคนละอย่างกันเลยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งกล้ามกับน้ำหนักมันต้องสัมพันธ์กันเช่นถ้ากล้ามน่ะกล้ามกับความแข็งแรงเยอะกว่าน้ำหนักมันก็จะสามารถทำ Calisthenics ได้แต่ถ้าเกิดว่ากล้ามมันใหญ่แต่น้ำหนักมันเยอะกว่าความแข็งแรงของกล้ามมันก็ทำไม่ได้นะครับเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับ ไปเยี่ยมเพื่อนที่เป็นตับแข็งซื้ออะไรไปฝากเพื่อบำรุงตับมันไม่มีอะไรที่สามารถบำรุงตับได้ครับถ้าไปเยี่ยมเพื่อนที่เป็นตับแข็งคุณไม่ต้องเอาอะไรไปอะดีที่สุดนะครับคำว่าเลือดไม่ดีน้ำเหลืองไม่ดีจะรู้ได้อย่างไรว่ามียาแก้หรือเปล่าไปตรวจก่อนครับว่ามันเป็นอะไรนะครับคำนี้ไม่มีจริงในทางการแพทย์ไม่มีคำว่าน้ำเหลืองหรือเลือดไม่ดีนะเราต้องไปตรวจก่อนว่ามันเป็นอะไรบางทีไอ้ที่บอกน้ำเหลืองไม่ดีมีน้ำเหลืองไหลเนี่ยมันกลายเป็นผื่นภูมิแพ้ที่ขาพวกนั้นก็ใช้ยาแก้แพ้ก็หาย นะครับบางทีบอกอ้าวเลือดไม่ดีมือมันถึงเย็นไปตรวจว่าอ้าวสรุปว่าเป็นอันหนึ่งคือ Raynaud Phenomenon เป็นจากโรคภูมิต่อต้านตัวเองก็ต้องใช้ยาบางตัวใช้ยาขยายหลอดเลือดที่ปลายเลือดปลายนิ้วใช่ไหมบางคนมาบอกอุ๊ยปากม่วงๆมันเป็นแบบเลือดไม่ดีหรือเปล่าเลือดเสียเปล่าก็ไม่ใช่นะครับพอไปตรวจเสร็จปุ๊บอ้าวมีรอยรั่วที่หัวใจเลือดมันจากอีกข้างหนึ่งมันก็เลยย้ายไปอีกข้างหนึ่งทำให้หน้ามันม่วงๆก็แล้วแต่สาเหตุนะมันไม่มีคำว่าเลือดไม่ดีน้ำเหลืองไม่ดีอะไรหรอกครับ ดูมรูปที่ซานฟรานประมาณว่านักการเมืองออกกฎหมายช่วยโฮมเลสมากขึ้นแต่คนที่เป็นผู้ประกอบการหนีออกจากเมืองเพราะว่ากฎหมายการขโมยขั้นต่ำที่ตำรวจไม่อยากจับใช่แล้วครับที่ซานฟรานกำลังมีปัญหาอย่างนั้นอยู่นั่นแหละแล้วไม่น่าจะแก้ได้ด้วยคือเมืองเนี้ยซานฟรานมันจะเป็นเมืองที่มีภาษีราคาค่อนข้างแพงแล้วก็มีร้านแบบดีๆเยอะแยะไปหมดเลยนะครับคนก็ชอบไปกันแต่ทีนี้พอมันมีปัญหาเนี่ยคือคนก็โฮมเลสเยอะมันราคาแพง แล้ว Homeless พวกเนี้ยเขาก็จะไปขโมยของนะครับบางทีก็มีสวัสดิการรัฐเพิ่มขึ้นอีกคือรัฐเนี่ยเขาคิดว่าจะต้องช่วยเหลือคนพวกนี้ที่มันตกงานเพราะว่าคือเขาน่าสงสารก็เลยต้องช่วยนะครับแต่ก็ช่วยมากจนเกินไปจนกระทั่งบอกว่าถ้ามันเข้าไปขโมยของไม่เกิน$1,000เราปล่อยมันไปเถอะอย่างเงี้ยแล้วมันก็ขโมยทุกร้านเลยร้านแบรนด์เนมร้านทุกอย่างขโมยเกลี้ยงจนกระทั่งเขาไม่กล้าอยู่นะครับแล้วก็ขโมยเสร็จก็ไม่มีคนจับขโมยกันซึ่งหน้าเหมือนที่เราเห็นในข่าวนั่นแหละนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นโฮมเลสเนี่ยมีเงินเดือนให้ด้วยนะมีเงินเดือนมีที่อยู่มีอาหารมีครบทุกอย่างจนคนมันอยากจะเป็นโฮมเลสไปแล้วอะตอนเนี้ยนะครับเพราะว่าเป็นคนธรรมดาอยู่ไม่รอดนะครับต้องไปเป็นโฮมเลสไปอยู่ที่เต็นท์ไปอยู่ตามอะพาร์ตเมนต์โฮมเลสอย่างเงี้ยนะครับมีเงินเดือนให้อีกต่างหากเงินเดือนก็ไม่ได้น้อยด้วยนะรู้สึกจะหลายร้อยเหรียญอยู่เหมือนกันหรือเป็นพันเหรียญก็ไม่รู้นะครับ ดังนั้นเนี่ยซานฟรานก็คงจะต้องเผชิญวิกฤตอย่างเงี้ยต่อไปนะครับที่สถานที่เที่ยวก็ไม่ค่อยมีใครกล้าไปแล้วเพราะว่าเป็นไงไปแล้วโดนโจรขโมยของนะครับอยู่ถ้าใครไปซานฟรานผมแนะนำว่าคุณไม่ต้องขับรถนะถ้าคุณเอารถไปเองคุณโดนแน่นอนรับรองได้เลยบอกเลยว่าโดนแน่ๆด้วยไม่ใช่แบบเฮ้ยฉันจะปลอดภัยจะเอาทุกอย่างอะใส่ไว้กระโปรงหลังรถในรถเนี่ยมองไม่เห็นหรอก คุณหลอกโจรซันฟรานไม่ได้หรอกครับโจรซันฟรานนี่มันทำยังไงรู้ไหมมันมาถึงมันทุบกระจกเข้าไปข้างในแล้วก็เปิดกระโปรงท้ายรถออกมาแล้วก็หยิบของไปเลยแล้วมันทำตอนกลางวันที่มันมีคนเห็นเชิดๆอยู่เนี่ยทำข้างถนนให้คนเห็นเลยขนาดนั้นเลยมันไม่ได้ทำตอนที่เปลี่ยวๆกลางคืนนะดังนั้นคนที่บอกว่าเฮ้ยฉันขับรถปลอดภัยนะไม่ได้ไปจอดที่ที่แบบมันน่ากลัวเสียหน่อยไปจอดในโรงจอดรถที่แบบดีๆเลยเสียตังค์เข้าไปจอดคุณก็โดนอยู่ดีนั่นแหละดังนั้นคุณไปซานฟรานไม่แนะนำให้คุณเอาของมีค่าติดตัวแล้วก็อย่าไปขับรถถ้าจะนั่งรถก็นั่งรถที่มันมีอยู่นะรถรางแท็กซี่หรืออะไรก็แล้วแต่ก็เลือกเอาในนั้นนะครับไม่งั้นก็ระวังตัวดีๆแล้วกันนะครับคนไทยไปแถวนั้นก็โดนปล้นบ่อยโดยเฉพาะถ้าเป็นนักท่องเที่ยวนะครับเดี๋ยวก็จะมีข่าวแบบเวลาดาราไปแถวนั้นน่ะโดนขโมยของก็ปกติเนาะเป็นปกติของแถวนั้นเดี๋ยวนี้เราก็ไม่แนะนำให้ทำแบบนั้นนะครับ อยู่ๆก็ลืมพาสเวิร์ดที่ใช้ทุกวันแบบนี้สมองมีปัญหาร้ายแรงหรือเปล่ายังไม่มีครับพ่อเป็นหลอดลมก็มึนหัวไปหาหมอให้ยาขยายหลอดลมกับยา Studiolon มากินแต่หมอสมองที่พ่อหาอยู่บอกให้หยุดยาตัวนี้งั้นเราก็ต้องไปถามหมอทั้ง2คนให้เขาคุยกันก่อนนะครับเพราะว่าผมก็ไม่สามารถตอบแทนได้ว่าอะไรมันถูกอะไรมันผิดเนื่องจากว่าผมไม่รู้ว่าพ่อเป็นอะไรกันแน่ต้องทราบการวินิจฉัยทางการแพทย์แบบชัดเจนแล้วก็เหตุผลประกอบนะครับถึงจะสามารถตอบได้นะครับ หลายครั้งที่มีคนถามในเนี้ยถามด้วยภาษาซึ่งแบบเราไม่รู้อยู่ดีว่าตกลงแล้วเนี่ยเป็นอะไรกันแน่นะครับ
มันก็เลยทำให้ผมไม่สามารถตอบขยายความไปมากกว่านั้นได้นะครับนั้นเวลาที่เราไปหาหมอเนี่ยเราถามให้เข้าใจจริงๆเลยว่าตกลงแล้ววินิจฉัยทางการแพทย์เนี่ยชื่อภาษาอังกฤษชื่ออะไรให้หมอก็เขียนให้นะครับแล้วคุณก็เก็บไว้เลยนะครับแล้วเหตุผลอะไรที่วินิจฉัยแบบนั้นการรักษาเนี่ยจะได้ผลเมื่อไหร่ประมาณไหนแล้วมีผลข้างเคียงอะไรบ้างนะครับแล้วถ้าไปเจอหมออีกคนผมบอกว่าให้หยุดยาตัวนี้เราต้องถามเขาว่าแล้วหยุดทำไมเหตุผลคืออะไรนะครับต้องเข้าใจทุกอย่างนะ เพราะผมเป็นคนนอกผมไม่เข้าใจไม่มีข้อมูลพวกนั้นนั่นก็ผมตอบไปมันอาจจะมั่วก็ได้ใช่ไหมเช่นแบบถ้าผมดูวิเคราะห์ของคุณก็อาจจะแบบเฮ้ยก็กินต่อได้นี่ไม่เห็นเป็นไรหรือถ้าเกิดว่าไปดูอีกแง่มุมหนึ่งคุณก็ต้องหยุดนะไม่งั้นจะมีปัญหาคือมันต้องอาศัยข้อมูลอันหนึ่งเพื่อบอกว่าอะไรกันแน่นะครับไม่งั้นถ้าผมไม่มีข้อมูลไม่รู้จะตอบอะไรไปนะครับอืมกินปลาบ่อยทำให้ผมดีขึ้นไม่เกี่ยวกันครับ Home Test Kit ของ Iron Deficiency ที่ขายตามท้องตลาดแม่นยำแค่ไหนไม่ค่อยแม่นยำหรอกครับ ไปตรวจที่โรงพยาบาลจะแม่นกว่าเคยบอกว่าอาหารเสริมที่น่าทานคือแมกนีเซียม MOM คือเหมือนกันหรือเปล่า มันจะไม่ค่อยเหมือนครับ MOM เนี่ยมันจะเป็นแมกนีเซียมที่ไม่ค่อยดูดซึมครับมันจะทำให้เราถ่ายมันออกมาเป็นคนกินน้อยมีอาหารอะไรที่ทานแล้วได้สารอาหารเยอะๆนอกจากไข่ต้มหรือเปล่าEnsure ไงครับพวกอาหารที่มันเป็นของเหลวอะกินเข้าไปเลยนะมีสารอาหารครบแน่นอนนะครับ หรือถ้าเกิดเป็นพวกขี้เกียจมากๆแล้วก็ไม่สนใจรสชาติอาหารเนี่ยเอาทุกอย่างเนี่ยมาปั่นรวมกันเลยผักไข่ข้าวอะไรก็แล้วแต่ที่เราคิดว่ามันดีอะเอามารวมในเครื่องปั่นแล้วก็ปั่นให้มันเป็นน้ำแล้วก็ดื่มเข้าไปอย่างงั้นน่ะมันอาจจะเหม็นนะแต่ว่ามันก็ครบทุกอย่างที่เราอยากจะกินแล้วมันก็ไม่ได้เยอะด้วยกินง่ายด้วยนะครับอืมทำยังไงให้มีความมั่นใจมากขึ้น มันต้องมันต้องหัดเนาะความมั่นใจเกิดจากการหัดเราไม่มั่นใจในเรื่องไหนเราก็ต้องทำในเรื่องนั้นเช่นไม่มั่นใจในการพูดเราก็ต้องพูดให้เยอะๆพูดต่อสาธารณชนพูดบ่อยๆถ้าฝึกในที่สาธารณะไม่ได้ก็ฝึกกับตัวเองในหน้ากระจกก็ได้หรืออัดวิดีโอตัวเองแล้วก็พูดตัวเองฟังอยู่เรื่อยๆหัดมองตาตัวเองหัดดูท่าทางตัวเองเวลาพูดอย่างเงี้ยนะครับถึงจะมั่นใจนะออกกำลังกายทำให้รู้สึกรักตัวเองเพิ่มขึ้นใช่ เห็นคุณค่าที่ตัวเองเป็นมนุษย์โชคดีมากที่ออกกำลังกายแล้วกลับมาบ้านดีแล้วครับเราต้องดูแลตัวเองคือถ้าดูแลตัวเองเรื่อยๆแล้วมันจะเห็นความเปลี่ยนแปลงความก้าวหน้าทางด้านร่างกายแล้วมันจะรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันดีแล้วมันจะยิ่งทำอีกนะครับแล้วผมก็สงสารคนที่แบบมีข้ออ้างต่างๆนานาเนาะบอกว่าอุ๊ยเราออกกำลังกายไม่ไหวเหนื่อยแล้วปวดหลังกระดูกสันหลังมันเคลื่อนกระดูกคดอ่าปวดคอโอ๊ย Office Syndrome ออกกำลังกายไม่ได้หรือว่าแบบ เฮ้ยเวลาก็ไม่มีไอ้พวกนี้คือแบบเนื่องจากเขามีข้ออ้างอย่างเงี้ยมันถึงเป็นแบบนั้นนั่นแหละนะครับเนี่ยเราก็ต้องแบบพวกเราโชคดีเนาะที่ไม่มีข้ออ้างอะไรเลยนะถึงแม้ว่าผมจะทำงานหนักอยู่เวรทุกวันในช่วงเวลาที่อยู่เวรอาหรือฝนตกปวดไม่สบายก็ยังออกกำลังกายได้อยู่ดีนะครับแกงเกลี่ยซิสซี่มือมีโอกาสเกิด complication อะไรรุนแรงได้หรือเปล่าไม่มีนะครับคุ้มเสี่ยงนี่คือคุ้มไปผ่าหรือเปล่า ถ้าอยากไปผ่าเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับว่าเรารำคาญมันแค่ไหนถ้าเรารำคาญแล้วมันเจ็บหรืออะไรเงี้ยการผ่าก็คุ้มนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เห็นรำคาญมันแค่ปูดขึ้นมาเฉยๆแล้วเราไม่ได้สนใจอะไรมันไม่เจ็บไม่ปวดไม่อะไรทั้งสิ้นแล้วเราไม่อยากผ่าก็ไม่มีปัญหาเหมือนกันอืมนานๆเจ็บหัวใจจี๊ดๆตั้งแต่เด็กเสี่ยงอะไรไหมไม่เสี่ยงครับเจ็บแป๊บขยับตัวไม่ได้เป็นทีบางทีก็หายไปปัจจุบันอายุ25อันนี้ไม่เสี่ยงอะไรเลยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งจะบอกว่ามันไม่ใช่หัวใจหรอกครับ หัวใจเนี่ยต้องเจ็บตรงกลางจี๊ดต้องจี๊ดตรงนี้นะครับส่วนใหญ่คนที่บอกว่าเจ็บหัวใจแล้วจี๊ดเนี่ยมันจี๊ดตรงนี้ข้างซ้ายซึ่งมันไม่ใช่หัวใจนะครับบริเวณนั้นเป็นกล้ามเนื้อนะครับไม่เกี่ยวอะไรกับหัวใจเลยนะครับปวดกล้ามเนื้อบริเวณอกเยื้องไปทางไหล่แต่ก็ไม่ได้ปวดตลอดก่อนหน้านั้นเหมือนไหล่จะยอกตอนนี้อาการยังไม่ดีขึ้นยกแขนแล้วปวดประมาณเดือนหนึ่งแล้วอยากรู้ว่าแก้ยังไงต้องไปดูก่อนว่ากล้ามเนื้อมัดไหนหรือว่าเส้นเอ็นเส้นไหนที่มันมีปัญหาแล้วไปแก้ตรงนั้นนะครับ คือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคุณมีปัญหาอะไรนะเพราะว่าตรงบริเวณเยื้องไปทางไหล่เนี่ย
มันมีเส้นเอ็นอยู่หลายอันนะครับอย่างหนึ่งก็คือกล้ามเนื้อหน้าอกเนี่ยมันก็ไปเกาะตรงนี้เหมือนกันนะครับถ้ากล้ามเนื้อหน้าอกตรงบริเวณนี้มันอักเสบมันก็เจ็บได้กล้ามเนื้อไบเซปคือกล้ามเนื้อกล้ามตรงเนี้ยมันก็ไปเกาะอยู่ที่ไหล่นี้เหมือนกันถ้ากล้ามเนื้อนี้อักเสบคุณก็จะมีปัญหาตรงนี้ไว้เหมือนกันหรือลึกลงไปในข้อไหล่มันจะมีกล้ามเนื้อ4มัดที่เป็น rotators cuff ถ้าไอ้พวกเนี้ยมันอักเสบมันก็จะมีอาการพวกนั้นได้เหมือนกันเวลาไปหาหมอเขาจะมีการทดสอบนะครับว่ามันเสียที่มัดไหนเจ็บตรงไหนแล้วจะได้แก้ให้ตรงจุดนะครับอืมถ้ามันเจ็บไม่มากเนี่ยให้ประคบร้อนกินยาแก้ปวดแล้วหัดค่อยๆยืดกล้ามเนื้อโดยการที่เราเคลื่อนไหวไหล่ให้มันครบทั้งวงแล้วดูว่ามุมไหนที่มันเจ็บที่สุดไอ้มุมนั้นนั่นแหละที่น่าจะเป็นปัญหานะครับนอนเฉลี่ย3-4ชั่วโมงจะเป็นโรคไหล่ไหมครับ ไม่เป็นโรคไหลหรอกครับ มันจะเป็นคนที่มีคุณภาพชีวิตที่ไม่ค่อยดีนะครับแล้วจะป่วยง่าย ต่อไปก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับ แต่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไหลนะครับเอพิโซดไหนอยากฟังเรื่องหมอเจอผี ก็ต้องไปหาเอาเองนะครับผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน แต่เคยพูดไปในไลฟ์แล้วก็อย่างอื่นด้วย อะไรยากสุดในการเป็นอาจารย์แพทย์ที่อเมริกา การมาอเมริกาครับยากที่สุดแล้ว ถ้าคุณมาอเมริกาได้คุณก็เป็นอาจารย์แพทย์ที่อเมริกาได้นั่นแหละเพราะว่ามันได้พิสูจน์ชัดเจนแล้วว่าคุณมีความสามารถมากเพียงพอแล้วก็พยายามมากเพียงพอในการมาอเมริกาถ้าคุณผ่านด่านนั้นมาได้ด่านที่เหลือมันก็ผ่านได้แล้วครับติดโควิดกักมา5 วันแล้วตรวจ ATK ขึ้น1ขีดกลับมาใช้ชีวิตปกติกับครอบครัวได้หรือเปล่าก็ต้องใส่หน้ากากให้ครบ10วันก่อนนะเทคนิคในการอ่านหนังสือสอบไหมครับมีครับเคยทำคลิปไปแล้วลองไปดู รักษาโรคหัวใจมีขั้นตอนอย่างไรบ้างขึ้นอยู่กับคุณเป็นโรคหัวใจอะไรดังนั้นคุณแม็กซ์เกรียงไกรต้องบอกผมให้ได้ก่อนว่าโรคหัวใจของคุณเนี่ยที่คุณหมายถึงนี่คือโรคหัวใจอะไรเป็นโรคหัวใจขาดเลือดจากเส้นเลือดหัวใจติดตันเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วลิ้นหัวใจตีบเป็นโรคการนำไฟฟ้าของหัวใจผิดปกติหรือเป็นโรคหัวใจวายจากกล้ามเนื้อหัวใจมันมีปัญหาหรือจากการติดเชื้อในหัวใจนะครับแต่ละโรคเนี่ยการรักษาไม่เหมือนกันเลยดังนั้นคุณบอกผมมาก่อนว่าคุณเป็นอะไรแล้วเดี๋ยวผมจะตอบได้นะครับ อายุสูง172น้ำหนัก65-68ดื่มน้ำ6ลิตรต่อวันมีผลเสียอะไรบ้างหรือเปล่าเป็นประจำด้วยถ้ามันดื่มมาเป็นประจำเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีอะไรนะแต่6ลิตรมันค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับบางคนก็อาจจะมีเกลือแร่ต่ำได้ดังนั้นอาจจะต้องไปตรวจดูนิดหนึ่งนะครับอืมพ่อเป็นมะเร็งตับตอนก่อนมีหนู1 ปีปู่เป็นโรคหัวใจมีวิธีดูแลตัวเองสำหรับหนูไหมมีครับอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปตลอดแล้วก็บอกตลอดออกกำลังกายทุกวันนะครับนอนให้เพียงพออย่าเครียดถ้าเครียดก็ต้องเอาความเครียดไปเผาผลาญออกให้เร็วที่สุดนะครับทานอาหารให้สมดุลมีแค่นี้เลยแล้วที่เหลือก็คือตรวจร่างกายประจำปีตามที่มันควรจะตรวจซึ่งผมเคยเล่าไปในคลิปแล้วว่าเราควรจะตรวจอะไรเมื่อไหร่ยังไงบ้างนะครับมีทั้งไลฟ์ แล้วก็มีทั้งเรื่องของคลิปด้วยย้อนไปฟังทั้ง2อันนั้นก็จะได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับพ่อเป็นไขมันเกาะตับกินวิตามินอีและภูมิแพ้กิน Creatine ทุกวันมาเป็น10 ปีเป็นอะไรไหมครับเป็นครับวิตามินอีจากไขมันเกาะตับเนี่ยมันไม่ควรกินเกิน2 เดือนถ้ากินเกินนั้นน่ะนอกจากมันไม่หายแล้วคุณอาจจะได้ปัญหาอย่างอื่นมาเพิ่มเติมนะครับดังนั้นต้องกลับไปถามหมอใหม่นะครับคนกินน้อยมีอาหารที่ทานแล้วได้สารอาหารเยอะๆอันนี้ตอบไปแล้วนะครับอืม โอ้วันนี้คอมเมนต์เยอะมากเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะเอาเรามั่วๆเราเลือกคอมเมนต์ขึ้นมาสักอันดีกว่าเนาะไม่งั้นเราตอบหลายอันมันก็จะเยอะเกินเอาอะไรดีจะรู้ได้ยังไงว่าคนป่วยทางจิตเวชเขาป่วยจริงหรือแกล้งป่วยเพื่อที่จะไม่ต้องทานยาไม่ต้องทำงานแล้วให้ใครในครอบครัวมาดูแลถามหมอเลยครับวิธีง่ายที่สุดแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ฉลาดมากเนี่ยเขาก็จะจับได้นะว่าคนนี้แกล้งทำหรือยังไงนะครับ ขึ้นอยู่กับเราฉลาดพอหรือเปล่าถ้าเราฉลาดพอเราจะเห็นแบบไอ้นี่แกล้งทำแหงๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับนอนไม่พอนอนไม่เป็นเวลามาทั้งชีวิตตั้งแต่วัยรุ่นนะครับแต่เป็น10 ปีตอนนี้24แล้วเพิ่งกลับตัวเองได้ตอนนี้จะทันไหมครับทันเสมอครับเอาเวลาที่ผ่านมากลับมาได้ไหมไม่ได้ครับเวลามันเป็นสายน้ำที่ไหลแล้วไม่ย้อนกลับครับเราย้อนเวลาไม่ได้นะเครียดผื่นขึ้นเป็นอะไร
ต้องไปตรวจสิครับว่าผื่นของคุณมันเป็นผื่นแบบไหนบางคนเป็นผื่นแพ้มันก็เป็นจากผื่นแพ้นี่แหละนะครับแม่เป็นมะเร็งไทรอยด์ตอนท้องได้3 เดือนลูกมีสิทธิ์จะเป็นมะเร็งด้วยหรือเปล่ามีครับแต่มีตอนไหนอายุเท่าไรเนี่ยตอบไม่ได้นะครับขอบคุณพี่แอ๋วนะครับที่สนับสนุนมานะครับวันนี้พี่แอ๋วเป็นคนแรกที่สนับสนุนมาเลยด้วยนะครับต้องขอบคุณมากนะครับวันศุกร์วิธีค้นหาตัวเองก่อนอื่นก็ไปที่หน้ากระจกแล้วคุณจะเจอตัวเองนี่ง่ายมากเลยนะครับ ที่เหลือคุณก็ลองดูว่าคุณอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับตัวเอง ตัวเองชอบอะไร มีอะไรที่ชอบไหม อะไรที่แบบเราจะรู้ได้ยังไงว่าชอบ คุณลองคิดซิว่าถ้าเกิดคุณทำสิ่งนั้นอยู่ตลอดเวลา คุณจะมีความสุขกับมันไหมนะครับเช่นบางคนเนี่ยบอกว่าตัวเองชอบบอกว่าไม่รู้ว่าชอบอะไร คุณก็ลองคิดด้วยก็ได้ถ้าให้คุณเล่นเกมเนี่ยคุณชอบไหม ถ้าคุณชอบนี่ไงเจอแล้วสิ่งที่คุณชอบมันทำเป็นอาชีพได้ไหมได้สิเดี๋ยวนี้คน cast เกมเยอะแยะเป็นอาชีพได้บางคนบอกไม่รู้ชอบอะไรอะแต่ว่าเวลาไปเที่ยวเนี่ยชอบมากเลยชอบเที่ยวเหลือเกินมันมีความสุขเหลือเกินเวลาไปเที่ยวต้องถามว่าเฮ้ยแล้วคุณมีความสุขอะไรที่ได้ไปเที่ยวล่ะก็ได้ไปเห็นโน่นเห็นนี่มันสบายใจดีคุณเป็นไกด์ได้ไหมก็ได้ก็คุณชอบเที่ยวนี่ใช่ไหมก็ทำเป็นอาชีพได้เหมือนกัน หรือถ้าเกิดคุณบอกว่าเนี่ยเราเป็นคนชอบพูดพูดมากๆแล้วมันมีความสุขเจอคนเยอะๆชอบใหญ่เลยก็ต้องไปทำงานในกลุ่มที่มันจำเป็นจะต้องพูดกับคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับงั้นเราก็ต้องลองคิดว่าตัวเราเองอะชอบอะไรมากที่สุดไม่จำเป็นต้องเป็นสายอาชีพใดๆทั้งสิ้นนะแต่ให้หาความชอบจริงๆจังๆที่คุณชอบออกมาก่อนแล้วค่อยไปหาอาชีพที่มันต้องทำแบบนั้นน่ะมันถึงจะเจอสิ่งที่คุณชอบนะครับฉีดมะเร็งวัคซีนมะเร็งปากมดลูกไหมควรฉีดครับ สามารถฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่และวัคซีนโควิดพร้อมกันได้หรือเปล่าได้ครับเพิ่งสูญเสียคุณย่าที่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กทำยังไงให้สภาพจิตใจดีขึ้นก็อ่าขอแสดงความเสียใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับสิ่งหนึ่งซึ่งเราควรจะต้องทำในคนที่สูญเสียคนที่รักมากๆไปเนี่ยอันแรกนะครับไม่ใช่การลืมเขาแต่เป็นการที่เราต้องคิดถึงวันดีๆที่เรามีเขาอยู่นะครับเราต้องเหมือนกับถ้าให้ผมแนะนำนะ คุณลองเขียนหรือเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยเขียนกันแล้วเนาะคุณจะใช้พิมพ์ก็ได้พิมพ์เรื่องที่คุณมีความสุขกับคุณย่าเนี่ยมาตั้งแต่เล็กๆจนถึงปัจจุบันนะครับถ้ามีรูปอะไรเราใส่ไปในนั้นด้วยถ้าเป็นสมัยก่อนคนที่ชอบเขียนผมจะแนะนำเลยว่าคุณไปเอารูปย่าเนี่ยรูปที่คุณชอบเนี่ยเอามาแปะไว้สักที่หนึ่งอะแล้วคุณก็เขียนบรรยายอะไรก็ได้นะครับยาวๆเป็นความรู้สึกของคุณเก็บไว้ในใจทำให้เหมือนกับว่าคุณย่ายังอยู่กับคุณอยู่ตลอดเวลาตอนเนี้ยนะครับ แล้วเราก็มีไอ้เล่มเนี้ยไว้กับตัวไปที่ไหนเราก็มีนะครับอาจจะมีของเล็กๆน้อยๆซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับย่าบางคนเขาอาจจะเป็นแหวนที่ย่าให้ไว้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเล็กๆน้อยๆติดตัวไว้มันจะทำให้เหมือนมีคนคนนั้นน่ะอยู่กับเราตลอดเวลาแล้วเหมือนกับเขาไม่ได้จากไปไหนเมื่อไหร่ที่เรามีอะไรเนี่ยเราก็คิดถึงเขานะครับเมื่อไหร่ที่เราท้อเราคิดว่าเอ๊ะย่าเคยสอนเราไว้ว่ายังไงนะครับหรือเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าโอ๊ยงานมันหนักเหลือเกินนะหัวหน้าก็ด่าเราตลอดเวลา ก็ยังคิดว่าเนี่ยอย่างน้อยก็ยังมีญาติที่เขาคอยดูแลเรามาตั้งแต่เด็กจนโตถูกไหมครับเนี่ยการทำแบบเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ดีแทนที่เราจะพยายามร้องไห้แล้วก็ลืมมันไปให้ได้อันนี้ไม่ค่อยแนะนำนะส่วนตัวนะแต่ว่าคนอื่นอาจจะทำอย่างอื่นก็ได้ที่เหลือพยายามใช้ชีวิตให้มันเป็นปกติที่สุดอย่าไปอยู่ในที่เดิมๆซ้ำๆนะครับถ้าเราเป็นคนออกสังคมให้ออกไปหาสังคมเลยครับ อย่าไปอยู่แต่ในห้องที่มันมีรูปถ่ายย่าบ้านที่เลี้ยงมาแล้วก็ไปอยู่ตรงนั้นตลอดเวลาอย่าทำอย่างนั้นให้เราออกไปข้างนอกบ้างนะไปเที่ยวไปกินไปทำทุกอย่างให้มันเหมือนปกติที่สุดนะครับออกกำลังกายก็เป็นอีกอย่างหนึ่งซึ่งสามารถจะช่วยได้นะครับทำพวกเนี้ยเรื่อยๆนะครับมันจะดีขึ้นเองนะครับ คุณพงษ์พีรานี่เป็นรุ่นพี่ผมเซนต์โดมินิกรุ่น17เลยเหรอโอ้โฮห่างกับผมนี่พอสมควรเหมือนกันเลยนะครับผมรุ่น31นะครับห่างกันพอสมควรเลยนะ14รุ่นเลยนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับคือเซนต์โดมินิกนี่มันเป็นโรงเรียนที่ผมว่ามันเอ่อถ้าถามคนนอกนะเป็นโรงเรียนกำเนิดดาราใช่ไหมครับมีดาราหลายคนเลยทีเดียวนะครับที่มาจากโรงเรียนของเรานี่แหละนะครับแต่เอาจริงๆคือรุ่นผมนี่ไม่มีดารานะ แต่ละคนก็ต่างคนต่างไปทำที่ต่างๆเยอะแยะไปหมดนะครับ
ก็สนุกดีนะครับแล้วมันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าการที่ได้คุยกับเพื่อนวัยเด็กเนี่ยมันยังคุยกันได้จนปัจจุบันเนี้ยทั้งๆที่ตอนเด็กบางคนเราก็เกลียดขี้หน้ามันด้วยนะอาจจะทะเลาะกับมันอยู่เรื่อยๆบางทีก็ไปต่อยมันอีกต่างหากนะครับแต่โตขึ้นมารักกันได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแปลกดี ผมมีกีฬาที่ชอบหรือเปล่า ถ้ากีฬาที่เล่นเองแล้วชอบก็ถ้าชอบถ้าเป็นนับเป็นกีฬานะถ้าไม่นับพวกเวตพวกวิ่งอย่างเงี้ยนะครับก็ชอบว่ายน้ำนะครับว่ายน้ำเนี่ยชอบเหมือนกันเด็กๆเนี่ยก็ว่ายประจำเลยนะครับแต่มาอยู่อเมริกาแล้วมันไม่ค่อยอยากจะไปว่ายเพราะมันต้องไปไอ้สระของมหาวิทยาลัยไงครับเราก็ไม่ค่อยชอบไปแล้วมันหนาวด้วยนะครับอืมนั่นแหละเราก็เราก็ชอบกีฬาพวกนี้นะครับ จุกคอหอยหัวใจเต้นไม่ปกติเหมือนขยำฟองน้ำเป็นอาการกรดไหลย้อนหรือเปล่าเป็นได้ครับชอบอ่านนิยายหนังสือทั่วไปก็ดีพ่อดูดบุหรี่ในบ้านมีลูกเป็นมะเร็งเต้านมกำลังไข่มีโอกาสเกิดจากการดมหรือเปล่าอาจจะไม่เกี่ยวนะครับถ้าเป็นมะเร็งรังไข่กับมะเร็งเต้านมด้วยนะครับมันมักจะมีการกลายพันธุ์ของยีนมะเร็งตัวหนึ่งชื่อ BRCA1 กับ BRCA2 2ตัวเนี้ยมันอาจจะทำให้เป็นมะเร็งรังไข่ได้นะครับแล้วก็มะเร็งเต้านม อืมคุณจิมบอกว่าผมชอบนิ้วไหนของตัวเองมากที่สุดอืมไม่มีนะไม่ได้มีมันขึ้นกับสถานการณ์นะครับขึ้นกับสถานการณ์ถ้าเกิดว่าผมรำคาญใครมากสักคนหนึ่งผมก็จะชอบนิ้วกลางของตัวเองมากที่สุดนะครับเวลาเห็นใครที่ผมเกลียดมากๆเนี่ยผมจะรู้สึกชอบนิ้วกลางของตัวเองขึ้นมาทันทีเลยนะครับหรือถ้าเกิดว่าเป็นแบบช่วงไหนที่อยากจะขิงกับคนอื่นเนี่ยผมจะชอบนิ้วโป้งของตัวเองนะครับ ถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่ผมรำคาญแล้วผมอยากจะสั่งใครสักคนเนี่ยหรืออยากจะด่าใครสักคนบางทีก็อาจจะชอบนิ้วชี้ของตัวเองขึ้นมานะครับดังนั้นมันแล้วแต่ช่วงนะแต่ถ้าเวลาที่ผมเล่นเปียโนเนี่ยผมจะชอบทุกนิ้วเพราะว่ามันจะชอบนิ้วใดนิ้วหนึ่งมันไม่ได้มันเล่นไม่ได้นะครับนั่นแหละดังนั้นก็ขึ้นอยู่ว่ามาถามผมตอนไหนนะครับแต่ไม่แน่นะถ้าจิมแบบมาด่าผมมากๆแล้วตอนนั้นผมโกรธผมอาจจะชอบนิ้วกลางขึ้นมาทันทีเลยก็ได้นะมันก็แล้วแต่นะครับ ทำไมผมถึงเลือกมาอยู่ที่อเมริกาเพราะว่ามันเป็นที่ที่มีความรู้ก้าวหน้าที่สุดในตอนนั้นนะครับแล้วก็พ่อแม่ผมก็มาเรียนที่อเมริกาตอนที่เรียนปริญญาด้วยนะครับเราก็มาแถวนี้แล้วเราก็รู้สึกว่าคุณภาพชีวิตมันค่อนข้างที่จะดีเราก็เลยอยู่นะครับอายุเท่าไรถึงควรไปอัลตราซาวด์ตับปกติอัลตราซาวด์ตับเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในสิ่งที่เราควรจะต้องทำนะครับแต่ถ้าจะทำก็แล้วแต่เลยนะครับ ไม่มีการกำหนดว่าเมื่อไหร่ถึงจะต้องอัลตราซาวด์ตับนะไม่มีนะที่เขาทำกันเนี่ยคือเขาก็ทำไปอย่างนั้นนั่นแหละนะครับส่วนใหญ่เราจะทำเมื่อเราสงสัยอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ถ้าเราไปตรวจเฉยๆโดยที่เราไม่สงสัยอะไรเลยเนี่ยก็ไม่มีความจำเป็นต้องทำนะครับแต่ถ้าเกิดคุณมีเงินเยอะแล้วอยากจะทำเล่นทำได้นะครับเหมือนผมเนี่ยตอนผมกลับไทยเมื่อ2ปีที่แล้วผมก็รู้สึกว่าก็มีแพ็กเกจที่ตรวจร่างกายสมิติเวชก็ก็ตรวจไปเลยดิ ไหนเราจ่ายได้ก็จ่ายไปใช่ไหมเราอยากเล่นสนุกนะครับแต่ถามว่าตรวจแล้วมันได้อะไรขึ้นมาก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานะครับอืมลูกคนที่เหลือจะป้องกันมะเร็งรังไข่กับเต้านมยังไงไปตรวจดูถ้ามันมียีนตัวนั้นอยู่เนี่ยมีวิธีเดียวเลยครับต้องตัดมันออกไม่อย่างงั้นสักวันหนึ่งก็จะเป็นเหมือน Angelina Jolie เนี่ยที่เขาตรวจว่าตัวเองเนี่ยเจอว่ามียีน BRCA1 BRCA2 สักตัวหนึ่งอยู่ในร่างกายเนี่ยเขาก็ตัดเต้านมเองออกไปหมดเลยนะครับเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวมันจะเป็นแต่ว่ามันบอกไม่ได้ว่าเป็นเมื่อไรนะครับ นอนเที่ยงคืนทุกวันนอน7-8ชั่วโมงจะดีพอๆกับนอน4ทุ่ม7-8ชั่วโมงเท่ากันหรือเปล่าดีเท่ากันครับถ้าเราทำเวลาเดิมตลอดมาก็จะดีแฟนหายจากโควิดได้2-3วันแต่รู้สึกเหนื่อยต้องปฏิบัติตัวยังไงอันเนี้ยคนในไลฟ์น่าจะตอบได้แล้วว่าผมจะตอบว่าอะไรครับนะตอบเหมือนกับที่เคยตอบมาตลอดเวลาเลยนะครับเดี๋ยวเรารอคนในไลฟ์มาตอบให้แล้วกันนะครับคุณเอก2526นะครับ Acanthosis nigricans ถือเป็นสัญญาณเตือนเบาหวานใช่หรือไม่ Acanthosis nigricans ถ้าตอบให้ตรงมันเป็นสัญญาณเตือนของ insulin resistant นะครับ insulin resistant ซึ่งจะเกิดในคนที่อ้วนเป็นหลักเลยนะครับแล้วไม่มีทางรักษายกเว้นว่าเราจะลดความอ้วนลงมาแล้วเดี๋ยวมันก็จะหายไปเองนะครับยิงเลเซอร์ผ่าตัดเอายามาทาไม่มีอะไรได้ผลสักตัวหนึ่งนะครับ ถ้าใครไม่รู้ว่า Acanthosis nigricans คืออะไรมันคือเป็นรอยสีดำที่อยู่ด้านหลังคอหรือรักแร้นะครับ
ดำๆเหมือนขี้ใครอะสกปรกแต่มันไม่ใช่ขี้ใครมันเป็นเม็ดสีที่อยู่บริเวณนั้นเกิดจากการที่เราดื้ออินซูลินวันนี้ลักษณะเป็นแบบนั้นนะครับถ้าเราลดภาวะการดื้ออินซูลินคือลดน้ำหนักลงคุมเบาหวานทุกอย่างได้ดีปุ๊บไอ้พวกเนี้ยมันหายไปเองโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับคนเป็นซึมเศร้าสามารถดื่มชาเขียวร้อนได้หรือเปล่าได้สิครับแหมทำไมจะดื่มไม่ได้ล่ะฮะ พ่ออยู่ Centaur รุ่น5เลยเหรอโอ้โฮนี่มันสุดยอดมาก Centaur รุ่น5ผมเคยเจอ Centaur รุ่น1ด้วยนะ Centaur รุ่นแรกเลยอะเคยเจออยู่นะครับแต่รุ่นแต่ผมก็จำไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไรนะครับแต่ก่อนตอนสมัยผมอยู่ Centaur มีศิษย์เก่า Centaur รุ่น1มานะนี่รุ่น5เลยเราก็ไม่เคยเจอคนจริงๆผมไม่ค่อยรู้จักรุ่นอะไรที่มันนอกเหนือจากรุ่นตัวเองเท่าไรหรอกนะครับฟังก่อนนอนดีแล้วนะครับ วันนี้ของผมเป็นยังไงก็เรื่อยๆนะครับมันยังไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษแต่ว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยผมจะอยู่เวรยาวแล้วดังนั้นวันนี้ผมก็จะพักผ่อนให้มันสบายใจนะครับเดี๋ยวเที่ยงนี้ก็อาจจะไปกินอะไรให้มันดีๆหน่อยแล้วก็ดูเคสเผื่อวันเผื่ออาทิตย์หน้าไว้ก่อนนะครับเพราะว่าช่วงนี้อ่าผู้ป่วยในของแผนกปลูกถ่ายปอดเนี่ยเยอะที่สุดเป็นประวัติการณ์คือผมเพิ่งจะลงเวรมาที่ผมแทบตายเลยนะ คือไม่เคยเจอคนไข้เยอะขนาดนี้มาก่อน ตอนเนี้ยผมเพิ่งเช็กมี26คนคือโดยทั่วไปเนี่ย15คนโดยประมาณนะ15-16บวกลบแถวๆเนี้ยนะครับแต่คราวนี้มันเพิ่มมาอีก10คนเลยอะกลายมาเป็น26คนแล้วเพิ่งจะมีการปลูกถ่ายปอดใหม่เมื่อคืนนี้เองปลูกเมื่อคืนนี้เลยออกมาอีกแล้ว1คนแอดมิตเข้ามาใหม่อีก2คนจะล้นไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวคงต้องพยายามจัดการให้เร็วนะครับแต่ผมส่วนใหญ่เวลาทำงานเนี่ยต่อให้ยุ่งแค่ไหนผมก็จะเสร็จ4โมงอยู่ดียกเว้นว่ามันมีหัตถการอะไรให้ทำตอนเนี่ย4โมงพอดีอย่างงั้นก็แน่นอนว่าต้องสายกว่า4โมงแต่ว่าผมจะสามารถทำยังไงก็ได้ให้มันเสร็จตอนก่อน4โมงคือหมายความว่าผมดูคนไข้เสร็จเขียนโน้ตทุกโน้ตนะครับโน้ตคนไข้ของอเมริกายาวเป็นหน้าเลยแต่ผมเขียนเสร็จแน่นอนผมจะทำให้มันเสร็จเร็วๆจะได้มีเวลาว่างเยอะเพื่อที่จะเอาไปพักผ่อนไปกินไปสอนรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืม จริงๆเคยมีนักเรียนแพทย์มาถามผมในนี้ว่าอยากจะให้ผมสอนเรื่อง Antibiotic ใช่ไหมครับคือผมลองคิดๆรวบรวมในหัวเมื่อคืนว่างๆนั่งคิดอยู่ว่าถ้าเราจะสอน Antibiotic จะสอนว่าอะไรดีวะเนี่ยเพราะว่ามันเยอะมากเยอะเสียจนแบบไม่รู้จะเริ่มยังไงอะถ้าผมจะสอนผมอาจจะแบบเริ่มจากว่ามันมีกี่กลุ่มแล้วแต่ละกลุ่มมันมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างใช่ไหมครับแค่เนี้ยอย่างเดียวก็หมดเวลาแล้วเพราะว่ามันยาวมากนะครับ มี antibody กี่กลุ่มกลุ่มที่แบบinhibit cell wall inhibit โปรตีนนะครับ inhibit ตัวที่แบบS30 S50 อย่างเงี้ยนะครับ ribosome inhibitor inhibit DNA inhibit folic synthesis inhibit mRNA คือแบบมันมหาศาลมากมายจนกระทั่งแบบเราจะเริ่มตรงไหนถ้าเราเริ่มเราคงจะแบ่งเป็นกลุ่มแบบนี้ก่อนแต่แค่แบ่งกลุ่มเราก็บอกว่ามันมียาอะไรอยู่ในนั้นบ้างหรือบางทีเอายามาผสมกันแล้วกลายเป็นอะไรออกมาอีกแค่เนี้ยมันก็หมดเวลาเป็นชั่วโมงแล้วอะนะครับยังไม่ได้เข้าถึงว่า เอาแล้วในกรณีที่ติดเชื้ออะไรบางอย่างมันต้องใช้ยาอะไรอะคือเชื้อบางเชื้อเนี่ยมันใช้ยาที่แบบตรงๆไม่ได้หมายความว่าเรามีการเจาะเลือดเพาะเชื้อแล้วเชื้อเนี่ยมันก็จะเอาไปดูซิว่ามันไวต่อยาอะไรบ้างแต่การที่มันตรวจได้ว่าไวต่ออะไรบ้างในหลอดทดลองกับในคนมันไม่เหมือนกันบางทีมันไวในหลอดทดลองแต่ในคนจริงๆมันไม่ไวก็ได้ซึ่งเป็นกรณีพิเศษที่เราต้องรู้นะครับไอ้เนี่ยคือแบบปัญหามากนะครับ แล้วบางทียาตัวเดียวมันไม่ได้ด้วยมันต้องมียา2ตัวบางโรครักษาหายแล้วต้องให้ยาต่อเนื่องเช่นแบบสมมุติว่าเรามีการผ่าตัดข้อเข่าเทียมแล้วบังเอิญข้อเข่ามันเกิดติดเชื้ออย่างเงี้ยนะครับข้อเข่าเทียมติดเชื้อเช่นพวกเชื้อ Staphylococcus aureus อย่างเงี้ยแล้วดีที่สุดคือมันต้องเอาไอ้ข้อเข่าเทียมออกไปเลยมันถึงจะหายขาดแต่ถ้าเอาออกไม่ได้ล่ะคือมันไม่มีใครอยากเอาออกถูกไหมไม่เอาออกมันก็เดินไม่ได้ทีนี้ถ้าเอาไม่ออกมันก็มีโอกาสที่เชื้อมันจะไม่หายไปไหน นะครับแล้วรักษาเสร็จปุ๊บเราก็ต้องให้ยากดมันไม่ให้ออกมาอีกเช่นแบบพวกยา Rifampicin อะไรอย่างเงี้ยนะก็ต้องให้กดมันไว้หรือบางทีก็แบบ Doxycycline กดมันไว้อะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องมีอะไรสักอย่างนะครับซึ่งเป็นกรณีพิเศษมากจริงๆดังนั้นถ้าให้ผมสอนเรื่อง Antibiotic ก็ไม่น่าจบได้ง่ายๆนะแล้วผมเนี่ยไม่ใช่หมอโรคติดเชื้อดังนั้นน่ะความรู้ด้านเนี้ยอาจจะไม่เป๊ะเท่าขนาดหมอโรคติดเชื้อนะครับก็จะมีพลาดหลายๆอย่างได้เรื่องเล็กทริกเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราก็ไม่รู้แล้วเราจะรู้แต่แบบภาพรวมใหญ่ๆ นะครับแต่แค่ภาพรวมใหญ่ๆที่ผมรู้เนี่ยผมก็ว่าถ้าผมถ่ายทอดออกไปทั้งหมดทีเดียวเนี่ย
อืมถ้าคนไม่เคยรู้อะไรมาก่อนนะตามไม่ทันแหง่ๆอยู่แล้วอะนะครับอย่างแบบยาบางคนอาจจะรู้สึกเช่นบางคนอาจจะเคยได้ยิน Tetracycline Doxycycline เดี๋ยวนี้มันก็ไม่ได้มีแค่2ตัวนี้แล้วมันมีตัวใหม่ออกมาอีกเช่นOmadacycline Eravacycline พวกเนี้ยเป็นตัวใหม่ที่เราใช้กันในปัจจุบันนี้แต่ว่าก็สมัยที่เราเรียนมันไม่มีนี่หว่าใช่ไหมครับเนี่ยหรือบางตัวยาแปลกเนี่ย Quinupristin Dalfopristin บางคนก็ไม่เคยใช้แต่เราก็ใช้ในกรณีบางอันนะครับ Enterococcus faecalis Enterococcus faecium 2ตัวนี้ก็จะไม่เหมือนกันเลยทั้งๆที่ชื่อมันคล้ายกันแต่ว่าความไวต่อยาแอนติไบโอติกไม่เหมือนกันเลยเราก็ต้องเข้าใจมันอีกอย่างเงี้ยคือแบบโอ้ไม่น่าจบได้ง่ายๆถ้าเราสอนเรื่องพวกนั้นนะครับก็เลยคิดไปคิดมาไม่เอาดีกว่าคืนสอนเรื่องพวกนั้นนอกเหนือจากว่าฟังไม่รู้เรื่องแล้วคนธรรมดาก็ยังฟังไม่รู้เรื่องอยู่ดีนะดังนั้นเราก็ข้ามไปก่อนดีกว่านะครับ เป็นเบาหวานแล้วตาพร่ามัวแก้ยังไงได้บ้างก่อนอื่นนะครับคุมเบาหวานให้ได้เสียก่อนถ้าคุมเบาหวานให้ได้แล้วเนี่ยค่อยไปตรวจตาใหม่เพราะว่าเวลาที่เราคุมเบาหวานไม่ได้เนี่ยเลนส์ตาเรามันจะบวมนะบวมแล้วมันจะมีความเปลี่ยนแปลงของการมองเห็นได้นะครับบางคนเนี่ยประหลาดกว่านั้นอีกตอนแรกเนี่ยตามันมัวพอเป็นเบาหวานน้ำตาลขึ้นเยอะเฮ้ยมองเห็นชัดเฉยเลยเว้ยเฮ้ยก็เพราะว่าเลนส์ตามันบวมมากขึ้นนั่นแหละนะครับแต่พอหายปุ๊บอ้าวทำไมมัวเหมือนเดิมแล้วอะเนี่ยนะครับก็ต้องไปแก้ไขตรงนั้น แอนติไบโอติกยังไม่ต้องฟังหรอกครับเพราะว่าเยอะมากๆนะครับเยอะแบบเยอะจริงๆเลยด้วยนะครับแล้วพาร์ตแรกเนี่ยมันต้องเป็นการบอกก่อนเลยว่ามันมียาอะไรอยู่ในกลุ่มไหนบ้างแต่มันยังไม่สามารถสอนต่อได้ว่าแล้วยาตัวนั้นเอาไปใช้ทำอะไรมันสอนไม่ได้นะเพราะว่าถ้าสอนเสร็จปุ๊บมันจะยิ่งยาวแบบไม่มีทางจบเลยอะเพราะแค่การแบ่งกลุ่มแอนติไบโอติกเนี่ยผมว่าต้องใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งในการแบ่งให้มันเสร็จทุกอย่างให้ครบทุกตัวที่เราพอจะจำได้นะครับ แค่แบ่งเฉยๆเนี่ย Penicillin เนี่ยมันมีกี่ตัวใช่ไหมครับใช่ไหมแค่ Penicillin เฉยๆเนี่ยมันยังมีแบบเฮ้ยกลุ่ม Beta Lactam มันมีกี่ตัวเนี่ยแบ่งเป็น Cephalosporin มี5 generation แต่ละ generation มีอะไรบ้างอย่างเงี้ยเรายังไม่ถึงลงไปถึงขั้นว่าอ้าวแล้ว generation 5นี่มันมีข้อดีข้อเสียยังไงใช่ไหมมันยังลงไปถึงตรงนั้นไม่ได้มันต้องแบบเอาให้หมดทุกตัวก่อนแล้วค่อยมาลงทีละอันเงี้ยดังนั้นผมคิดว่าถ้าแค่ผมแบ่งกลุ่มเฉยๆเนี่ยมันยังพอทำได้ชั่วโมงหนึ่งแต่ว่าไม่น่าจะมีใครเข้าใจได้ไง แล้วเรียนจบไปก็ไม่รู้ว่าไปทำอะไรเหมือนกัน เพราะว่าสุดท้ายมันต้องรู้ว่าเอาตัวไหนไปใช้ในกรณีแบบไหนใช้โดสเท่าไรแล้วกรณีไหนใช้ได้ใช้ไม่ได้ผลข้างเคียงคืออะไรซึ่งในชั่วโมงแรกมันพูดอย่างงั้นไม่ได้เพราะไม่งั้นก็ไม่มีทางไปไหนเลยนะแค่เขียนตัวแรกก็จบแล้วนี่ใช่ไหมครับอืมผ่าลิ้นหัวใจรั่วใส่สเตนต์อยู่ดีๆก็อยู่ๆตาดับครึ่งบนค่อยดับทั้งดวงตาประมาณ5-10นาทีจะค่อยๆกลับมามองเห็นปกติเกิดจากอะไร ถ้า Warfarin รบกวนถามก็น่าจะเป็นการที่มันมีริ่มเลือดอะไรสักอย่างแหละไปอุดตันเส้นเลือดที่ตาเนี่ยพวกเนี้ยต้องส่องตาดูเลยนะครับว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าแล้วก็ไปตรวจเส้นเลือด Carotid ที่คอด้วยว่ามีอะไรตันหรือเปล่านะครับการกินยา Warfarin เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีปัญหานี้นะแต่มันก็ต้องกินนะครับเพราะว่าถ้าไม่กินจะมีปัญหาเยอะกว่าเดิมอีก VO2 max สัมพันธ์กับอัตราการเต้นหัวใจกับระบบเผาผลาญอย่างไร VO2 max สูงอัตราการเต้นของหัวใจมักจะต่ำนะครับการเผาผลาญอาหารมักจะสูงครับกิน Ferrous Sulfate 325ได้วันเว้นวันกินวันเว้นตั้งแต่1พอคอมีอาการมึนหัวหลังจากกินจะแก้ไขยังไงดีกินหลังอาหารครับตรวจคนป่วยฝรั่งกับคนไทยสิ่งไหนยากกว่ากันก็พอๆกันนั่นแหละครับอย่าลืมสั่งเมนูพิเศษแสนอร่อยก็ไม่รู้จะสั่งอะไรดีนะครับ เรียนพิเศษคณิตพร้อมเพื่อนแต่เพื่อนเรียนแป๊บเดียวเข้าใจแต่ยังไม่เข้าใจแปลว่าเพื่อนเก่งคณิตใช่ไหมครับใช่ครับสาเหตุเกิดจากอะไรสมองเราเรียนมาไม่เหมือนกันหน้าเราเหมือนกับเพื่อนไหมครับทำไมหน้าเราถึงไม่เหมือนกับเพื่อนเออคุณรู้ไหมก็เพราะว่าพ่อแม่เราไม่ใช่คนคนเดียวกันทำไมพ่อแม่เราถึงไม่ใช่คนคนเดียวกันนั่นก็ต้องถามพ่อมาแล้วล่ะครับนะคนเราเนี่ยมันเกิดมาไม่เหมือนกันอยู่แล้วสภาพยีนเนี่ยก็ไม่เหมือนกันการเลี้ยงดูและสิ่งแวดล้อมก็แตกต่างกันดังนั้นมันจะคิดว่าไอ้2คนนี้ที่พ่อแม่ก็ไม่ใช่คนเดียวกันยีนก็ไม่เหมือนกันเลี้ยงดูมาก็ไม่เหมือนกันจะให้มันทำทุกอย่างได้เหมือนกันเข้าใจทุกอย่างเหมือนกันมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับไม่ได้แปลกอะไรนะขอบคุณคุณจันทิมานะครับที่สนับสนุนมานะครับเส้นเลือดหัวใจตีบ3เส้นทำบอลลูนไปแล้ววันนี้อยู่ดีๆก็รู้สึกเหนื่อยชาปลายมือเท้าตอนนี้แอดมิตแล้วรอพบแพทย์น่าจะเกิดจากอะไรได้บ้าง
อันนี้ตอบไม่ได้นะก็ต้องส่องอาจจะต้องสวนหัวใจเข้าไปดูใหม่ว่ามันมีปัญหาอะไรตันอีกหรือเปล่านะครับมีเรื่องอะไรไม่สบายใจอยากจะพูดระบายในไลน์บ้างไม่มีครับจะบอกไปผมว่าอย่างงี้หน่อยในกรณี Social Media ทั้งหลายแหล่เวลาที่คุณไม่พอใจไม่สบายใจทั้งหลายแหล่เนี่ยผมแนะนำว่าคุณอย่าไปโพสต์ลงไปในนั้นนะครับเช่นบางคนโพสต์บ่นเรื่องงานโอ้โฮมันทำไมเหนื่อยเหลือเกินเขาขึ้นเงินเดือนไม่สมเหตุสมผลเลยทำไมคนนั้นได้แล้วฉันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนไปโพสต์ความเห็นด้านการเมืองอะไรเยอะแยะไปหมดใช่ไหมครับพวกเนี้ยมันจะย้อนกลับมาทำร้ายคุณได้ง่ายมากเลยนะสมมุติว่าผมเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทซึ่งจริงๆก็เป็นแหละนะครับแล้วมีคนมาสมัครนะครับแล้วผมไปเห็นโพรไฟล์ของเขาเป็นไงด่าการเมืองด่าทุกวันทั้งวันผมคิดว่าแล้วถ้าเกิดบังเอิญเป็นตรงกันข้ามกับสิ่งที่ผมเห็นน่ะ ใช่ไหมครับผมไม่ได้คิดว่าเห็นเหมือนเขาอย่างเงี้ยแล้วผมรู้ว่าโอ้โฮนี่ตัวการเมืองสุดยอดมากเลยด่าทุกวันอย่างเงี้ยแล้วผมเห็นเขามาสมัครที่บริษัทผมคุณคิดว่าผมจะรับเขาไหมผมก็บอกตรงๆเลยครับว่าผมไม่รับนะครับต่อให้เขาทำงานดีแค่ไหนผมก็รู้ว่าเขาเป็นคนแบบนี้ยังไงเราก็ไม่รับนะแต่ถ้าเกิดเขาเก็บไว้ของเขาเองไม่โพสต์ไม่พูดไม่อะไรทั้งสิ้นเรารู้ว่าโอเคอย่างน้อยเขาก็คุมอารมณ์ตัวเองได้คุมให้มันอยู่กับตัวเองได้โดยที่เขาไม่โพสต์ไม่พูดมันออกมาพวกเนี้ยโอเคเรารับได้ ดังนั้นไอ้เวลาที่เราโพสต์อะไรพวกเนี้ยคุณต้องระวังมากๆเพราะเดี๋ยวนี้บริษัทเนี่ยเขาก็จะเช็กได้ว่าคุณลงอะไรไว้ใน Social บ้างแล้วมันมีปัญหาอะไรไหมสุดท้ายมันก็กลับมาที่คุณนั่นแหละนะครับตรวจยีนตรวจเหมือนร่างกายเหรอครับไม่ใช่ครับตรวจยีนคือตรวจจากเลือดเอาครับไม่ได้ตรวจร่างกายน้องชายเป็นทาลัสซีเมียตั้งแต่กำเนิดรักษาทำเคมีบำบัด2ปีที่แล้วเรียบร้อยหมดแล้วทาลัสซีเมียไม่เกี่ยวอะไรกับการทำเคมีครับเคมีบำบัดนี่เอาไว้ใช้รักษามะเร็งครับไม่ได้รักษาทาลัสซีเมียนะครับ ร่างกายน้องจะแข็งแรงแบบปกติหรือเปล่าควรทานอะไรเสริมหรือเปล่าไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นครับกลับไปหาหมอเขาใหม่แล้วถามให้แน่ใจว่าเคมีบำบัดเนี่ยทำไปทำไมนะครับนั่นเอาไว้รักษามะเร็งไม่ได้รักษาทาลัสซีเมียเพราะว่าทาลัสซีเมียมันรักษาไม่ได้ครับมันไม่หายนะครับดังนั้นต้องไปสอบถามคุณหมอว่าเอ๊ะตอนเนี้ยร่างกายเป็นยังไงต้องทำอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าแล้วเคมีบำบัดให้ไปทำไมน้องเป็นมะเร็งอยู่ตรงไหนหรือเปล่านะครับโรงเรียนชายล้วนกับโรงเรียนสหแตกต่างกันมากหรือเปล่าก็ต่างกันมากสิครับโรงเรียนชายล้วนมันก็ไม่มีผู้หญิงไงครับแต่มันจะมีตุ๊ดนะครับ ซึ่งก็มักจะจับกลุ่มกันเป็นก้อนนะครับก็จะมีตุ๊ดอยู่4-5คนเนี้เป็นแก๊งเดียวกันอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ผู้ชายก็บางทีก็เข้ากันได้เข้ากันไม่ได้บางทีก็ทะเลาะกันบางทีก็ล้อกันแต่สุดท้ายมันก็เพื่อนกันอยู่ดีนั่นแหละมันก็โตขึ้นมาเราก็คบกับมันได้ไม่มีปัญหานะครับส่วนโรงเรียนสหศึกษาก็จะเจอผู้หญิงเวลาผู้ชายชายล้วนไปที่โรงเรียนสหศึกษาใหม่ๆเนี่ยเราก็จะแปลกใจมากเลยผู้หญิงมันเป็นอย่างงี้เหรอมันเหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตเลยทั้งๆที่แม่เราก็เป็นผู้หญิงเนาะแต่เราเหมือนแบบ เราไม่เคยมีปฏิสัมพันธ์ไม่รู้จะพูดยังไงกับเขาไม่รู้ต้องทำตัวยังไงมันก็แปลกส่วนผู้หญิงถ้าอยู่สหมาก่อนแล้วมาเจอผู้ชายไม่แปลกแต่ถ้าผู้หญิงเคยอยู่หญิงล้วนมาก่อนแล้วมาเจอผู้ชายครั้งแรกเนี่ยมันเหมือนสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดสำหรับเขาเลยทั้งๆที่พ่อเขาก็เป็นผู้ชายนะใช่ไหมเขาจะประหลาดเขาจะเข้าไม่ถูกอะแต่สุดท้ายไปๆมาๆก็อยู่กันได้เองนั่นแหละไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันขนาดนั้นนะครับอืมอันนี้อะไร จะไปเที่ยวคุณหมิงขึ้นภูเขาหิมะมังกรหยกซึ่งสูงกว่าน้ำทะเลออกซิเจนจะเบาบางใช่อายุ63ปีเบาหวานไขมันสูงต้องปฏิบัติตัวกินยาอะไรบ้างเอาออกซิเจนไปด้วยครับจะดีที่สุดนะครับแล้วถ้าเกิดว่าขึ้นไปสูงขนาดนั้นบางทีอาจจะต้องไปปรึกษาคุณหมอที่รักษาอยู่เพื่อที่จะรับยา Diamox หรือ Acetazolamide เพื่อป้องกัน Mountain Sickness นะครับบางคนขึ้นไปบนนั้นแล้วอาจจะมีอาการแพ้ความสูงได้ก็คือ บางคนจะเหนื่อยหอบมากขึ้นบางคนอาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนมึนหัวเบื่ออาหารถ้ามีอาการแบบนั้นแปลว่าออกซิเจนไม่พอแล้วนะครับอาจจะต้องลงมาถ้าเราเตรียมออกซิเจนไปด้วยแล้วก็เตรียมเผื่อ Diamox ไปด้วยเนี่ยกินไปก่อนหน้านั้นมันจะช่วยลดอาการพวกนี้ได้นะครับสูดดมสารเคมีนานๆเป็นไรไหมครับเป็นได้ครับเป็นอันตรายต่อร่างกายทุกอย่างเลยนะครับอืมนักการเมืองเน้นพูดเอาใจคนบางกลุ่มแบบผิดๆเพื่อให้ตัวเองได้ผลประโยชน์แย่มากเลยก็นั่นสิครับ น้องสาวอายุ49รูปร่างท้วมนอนกรนดังมากอันนี้ต้องไปรักษาแล้วนะครับไม่ยอมไปตรวจการนอนคิดว่าเขาอ้วนเฉยๆตื่นมาสดชื่นไม่เหนื่อยไม่ต้องไปตรวจการนอนหลับไหมครับต้องครับต้อง
แต่ก็ขึ้นกับเขานะเพราะเขาโตแล้วถ้าเกิดเขาไม่อยากไปตรวจก็แล้วแต่เขานะครับเราไม่สามารถบังคับคนคนหนึ่งได้ให้เขาทำตามใจเรานะครับอันนี้เป็นฝีต่อปีตรงขาเลยมีอะไรผิดปกติเป็นฝีตรงขามีอะไรผิดปกติผมว่าต้องไปให้คุณหมอผิวหนังเขาดูบริเวณนั้นดูหน่อยว่ามันมีปัญหาอะไรอยู่ตรงบริเวณนั้นหรือเปล่านะครับถึงจะบอกได้เนาะอืมเดี๋ยวตอบนี้แป๊บหนึ่งใส่สร้อยข้อมือ Cartier เอ๊ไม่น่าใช่นะสร้อยข้อมือผมเหรอนี่2 เส้นสร้อยเขียวกับสร้อยทองนะครับไม่ใช่ Cartier นะมันคืออะไรลองดูแล้วกันเวลาใช้เงินทำไมรู้สึกว่ามีความสุขแปลกๆก็ไม่ต้องแปลกใจหรอกครับมันจะมีความสุขแค่ตอนนั้นนั่นแหละเดี๋ยวพอหลังจากนั้นปุ๊บพอเงินมันหมดไปเนี่ยเราจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเริ่มไม่มีความสุขแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้คนใช้คำว่า Food Grade เพี้ยนมากๆใช่ครับอายุ12-24มีความหมายของแค่ที่สัมพันธ์อาหารได้พอ25-27ได้ยินการอ้างว่า Food Grade CDS ขนาดไม่ใช่หมอผมยังใส่ผมก็ว่างั้นแหละครับ Food Grade CDS มันไม่มีจริงนะครับคือเขาก็คงอ้างแหละว่า CDS เนี่ยเอาไว้ใส่ในน้ำประปาเพื่อที่จะเอาไว้ฆ่าเชื้อในนั้นได้ดังนั้นนี่ถ้าเป็น Food Grade เนี่ยก็น่าจะเป็นแบบกรณีที่ใส่ในน้ำประปาแล้วเอามากินนะครับโอเคถ้ามันเจือจางเสียขนาดนั้นคุณกินน้ำประปาจะดีกว่านะ คุณไม่ต้องไปกิน CTS ให้มันเสียเวลาคุณเอาน้ำธรรมดากินเข้าไปก็ได้ก็ได้ผลเหมือนกันนั่นแหละหน้าฟูดเกรดของคุณนั่นน่ะนะครับแหมยังจะมาเถียงอะไรพวกเนี้ยประหลาดๆทั้งนั้นแหละนะครับไม่ต้องไปสนใจเขาหรอกอยู่เวรยาวๆระหว่างวันหรือช่วงไหนกลับไปดูแลโซ่ที่ได้นานเท่าไรก็ตอนกลับบ้านนะครับดื่มแอลกอฮอล์ทำไมรู้สึกหนาวแล้วหน้าก็แดงด้วยเป็นอันตรายหรือเปล่าก็เป็นอันตรายได้นะครับถ้าเราไปอยู่ในที่อากาศเย็นเนี่ยเราจะมีการสูญเสียความร้อนได้เร็วกว่าปกติซึ่งผมเคยอธิบายไปเมื่อวานนี้แล้วนะครับว่ามันเป็นอย่างนั้นได้ยังไงนะครับ อันนี้ง่วงเพลียตลอดทั้งวันบางวันก็เผลอหลับไปเลยทั้งๆที่ใส่เครื่อง CPAP แล้วนอนประมาณ7 ชั่วโมงแล้วไม่รู้ว่าต้องทำยังไงถึงดีขึ้นต้องไปดูก่อนว่าค่า AHI ของคุณเนี่ยในการที่ใช้ CPAP มันเหลือเท่าไรถ้ามันต่ำกว่า5นะแปลว่าคุณต้องมีเหตุผลอย่างอื่นอันนี้ให้กลับไปตรวจกับหมอใหม่เลยนะครับว่าคุณมี Central Sleep Apnea เพิ่มขึ้นมาหรือเปล่านะครับส่วนใหญ่ต้องเอาเครื่องไปให้หมอเขาอ่านดูว่าคุณยังมีปัญหาอะไรอยู่หรือเปล่านะครับอาทิตย์หน้าไม่มีไลฟ์สดไม่มีอยู่แล้วครับผมอยู่เวรก็ทำไลฟ์สดไม่ได้นะครับ แต่จริงๆไลฟ์สดมีทุกวันไม่ดีนะครับ เพราะว่ามันจะชินจนเกินไปใช่ไหมจะเจอหน้าผมทุกวันเบื่อไปแล้วนะครับ เรานานๆมาทีก็ดีเหมือนกันนะ ขึ้นไปภูเขามังกรหยกตอนเที่ยวปกติดีแต่วันถัดมาอาเจียนเลยไปโรงพยาบาลที่จีนคือขาดออกซิเจนเหมือนกันไหมครับไม่น่าใช่ครับยกเว้นว่าคุณขึ้นไปอยู่ข้างบนนั้นนานแล้วไม่ได้ลงมานั้นอาจจะมีความเสี่ยงอยู่นะครับแต่ถ้าลงมาแล้วไม่น่าเกี่ยวครับคุณ Humphrey Baby บอกว่าเป็น Tiffany& Co น่าจะใช่ Tiffany& Co รุ่นอะไรดีนะ คือผมเป็นอันนี้คือไปซื้อตอนที่อยู่สนามบินกาตาร์เพราะว่าไม่รู้มันมีเวลาเยอะนะครับแล้วเราก็เดินๆแล้วเราก็เห็นร้านนี้เอ๊ะมันก็สวยดีนี่หว่าใช่ไหมครับเห็นมันสวยดีเราก็เลยเอาอันนี้เลยผมก็เดินเข้าไปแล้วเห็นมันวางไว้ในตู้กระจกเอ๊ะมันอันนี้ใช้ได้มันดูแมนดีเราก็เอามาลองใส่ดูมันใช้ได้ก็เอาเลยตอนนั้นซื้อทั้งนี่แล้วก็ซื้อทั้งแหวนด้วยแต่ไม่ได้ใส่แหวนมานะครับปกติวันทำงานเนี่ยเราไม่ค่อยชอบใส่แหวนมันไปชนโน่นชนนี่นะครับเสียหมด เครื่องช็อตยุงแปะไว้ที่กล่องว่าปล่อยคลื่นแบบนี้ไซซ์30x30สามารถรบกวนการนอนได้หรือไม่ไม่ครับมันก็รบกวนได้เหมือนกันถ้าเกิดว่าคุณนอนอยู่แล้วผมเอาเครื่องช็อตยุงไปนั่งแปะที่ตัวคุณอย่างเงี้ยผมรบกวนการนอนของคุณได้สบายๆเลยนะใช่ไหมถ้าคุณเจเจนอนอยู่แล้วผมเอาที่ตียุงเนี้ยไปแปะไปช็อตนะไปช็อตตามตัวคุณอย่างเงี้ยอันเนี้ยน่าจะมีปัญหาทำให้รบกวนการนอน หรือถ้าเกิดว่าคุณนอนแล้วเอามันวางไว้ข้างหน้าอย่างเงี้ยวางไว้ตรงนี้เลยนะแบบที่ดักตัว
ยุงเนี้ยแล้วยุงมันก็วี่เข้ามาแปะอยู่ตรงหูคุณอย่างเงี้ยมันก็น่ารบกวนเหมือนกันเนาะมันเสียงมันแปะๆอยู่ตรงข้างหูเราใช่ไหมครับเป็นความดันหมอเพิ่มยาแก้ใจสั่น20มิลลิกรัมยาตัวไหนอันนี้ต้องตอบผมไม่ได้ก่อนยาชื่ออะไรนะครับวิตามิน B รวมมารู้สึกสมาธิดีขึ้นมากจิตตกดีขึ้นวิตามิน B รวมให้มา2แผงไปซื้อกินเองได้ไหมอยากจะกินก็กินได้ครับกินยาวัณโรคมา170วันหมอแจ้งว่าน่าจะหายแล้วต้องขอยาเพิ่มให้ครบ6เดือน180วันหรือเปล่าหรือหายแล้วหายแล้วครับ แม่หายใจเหมือนไม่สุดทำให้รู้สึกเหนื่อยอันเนี้ยต้องไปตรวจนะครับเราไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นอะไรบางทีก็อันตรายบางทีก็ไม่อันตรายนะครับทาลัสซีเมียปลูกถ่ายไขกระดูกหายได้หรือเปล่าหายได้ครับถ้าสามารถปลูกถ่ายไขกระดูกได้ก่อนนะแล้วปัญหาของการปลูกถ่ายไขกระดูกในทาลัสซีเมียก็คือคุณต้องกินยากดภูมิต้านทานไปตลอดชีวิตครับแล้วมันก็มีโอกาสที่จะเกิดโรคแปลกๆเช่นโรค Graft versus Host Disease หรือ GVHD ที่จะมีปัญหาต่อทั้งร่างกายคุณได้เลย มีผื่นก็ได้มีคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียก็ได้มีตับอักเสบก็ได้นะครับมีแผลในปากแผลที่ตาแผลตรงไหนก็ได้หมดนะครับพวกนี้เป็นปัญหาของการใช้สเต็มเซลล์มาปลูกถ่ายไขกระดูกนั่นแหละนะครับดังนั้นส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีใครเขาทำกันนะครับถ้าทำก็มักจะทำในกรณีที่เป็นพวกมะเร็งไขกระดูกหรือไขกระดูกฝ่อพวกนี้นะฮะเล็บสีม่วงบ่งบอกอะไรได้บ้างก็ขาดออกซิเจนหรือว่าเส้นเลือดตรงนั้นมันตีบไปนะครับแต่ทำไมมันเป็นอย่างนั้นต้องไปหาหมอแล้วครับ คิดว่าตอนเป็นครูมีเงินเดือนคิดว่าจะหาเวลาว่างๆทำสตรีมเกมในห้องสตรีมนะอันก็ดีนะครับผมว่าน่าสนุกดีอืมไม่เก่งก็ต้องขยันประมาณนั้นแหละครับถ้าฟันไม่ได้ผุทำไมถึงมีน้ำค้างอยู่ในโพรงไซนัสได้ช่วงโหนกแก้มก็เป็นไซนัสอักเสบได้ครับมันไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับฟันผุนี่ครับนะดูรายการ Thai PBS เห็นไปสัมภาษณ์หมอญี่ปุ่นเอาเทปแปะปากแก้นอนกรนได้จริงหรือเปล่าไม่จริงครับอันนี้ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะว่ามันทำไมถึงมีปัญหานะครับ ผมทำไปเรียบร้อยแล้วนะตั้งแต่ปีก่อนหน้านั้นแล้วนะครับว่ามันทำแบบนั้นไม่ได้นะครับทำแบบนั้นเราจะยิ่งมีปัญหาโอเคคุณอาจจะไม่กรนนะแต่คุณอาจจะมีปัญหาอย่างอื่นตามมาแทนนะครับอืมกิน Creatine กับวิตามิน B Complex ได้นานแค่ไหนจำเป็นต้องพักหรือเปล่าไม่จำเป็นต้องพักครับกินไปได้เรื่อยๆนะครับการเมืองไทยว่าวุ่นวายแล้วแต่ระดับโลกยังมีความขัดแย้งซับซ้อนซ่อนเงื่อนฉ้อฉลโหดเหี้ยมกว่าหลายเท่าตัวก็ประมาณนั้นนะครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วว่าโลกเรามันต้องแบ่งเป็นคอมมิวนิสต์กับ Non คอมมิวนิสต์คอมมิวนิสต์ก็อยู่พวกเดียวกันหมดเลยใช่ไหมครับเกาหลีเหนือจีนรัสเซียอย่างเงี้ยนะครับก็อยู่กลุ่มเดียวกันก็อาจจะมีสนับสนุนบางอย่างนะจีนก็อาจจะมีฮึ่มๆกับอินเดียบ้างแต่บางอย่างก็ไปด้วยกันได้อะไรเงี้ยนะครับมันก็บางอย่างถ้าความร่วมมือทางเทคโนโลยีกับการเมืองมันบางประเทศเขาแยกออกจากกันได้ซึ่งก็ดีนะแบบจีนเนี่ยมันแยกเลย นะครับไม่สนใจว่าจะทะเลาะอะไรกันฮึ่มๆกันแต่ว่ามันเอาความเป็นประโยชน์มาใช้มากกว่าอย่างจีนนี่ก็จะเน้นนโยบายการค้าใช่ไหมครับอะไรที่ข้าพเจ้าได้กำไรการค้าเนี่ยเอาหมดไม่สนใจนะแล้วยังเน้นนโยบายจีนเดียวอยู่ซึ่งมันก็ไม่อยากจะให้ประเทศอย่างอื่นเข้าไปยุ่งนะครับเพราะว่าเขารู้ว่าถ้าเขาสามารถรวมเป็นจีนเดียวได้อำนาจต่อรองในโลกมันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับใช่ไหมอย่างจีนเดียวนี่คือต้องอะไรรวมฮ่องกงรวมไต้หวันเข้าไป ไต้หวันตอนนี้ก็จะมีการซ้อมรบเอาเรือไปปิดเกาะไต้หวันทั้งอันก็ยุ่งกันสนุกเลยนะครับแต่ว่าก็แน่นอนเรื่องพวกนี้มันผมไม่ค่อยสนใจนะมันไม่เกี่ยวอะไรกับผมคือผมไม่ค่อยชอบการเมืองแต่ว่าก็ฟังข่าวไปเรื่อยๆให้เรารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในโลกนะครับแต่ว่าไม่ได้มีความเห็นอะไรเป็นพิเศษนะครับสำหรับผมนะครับตรวจยีนเป็นมะเร็งปอดอยากทราบว่าสามารถตรวจยีนที่อวัยวะอื่นนอกจากปอดได้หรือเปล่าทำไมหมอต้องตรวจยีนที่ปอดหรือปกติ เอ่อปกติถ้าเราเป็นมะเร็งเนี่ยเราต้องเอาตัวเนื้อมะเร็งเนี่ยมาดูยีนที่มันอยู่ในก้อนของมะเร็งนะครับแล้วถ้าเกิดเจอยีนบางอย่างจะว่าไปอืมเล่าให้ฟังแล้วกันล่าสุดเนี่ยมันมีไกด์ไลน์ของอ่เรียกเป็นองค์กรของมะเร็งเนี่ยออกมาแล้ว ASCO มันเป็นไกด์ไลน์ใหญ่เลยใช้ในการดูว่าคนไหนที่จะต้องตรวจ
germline mutation ของยีนบ้างนะครับแล้วหนึ่งในนั้นก็คือถ้าเราเป็นมะเร็งอะไรสักอย่างแล้วเอาก้อนมะเร็งมาตรวจเจอว่ามี mutation หรือการกลายพันธุ์บางอย่างเนี่ยมีความจำเป็นจะต้องตรวจหา mutation ตัวอื่นๆด้วยการตรวจ germline mutation จากเลือดนะครับเจาะเลือดเพื่อไปตรวจหาการกลายพันธุ์อย่างอื่นด้วยนะครับมะเร็งปอดก็เป็นหนึ่งในนั้นนั่นแหละนะครับที่เราต้องตรวจนะครับถ้าตรวจได้แนะนำให้ตรวจนะครับ ไกด์ไลน์ตัวนี้ยังใช้กับประเทศไทยไม่ค่อยได้เหตุผลเพราะว่ามันแพงนะครับล้วนๆเลยแค่นั้นเลยมันแพงนะครับแต่ถ้าท่านสามารถเข้าถึงมันได้มีเงินถึงผมแนะนำว่าทำไปเถอะครับเพราะว่าที่เขาแนะนำเพราะว่ามีข้อดีในการที่จะเอามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ป้องกันอย่างตอนนี้เนี่ยเอ่อที่เมืองไทยที่มีทำแน่ๆมีพวกโรงพยาบาลใหญ่ๆมีแง่ๆอยู่แล้วและที่โฆษณาบ่อยๆก็เห็นที่ศิริราชเนี่ยมีการตรวจพวก Gene Panel ต่างๆนะครับก็ลองไปปรึกษาดูก็ได้นะครับน่าจะให้ความเห็นได้มากกว่าผมนะครับ InZinc วิตามิน B รวมแบบเม็ดฟูละลายในน้ำทุกวันได้หรือเปล่าได้ครับผมจะเลือกตั้งเมื่อไหร่อันนี้ผมยังไม่แน่ใจเลยครับต้องดูวันอีกทีหนึ่งผมก็ลืมไปนะครับเคยดูสารคดีทางการแพทย์ของฝรั่งเห็นแพทย์บางคนสักแขนไว้หนวดเคราเยอะๆจริงๆแล้วตะวันตกมีปัญหากับเรื่องแบบนี้ไหมครับไม่มีครับ Fellow ของผมก็สักนะสักที่แขนบางคนที่คออะไรอย่างเงี้ยมีครบทุกอย่างผมก็ยาวๆนะครับแต่ว่ามันเป็นอเมริกาอะครับมันไม่ใช่เมืองไทยนะครับดังนั้นเราก็มีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันแต่ถ้าถามว่าผมเจอหมอคนไทยที่มันสักแบบนั้นผมจะเอาเปล่าผมก็รู้สึกว่ามันแปลกๆอยู่เหมือนกันนะแต่ถามว่ามีไหมมีเลยนะมีหมอโรคปอดบางคนเนี่ยสักอย่างเงี้ยเป็นตัว V อยู่ตรงเนี้ยที่หน้าอกเงี้ยถ้าไม่ได้อยู่ในโรงพยาบาลเราไม่รู้เลยว่าคนนี้เป็นหมอนะครับ ก็ยินดีต้อนรับคุณ RENINP เข้าสู่เมมเบอร์ด้วยนะครับอืมทำ MBTI ผลที่ได้มามันจะอยู่กับเราต่อหรือเปล่ามันเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆครับไปส่องกล้องทางเดินอาหารมาพยาบาลฉีดยาชาเข้าปากแล้วสำลักมีผลเสียต่อปอดไม่มีครับดูรายการอันนี้วิธีในการรักษาคนนอนก่อนใส่ Oral Appliance ของ Vital Sleep Clinic อยากรู้ว่ามันรักษาได้จริงหรือเปล่าได้เฉพาะกรณีที่เป็นน้อยถ้าเป็นเยอะไม่ได้ครับผลการรักษาแบบ Oral Appliance มันจะได้สำหรับคนที่เป็นนิดหน่อยเท่านั้นเองอะนะครับดังนั้นไม่ได้แปลว่าทุกกรณีคุณจะสามารถรักษาด้วยวิธีนั้นได้นะครับอืมอายุวัยทองหมดประจำเดือนแล้วแนะนำว่าต้องทานวิตามินอะไรดีไม่มีอะไรที่ต้องทานเป็นพิเศษนะถ้าเกิดว่าจะทานก็มีแคลเซียมกับวิตามินดีแค่นั้นแหละนอกเหนือจากนั้นก็คือทานอาหารธรรมดาให้มันครบแค่นั้นก็พอนะครับ แล้ววัยหมดประจำเดือนมีปัญหาอะไรบ้าง ผมเคยทำคลิปไปแล้วครับ ลองย้อนไปนั้นดูนะครับ Nuclear Power Plant ระเบิดที่ญี่ปุ่นให้กินไอโอดีนเพื่อป้องกัน Fallout ฝุ่นกัมมันตภาพรังสีที่สูดดมเข้าไปนี่จริงหรือไม่จริงครับ จริงแค่บางอย่างไอโอดีนที่ว่าเนี่ยคือโพแทสเซียมไอโอไดด์มันป้องกันได้เฉพาะต่อมไทรอยด์ครับมันป้องกันอย่างอื่นไม่ได้เลยนะครับมันป้องกันอะไรอย่างอื่นไม่ได้เลยแปลว่ารังสีที่มันจะโดนที่อื่นเนี่ยก็โดนได้หมดทั้งตัวยกเว้นไทรอยด์ที่คุณจะแก้มันได้แค่นั้นเองนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ค่อยได้ประโยชน์สำหรับผมเท่าไร กัญชาสามารถช่วยบรรเทาโรคบางโรคได้จริงหรือเปล่าได้แค่บางโรคและได้แค่บางคนนะครับเช่นบางคนกินกัญชาแล้วบอกว่าหลับดีมันหลับดีแค่ตอนแรกครับแล้วก็ต่อไปมันจะนอนไม่ค่อยหลับแล้วมันก็จะมีปัญหาคือจะเริ่มดื้อกัญชาต้องเพิ่มขนาดเข้าไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายพอจะหยุดกัญชามันก็จะนอนไม่หลับครับนั่นแหละนั่นคือปัญหานะครับโรคลมชักบางชนิดที่ใช้กัญชาก็ต้องใช้ยาตัวอื่นร่วมด้วยจะไม่ใช่ใช้กัญชาเป็นตัวเดี่ยวๆในการใช้นะครับ บางคนกินแล้วเจริญอาหารอันเนี้ยจะช่วยได้แต่บางคนก็กินแล้วไม่เจริญอาหารนะครับบางคนกินแล้วคลื่นไส้อาเจียนก็มีนะครับบางคนกินแล้วหายเครียดแต่ว่านานๆมันก็จะเริ่มติดนะครับไม่มีปัญหาลูก4ขวบเป็นไซนัสอักเสบบ่อยมากอันนี้ต้องไปหาคุณหมอโรคไซนัสของเด็กแล้วล่ะครับจะกลายเป็นโรคประจำตัวประจำตัวได้หรือเปล่าได้ครับไม่ค่อยได้โดนแดดกินแคลเซียมเม็ดช่วยได้หรือเปล่าจำเป็นต้องกินเป็นแคลเซียม L-threonate ดีจริงหรือเปล่าแล้ววิตามินดีต้องกินด้วยหรือเปล่าถ้าไม่ค่อยโดนแดดมันก็แนะนำว่ากินวิตามินดีดีกว่านะครับแคลเซียมคุณกินอย่างอื่นดีกว่านะกินจากพวกงาพวกปลาอะไรเงี้ยที่เป็นกินไปทั้งกระดูกจะดีได้ผลมากกว่านะครับท้องผูกถ่าย3-4วันครั้งกินโยเกิร์ตทุกวันยังไม่ช่วยควรทำอย่างไรได้บ้างกินน้ำก่อนเลยครับกินน้ำเพิ่มขึ้นเยอะๆเลยนะครับอย่างน้อยๆก็วันละ2-3ลิตรนะครับแล้วก็พวกผักกินหรือยังนะต้องกินด้วยนะครับ
ขอบคุณคุณกมลพานะครับที่สนับสนุนมาในวันนี้นะครับอืมทำไมถึงยังมีแรงไลฟ์ตอบคำถามได้วันละ2 ชั่วโมงติดๆกันแบบไม่เหนื่อยมันไม่ได้ทำอะไรนี่ครับก็นั่งอยู่เฉยๆพูดไปเรื่อยๆเนี่ยมันไม่ได้ไปวิ่งนี่ครับใช่ไหมครับถ้าผมไปวิ่งไปแล้วตอบคำถามไปอันนั้นอาจจะไม่ไหวเหมือนกันนะเป็นคนชอบเล่นเกมดูสตรีมเมอร์ด้วยก็ดีครับผมชอบดูคนที่เขาเล่นเก่งๆนะครับอย่างเดี๋ยวนี้ชอบดูไอ้พวก Mario ที่แบบคนเล่นเก่งๆเขาเล่นกันอะใช่ไหมครับ Pooh Bear กับRyuka นี่ผมชอบมากเลยโคตรเก่งเลยเล่นได้ทุกเกมเลยนะเล่นได้ยังไงไม่รู้เก่งมากวิตามินดีเสริมเพราะขาดวิตามินดีควรทานแมกนีเซียมเสริมด้วยไหมครับสามารถกินได้เกินวันละ350ได้ไหมได้ครับอายุเกิน25วิธีเพิ่มความสูงได้อีกไหมครับไม่มีแล้วครับอันนี้ผมตอบไปแล้วนี่คุณสันที่เคยถามผม2-3ทีแล้วก็ไปถามผมข้างนอกด้วยนะครับผมตอบไปแล้วนะไปอ่านด้วยนะครับมันเพิ่มไม่ได้แล้วยกเว้นว่าคุณจะไปผ่าตัดขายืดกระดูกจะก็ได้ เคยตรวจ ATK วันที่6ขึ้นจางมากแต่มีไข้เลยไปโรงพยาบาลแล้วตรวจไม่พบเชื้อแต่ตอนกลางคืนตรวจ ATK ขึ้น2ขีดเฉยเลยงงว่าโรงพยาบาลบอกไม่มีแล้วเข้าโรงพยาบาลวัดไข้ไม่ต้องงงอะไรหรอกครับมันก็เป็นอย่างนั้นได้อยู่แล้วนะวิธีกำจัดความเครียดทำยังไงดีออกกำลังกายเลยครับโลหิตจางจากลินซิดวงโอกาสเกิดน้อยเหรอครับน้อยมากครับลินซิดวงไม่ควรจะทำให้เกิดโลหิตจางได้ยกเว้นคุณถ่ายออกมาทีเดียวแบบแดงตลอดเวลานะครับอันนั้นก็มีโอกาสภูเขาหิมะมังกรหยกดีแล้วครับสวยดีน่าไป โควิดมาใหม่ๆมีคนบอกว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สามารถเชื้อฆ่าเชื้อได้มั่วแล้วครับอันนี้ผมเคยเล่าไว้แล้วมันไม่ได้อยู่แล้วนะครับกูแก้วภาษาได้แปลได้ถูกจริงๆหรือเปล่าครับไม่จริงครับตรงสันจมูกเป็นวงด่างขาวต้องรักษายังไงต้องไปถามหมอผิวหนังแล้วครับอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับบำรุงสายตาวิตามินเอหรือซีดีกว่ากันไม่มีตัวไหนดีทั้งคู่นะครับกินให้มันพอเป็นใช้ได้นะครับมันไม่มีการกินวิตามินแล้วสายตามันดีขึ้นนะบางคนบอกว่าโอ๊ยกินตัวนี้สิบำรุงสายตาอันนั้นอันนี้ไม่จริง ไม่จริงเลย มันไม่ได้บำรุงอะไรสายตา คุณกินให้ตายยังไงสายตาคุณก็ไม่ได้ดีขึ้น หรือถ้าคุณจะคิดว่ามันดีขึ้นใช่ไหม คุณลองไปกินดูแล้วกัน แล้วคุณสามารถตาเหี่ยวได้หรือเปล่า คุณสามารถมองเห็นแบบ500เมตร1,000เมตรแบบชัดเจนไหมแบบมีกระต่ายวิ่งมาที่1,000เมตรแล้วคุณเห็นมันอย่างงั้นผมถึงจะเชื่อคุณนะครับ ดูผิดที่บอกว่าหมอเพิ่มยาแก้ใจสั่นเป็น100มิลลิกรัมอันนี้เป็น Metoprolol ก่อนหน้านั้นกิน Propranolol 10ลืมกินไป3วันก็ไม่ควรจะกินไม่ควรจะต้องลืมกินครับมันต้องกินนะครับไอ้พวกยาพวกเนี้ยลืมกินแล้ววันถัดไปเนี่ยจะมีอาการตรงข้ามเลยมีใจสั่นมีเหงื่อออกมีความดันสูงทุกอย่างเลยยาพวกนี้ห้ามลืมกินนะครับตื่นเช้าร้อนทุกเช้าหลังตื่นนอนดีไหมครับก็ใช้ได้ครับในอนาคตจะมียาป้องกันมะเร็งไหมครับตอนนี้ก็มีแล้วครับแต่มันป้องกันได้แค่บางอย่างเช่นยาฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกไงครับป้องกันได้ แต่ว่ามันไม่มีทางที่จะป้องกันได้ทุกมะเร็งหรอกครับคนเราจะแอบรักใครสักคนได้นานแค่ไหนไม่รู้จะถามคำถามนี้มาจะให้ผมตอบอะไรดีนะครับก็แอบรักเท่าที่คุณยังไม่ยอมบอกเขาคุณก็จะได้แค่แอบรักแค่นั้นเลยถ้าคุณบอกเขาคุณจะไม่แอบอีกต่อไปแล้วครับใช่ไหมหรือถ้าเกิดคุณแอบแล้วเพื่อนคุณทุกคนรู้หมดคุณก็แอบไม่ได้แล้วครับนั่นก็คือคุณเลิกแอบได้แล้วนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณเป็นคนแสดงออกชัดเจนขนาดไหนถ้าชัดเจนมากคนเขารู้กันหมดนั้นคุณก็เลิกแอบได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนแบบแข็งแกร่งมากเลยไม่มีใครรู้หรอกว่าฉันชอบใครอยู่นะครับบนโพสต์ในเฟซบุ๊กใน TikTok ในทุกอย่างไม่เคยแสดงออกไม่เคยพูดให้เพื่อนรู้ไม่เคยบอกใครสักคนว่าฉันชอบใครอย่างงี้คุณก็แอบไปได้เรื่อยๆนะครับจนกว่าคุณจะเบื่อนั่นแหละครับที่คุณจะเลิกแอบผลไม้ฟักทองกินแล้วตัวเหลืองเพราะอะไรเพราะสารที่อยู่ในฟักทองนั่นแหละครับกินแคโรทีนในฟักทองมากๆมันก็จะมือเหลืองตัวเหลืองได้นะครับยายปวดข้อเข่าทานอะไรช่วยให้กลับมาดีครับไม่มีครับ แต่ว่าบางคนก็บอกว่าทานคอลลาเจนก็ช่วยได้นะครับบางคนนะไม่ได้แปลว่าทุกคนบางคนกิน Hyaluronic Acid ก็ช่วยได้นะครับแต่ก็ไม่ได้ทุกคนที่มันกินแล้วช่วยได้เหมือนกันนะครับ
อืมบางคำถามก็ฮาดีผมก็ว่าอย่างงั้นเหมือนกันนะครับผมใช้ซัปพลิเมนต์ตัวไหนอยู่บ้างใช้ Creatine Magnesium Fish Oil ในตอนนี้นะครับแล้วก็วิตามินดีไอ้วิตามินดีนี่คือกินมาตั้งนานแล้วเพราะว่าผมรู้ตัวว่าเราไปออกแดดไม่ได้แทบไม่ค่อยเจอแดดเลยวันๆอยู่แต่โรงพยาบาลแล้วตรวจออกมามันก็ค่อนไปทางต่ำเราก็กินมันไว้แล้วกันนะครับจะได้ไม่มีปัญหาแล้วก็มีโปรตีน Whey โปรตีนอันนี้กินประจำตอนเช้าก็กินแล้วอิ่มดีนะครับ ขึ้นที่สูงห้ามลืมออกซิเจนผมก็ว่างั้นเหมือนกันนะครับตักถุงน้ำดีไปแล้วกินของมันไม่ได้เลยใช่ไหมคะกินได้ครับแต่คุณก็จะขี้แตกหน่อยนะแล้วบางคนอาจจะปวดท้องด้วยแต่ลองดูก็ได้ครับเดี๋ยวคุณจะได้รู้เองว่ามันเป็นยังไงนะครับค่อยๆกินทีละนิดหน่อยมะดีแดงการรักษาที่อเมริกามีไหมครับไม่มีที่ไหนในโลกที่มีมะดีแดงหรอกครับมีแค่ประเทศไทยตอนนี้นั่นแหละนะครับแล้วก็ยังต้องทดลองกันอยู่เลยนะครับยังไม่ได้สำเร็จขนาดนั้นนะครับมันเป็นยาฉีดนะมันไม่ใช่ยากินนะครับมะนีแดงเนี่ย ทำไมน้าหนูอายุ70ไม่ฉีดวัคซีนปรับมดลูกแล้วโอ๊ยมันเกินอายุไปแล้วครับป่านนั้นนี่คือไม่ต้องฉีดแล้วครับโน่นมันต้องฉีดตอนเด็กๆอายุ9ขวบ10ขวบโน่นที่ฉีดนะถึง20กว่ายังพอได้อยู่ย้ำคิดย้ำทำรักษาเองยังไงดีคะรักษาเองไม่น่ารอดนะครับเพราะว่าคนพวกเนี้ยความคิดมันวนอยู่ที่เดิมอะมันไม่ยอมออกไปจากที่เดิมสักทีไอ้พวกเนี้ยต้องไปใช้ยาช่วยนะครับไม่อย่างงั้นคุณก็ต้องลองดูซิว่าคุณบังคับตัวเองให้ไม่คิดไม่ทำได้หรือเปล่าล่ะ เช่นบางคนอะบอกต้องล้างมือล้างๆๆๆอยู่นั่นน่ะคุณบังคับให้คุณไม่ล้างได้หรือเปล่าถ้าคุณบังคับได้คุณก็แก้ด้วยตัวเองได้เพราะมันไม่มีวิธีอย่างอื่นจริงๆเพราะคุณก็รู้ทั้งรู้ว่ามือมันก็สะอาดแล้วแต่มันหยุดล้างไม่ได้ล้างจนมันเหี่ยวมันลอกมันเจ็บมันแสบเลยแต่คุณก็หยุดไม่ได้เพราะว่ามันรู้สึกเหมือนมีเชื้อโรคติดก็จะล้างไปเรื่อยๆทั้งๆที่จริงๆคุณก็รู้ว่ามันไม่มีถ้าคุณไม่สามารถหยุดความคิดของตัวเองคุณได้นะครับก็ต้องไปใช้การรักษาทางการแพทย์ใช้ยาใช้นะครับอืม สมาธิความจำในการอ่านความจำเนี่ยผมเคยสอนไปแล้วว่าอ่านยังไงให้จำให้ไปฟังคลิปนั้นนะครับสมาธิสร้างได้ยังไงผมก็เคยสอนไปแล้วเหมือนกันนะครับก็ลองไปฟังคลิปพวกนั้นดูนะครับดื่มน้ำเกิน2ลิตรขับถ่ายได้จริงดีจริงและใช่แน่นอนทาน Nesamic Acid ทานเพื่อลดประจำเดือนทานบ่อยอันตรายหรือเปล่าถ้าคุณเป็นคนที่มีโอกาสเกิดริ่มเลือดในร่างกายได้ง่ายเนี่ยเช่นคุณสูบบุหรี่นะครับหรือคุณใช้ยาคุมก็เป็นอันตรายได้เพราะทาน Nesamic Acid เนี่ยมันทำให้เกิดริ่มเลือดได้นะครับ ปวดนิ้วมากนิ้วในถุงน้ำดีไปหาหมอได้แล้วครับนะถ้านิ้วในถุงน้ำดีมันปวดมากแปลว่าถุงน้ำดีมันอักเสบอันนั้นจะต้องผ่าตัดนะครับหรืออาจจะต้องให้ยาฆ่าเชื้อนะครับไม่สามารถรักษาได้ด้วยตัวเองที่บ้านนะครับหมายความว่าต้องไปตอนนี้นะไม่ใช่รอพรุ่งนี้เช้านะตอนนี้นะครับเพราะถ้าคุณรอพรุ่งนี้เช้าเผลอๆมันอาจจะอักเสบแล้วแตกไปแล้วก็ได้รีบไปตอนนี้เลยนะครับปิดไลฟ์แล้วรีบไปเลยนะครับอย่าอย่าอยู่กับบ้านนะครับ ผมยังไม่ได้อ่าน Outlive นะครับ มีคนบอกว่า H2S Hydrogen Sulfide ในลมตดที่ Probiotic ปล่อยออกมาซึมเข้ากระแสเลือดทำให้กล้ามเนื้อเรียบผลิต ATP ได้ลดลงส่งผลให้เกิด Vasodilation ลดความดันจริงหรือเปล่า ไม่น่านะครับ ไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกันขนาดนั้น ไม่งั้นคุณก็ต้องลองดูสิครับว่าอ้าวแล้วคนที่มันความดันสูงมันไม่ตดหรือไงนะครับใช่ไหมหรือคนที่ความดันสูงเขาไม่สร้าง Hydrogen Sulfide กันเลยเหรอ ก็ไม่ใช่เขาก็สร้างแล้วทำไมความดันสูงอะนะใช่ไหมครับก็ต้องไปถามตรงนี้อืมอายุ14วิดพื้นต่อเนื่อง30ครั้งทุกเช้าดีแล้วครับอืมดื่มช้าเพื่อช่วยให้ไขมันที่เริ่มพอกตับลดลงได้ไหมครับไม่ได้ครับมันไม่ช่วยอะไรนะครับสิวขึ้นที่หน้าคอและหลังไม่หายสักทีไปหาหมอผิวหนังเลยครับน่าจะช่วยได้มากกว่าผมเนาะอืมที่เหลือไม่น่ามีอะไรทำไมรู้ว่าที่ไหนควรใช้ออกซิเจนเคยแอดมิตที่โรงพยาบาลจีนมาแล้วนั่นแหละครับ อายุ17ผู้หญิงยังสูงได้อีกหรือเปล่าไม่ได้แล้วครับถ้าคุณมีประจำเดือนแล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่สูงอีกแล้วครับนี่มันจะเป็นอย่างงี้แหละงั้นเราก็ต้องรู้ตัวเราด้วยนะครับบางทีมันก็ไม่สูงนะมันก็ไม่สูงอีกเลยนะครับ
ไขมันพอกตับทำยังไงถึงจะลดคุมไขมันในร่างกายได้เสียก่อนถ้าคุณอ้วนต้องลดน้ำหนักให้มันเป็นปกตินะครับถ้ามีไขมันในเลือดสูงคุณต้องใช้ยาเอามันลงมาให้ได้นะครับคุณต้องออกกำลังกายด้วยนะมันถึงจะดีขึ้นถ้าคุณดื่มเหล้าอยู่ต้องเลิกเสียไม่งั้นมันจะไม่หายนะครับ คุณออนอุมาที่ผมตอบไปแล้วนะครับว่าคุณควรจะไปโรงพยาบาลตอนนี้เลยนะครับนิ่วในถุงน้ำดีไม่ใช่เรื่องที่คุณรักษาเองที่บ้านได้คุณต้องไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้นะครับเดี๋ยวนี้เลยไม่ต้องรอพรุ่งนี้เช้าไม่มีอะไรที่มันจะบรรเทาได้นะครับคุณต้องไปตอนนี้เลยนะครับย้ำเลยนะไม่งั้นเดี๋ยวมันอักเสบแล้วติดเชื้อเข้าท่อน้ำดีอันนั้นแหละเรื่องใหญ่เลยนะครับเรื่องใหญ่เลยนะครับมันอาจจะต้องรักษานานเป็นอาทิตย์เลยบางทีเป็นเดือนด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นไปตอนนี้เลยนะครับ ขอบคุณคุณชวีวรรณนะครับที่สนับสนุนมานะครับพาหะทาลัสซีเมียเลือดจางมีอาหารบำรุงให้เลือดเข้มขึ้นไหมครับไม่มีครับพาหะทาลัสซีเมียไม่ควรเลือดจางนะผมบอกไว้ก่อนนะครับถ้าคุณเลือดจางคุณต้องมีเหตุผลอื่นแล้วเพราะว่าพาหะเนี่ยมันแปลว่าเป็นคนส่งผ่านทาลัสซีเมียไปให้รุ่นลูกได้แต่ตัวคุณเองเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรดังนั้นคุณต้องคุยกับคุณหมอให้ดีว่าคุณเป็นพาหะหรือคุณเป็นโรคทาลัสซีเมียเพราะว่าถ้าคุณเป็นโรคเนี่ยมันคนละอย่างกันเลยนะถ้าคุณเป็นโรคเนี่ยมันไม่มีทางทำให้คุณหายโลหิตจางได้ แต่อย่างน้อยคุณต้องกิน Folic Acid เข้าไปเพื่อที่จะไม่ให้โลหิตมันจางไปมากกว่าเดิมแต่ยังไงมันจะทำให้กลับมาเติมเต็มเหมือนคนทั่วไปไม่ได้นะครับช่องผมมีคำถามแปลกๆเสมอว่างั้นเหมือนกันนะครับหลักการ IF หรือ Keto ช่วยลดน้ำหนักได้จริงหรือเปล่าจริงครับแต่จะทำไปตลอดไม่ได้นะครับคือ IF เนี่ยคุณจะสามารถลดน้ำหนักได้ก็ต่อเมื่อคุณได้พลังงานต่อวันน้อยกว่าที่คุณใช้มันออกไปถ้าเกิดคุณทำ IF แล้วคุณกินเข้าไปพลังงานแบบ3,000แคลอรีเนี่ยไม่มีทางที่คุณจะลดน้ำหนักได้นะ ไม่มีทางนะครับแต่ถ้าเกิดคุณกินแล้วโอเคคุณได้แค่1,500แคลอรีแล้วคุณวันหนึ่งใช้2,000อย่างงี้คุณน้ำหนักลดได้นะครับส่วน Keto เนี่ยก็สามารถลดน้ำหนักได้เหมือนกันแต่คุณจะกินไปตลอดไม่ได้เพราะถ้าคุณกินไปตลอดคุณจะมีปัญหาอย่างอื่นตามมาเยอะแยะไปหมดซึ่งแตกต่างจากกูรูคีโมKeto ที่เขาบอกกันนะครับถ้าคุณไปดูตามช่องยูทูบต่างๆเนี่ยคนที่เป็นสาย Keto แล้วก็กินมาเป็นปีหลายปีก็บอกว่าตัวเองสุขภาพแข็งแรงพวกนั้นไม่จริงนะครับ คนเราไม่ได้ถูกสร้างมาให้กินแต่พวก Keto หรือไขมันกลุ่มพวกนี้อย่างเดียวนะครับเพราะว่ามันจะมีปัญหากับร่างกายเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดคุณอยากเป็นอย่างนั้นแล้วแต่เลยนะครับคิดยังไงกับ Ice Bath ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับให้ไปลองดูคลิปนั้นดูผมทำเรื่องซาวนากับ Ice Bath ไว้ในคลิปเดียวกันนะครับวัคซีน HPV ฉีดแล้วฉีดไข้หวัดใหญ่ได้เลยไหมครับได้เลยครับถ้าเป็นนายกจะพัฒนาประเทศก็น่าจะยากอยู่นายกทุกคนก็พูดแบบนั้นนะครับแต่ว่าเข้าไปแล้วมันก็จะเจออุปสรรคต่างๆนานาที่ทำให้มันไม่สำเร็จนะครับ ยาต้านแก่เลือดต้องทานตลอดชีวิตหรือเปล่า หากความเสี่ยงของโรคหมดไป คุณต้องแน่ใจก่อนว่ามันหมดไปนะแล้วคุณอาจจะหยุดกินได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการที่บอกว่าความเสี่ยงของโรคหมดไปมันมักจะเป็นคุณคิดขึ้นมาเองนะครับจะหมดไม่หมดเนี่ยต้องให้หมอเป็นคนบอก ถ้าหมอที่เขารักษาคุณเขาบอกว่าโอเคความเสี่ยงของคุณหมดไปแล้วอย่างเงี้ยคุณจะหยุดกินก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณหมอเขาไม่ได้พูดแปลว่ามันยังไม่หมดหยุดกินไม่ได้นะครับ ESR สูง87เป็นโรค Sjögren syndrome จะควรแก้ไขให้ลดลงด้วยยาเพราะปวดทรมานมากอย่างงั้นต้องใช้ยากดภูมิแล้วครับนอนแล้วหายใจถี่รวมมีแน่นหน้าอกลุกแล้วหายทันทีเป็นความดันสูงเกี่ยวกันไหมครับเกี่ยวเพราะว่ามันน่าจะเป็นเรื่องกรดไหลย้อนครับอันนี้คุณต้องไปดูเรื่องกรดไหลย้อนแล้วแหละไปฟังคลิปเรื่องกรดไหลย้อนนะครับมีวิธีแก้ไว้อยู่แล้วโอ้ FC จากฟินแลนด์คุณ Vivi Life ฟินแลนด์นี่ผมยังไม่เคยไปเลยนะครับมันน่าจะดีนะครับแต่เป็นเมืองที่เขามีงานวิจัยเรื่องของอ่าการทำซาวนามากที่สุดนะครับฟินแลนด์เนี่ยงานวิจัยเรื่องซาวนาเรื่องความร้อน Heat Therapy เนี่ยมาจากฟินแลนด์ล้วนๆเลยนะครับซึ่งผมก็อยากไปเหมือนกันแสดงว่าบ้านของคนที่ฟินแลนด์เนี่ยมันจะต้องแบบมีซาวนาหรือมีห้องอบไอน้ำหรือมีอะไรสักอย่างให้ใช้เป็นประจำอยู่แล้วเขาถึงทำวิจัยที่นั่นแน่ๆเลยนะครับอืม Panic รักษาวิธีใดดีที่สุดใช้ยาครับแล้วก็ใช้จิตบำบัดไปหาหมอทางด้านจิตเวชเลยนะครับผักผลไม้ที่กินประจำวิตามินตัวไหนจากผักผลไม้ที่จำเป็นสำหรับคนวัย30ไม่ได้มีประจำผมว่ากินให้มันหลากหลายที่มันเป็นผักจะดีที่สุดนะครับผมต้องมีการสอบประจำปีด้วยอีกเหรอครับไม่มีแล้วครับ
แต่มีแบบหลายๆปีทีหนึ่งครับผู้สูงอายุ60กว่าพ่อแม่งดอาหารมื้อเย็นตั้งแต่เวลาบ่าย3มีผลเสียแล้วเปล่าครับไม่ได้มีปัญหาอะไรครับถ้าทำเป็นประจำนะแล้วก็ไม่ได้กินน้อยจนเกินไปแล้วก็กินให้หลากหลายนี่ถือว่าทำได้นะครับเคยฉีด HPV ไม่รู้สึกอะไรเลยก็ไม่มีปัญหาอะไรครับยาสเตตินจะลดไขมันทุกส่วนที่ตับด้วยหรือเปล่าครับลดได้ครับแต่ว่ามันไม่ได้ลดไอ้ไขมันที่อยู่ตามผิวหนังเรานะบางคนบอกว่าเนี่ยทำไมคนอ้วนกินเข้าไปแล้วไขมันมันถึงไม่เห็นหายไปไหนเลยคือมันลดไขมันที่อยู่ในเลือดเรากับในตับเราได้แค่นั้นเองนะครับมันไม่ได้ไปลดไขมันที่มันอยู่ในเลือดอยู่ในผิวหนังที่อ้วนๆของเรานะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งความอ้วนกับไขมันในเลือดไม่สัมพันธ์กันนะผมบอกไว้ก่อนบางคนอ้วนมากแต่ไขมันในเลือดปกติมีบางคนผอมมากแต่ไขมันในเลือดสูงก็มีเหมือนกันมันไม่เกี่ยวอะไรกันนะครับยาที่คุณกินเข้าไปมันลดเฉพาะไขมันที่อยู่ในเลือดเป็นหลักนะครับแค่นั้นเลยตรงๆนะครับไม่งั้นก็จะมาสงสัยกันอีกทำไมกินเข้าไปแล้วมันถึงไม่เห็นความอ้วนมันหายไปไหนเลยไขมันตามผิวหนังมันยังอยู่หน้าท้องก็เบ้อเริ่มเทิ่มอยู่แต่ว่าผลเลือดมันดีแล้วล่ะ บางคนก็ถามผมว่าเนี่ยโอ้โฮคนนั้นเขาอ้วนเป็นหมูเลยทำไมเขาเจาะเลือดมาแล้วโอ้โฮ LDL เขาเหลืออยู่แค่แบบ70ดีกว่าฉันอีกฉันแบบผอมตัวนิดเดียวนะ LDL 250อย่างเงี้ยไม่แปลกใจมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับนะไม่มีความเกี่ยวข้องกันนะครับมีแบบประเมินของโรคย้ำคิดย้ำทำที่สามารถทำได้ด้วยตัวเองก่อนไปพบแพทย์ได้หรือเปล่าน่าจะมีครับแต่ต้องถามคุณหมอจิตเวชดูนะครับลองไปหาในอินเทอร์เน็ตดูก็ได้นะครับน้ำเกลือล้างจมูกใช้ได้ทุกวันใช่ไหมครับใช่ครับขอบคุณคุณชนนะครับที่สนับสนุนมานะครับ ถามว่ามีคำถามแปลกๆนี่เลยผมอยากวิ่งแข่งกับพี่ตูนไหมครับคงไม่เอานะครับเหมือนแบบพูดว่าให้พี่ตูนมายกเวตแข่งกับผมดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะมันคนละแถวคนละทางกันนะครับถ้าถ้าอะไรที่ผมน่าจะพอเล่นคู่กับพี่ตูนได้น่าจะมีอย่างเดียวเลยคือว่ายน้ำนะต่างคนต่างแบบอยู่ตรงกลางใช่ไหมผมก็ไม่ได้ว่ายบ่อยนะไม่ได้ว่ายมาหลายปีแล้วนะครับแต่มันเป็นกีฬาอย่างหนึ่งซึ่งผมว่าตัวเองก็ทำได้ดีนะครับอย่างถ้าแบบให้ผมไปว่ายในทะเลเปิดเนี่ยบางคนจะกลัวไม่กล้าว่ายมันลึกมันแบบมองลงไปแล้วแบบอะไรก็ไม่รู้เผื่อมีตัวประหลาดวิ่งขึ้นมาแล้วกัดหรือว่าคลื่นมันแรงกลัวว่าเราจะว่ายแล้วจมอะไรเงี้ย คือผมมันจะไม่มีความรู้สึกแบบนั้น อย่างเวลาที่ไปเที่ยวทะเลอย่างเงี้ยแล้วไปดูปะการังเอาเรือไปจอดอยู่ที่ตรงกลางเพราะว่าเรือเขาจะไม่ให้เข้ามาใกล้ฝั่งใช่ไหมเดี๋ยวมันจะไปทำลายปะการังแล้วเราก็ต้องลงจากเรือแล้วก็ว่ายเข้าไปเองอย่างเงี้ยบางคนก็ต้องเอาร่มชูเอาชูชีพใส่มีห่วงอะไรเงี้ยหรือว่ายก็ต้องแบบไม่มองข้างล่างเพราะมองลงไปข้างล่างมันน่ากลัวมันลึกมันมืดๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันมีตัวอะไรออกมาใช่ไหม คือผมสามารถลงไปได้เลยแล้วก็ว่ายจากตรงนั้นเข้าไปที่ฝั่งโดยที่ผมไม่ต้องใส่อะไรชูชีพทั้งสิ้นแล้วก็จะไม่ชอบใส่ด้วยเพราะว่ามันเกะกะนะครับเป็นอย่างเดียวที่เราแบบทำได้แล้วถ้าแบบจะให้ว่ายน้ำข้ามเกาะคือยังไม่เคยทำนะแต่มีความรู้สึกว่ามั่นใจว่าถ้าให้ทำจริงๆอะน่าจะทำได้อยู่นะครับก็น่าจะแบบเป็นอันเดียวที่เล่นกับพี่ตูนได้นะนอกนั้นคงไม่ได้นะเราไม่ได้เป็นสายวิ่ง EKG หัวใจโตตรงคลื่น R ต้องขึ้นสูงกี่ช่องถึงจะเรียกหัวใจโตรอบแรกหมอ EKG ว่าหัวใจโตรอบ2ก็ยังโตรอบ3มันไม่อ่านหัวใจโตอืมอันนี้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราอ่านที่ lead ไหนนะครับเราน่าจะดูที่ lead AVL มากกว่าถ้า lead AVL มันจะมี R ที่มันสูงขึ้น10เท่าไรไม่รู้14ช่องหรืออะไรผมจำไม่ได้แล้วต้องไปดู criteria มันอีกทีหนึ่งเพราะว่าผมก็ไม่ได้อ่านอย่างนั้นเองนะครับ ในบางครั้งนอนตะแคงซ้ายแล้วหายใจออกทางรูจมูกขวาได้ข้างเดียวปกติมันก็จะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วรูจมูกเรามันจะผลัดกันตันตามธรรมชาติอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าถ้ามันแคบมากบางคนก็จะตันมากหน่อยบางคนก็จะตันน้อยเพราะว่ามันไม่แคบตั้งแต่แรกนะครับแต่ก Triglyceride สูง400-500แทบทุกปีหมอยังไม่สั่งยาให้กินไม่ทราบเหมือนกันถ้าเป็นผมจะให้กินแล้วครับนะอายุ80ต้องฉีดวัคซีนอะไรบ้างที่ต้องฉีดวัคซีนป้องกันปอดอักเสบ Pneumovax Prevnar ไข้หวัดใหญ่ไข้เลือดออกนะครับพวกนี้ควรจะฉีดให้หมดเลยแล้วก็โควิดอีกอย่างหนึ่งที่ควรฉีดก็คือวัคซีนเรื่องของงูสวัดนะครับขอบคุณคุณ I am OK นะครับแล้วก็คุณ Hoshi นะครับที่สนับสนุนมานะครับ Panic รักษาแล้วจะหายขาดได้หรือเปล่าได้เป็นบางคนนะครับบางคนก็กลับมาเป็นใหม่ Keratosis pilaris ใช้ยูเรียครีมรักษาได้หรือเปล่าอันเนี้ยผมว่าต้องไปถามหมอแตงโมแล้วครับนะน่าจะตอบได้ดีกว่าผมนะครับเพราะว่าผมไม่มี
ไม่เคยมีประสบการณ์รักษาไอ้โรคนี้ด้วยตัวเองดังนั้นก็ไม่สามารถตอบได้นะครับคือผมจะพูดตรงๆนะอะไรที่ผมไม่รู้ผมก็บอกไม่รู้นะมันจะไม่พยายามแถว่าข้าพเจ้ารู้ทุกอย่างแล้วตอบไปเดี๋ยวมันผิดนะครับ Work Life Balance ใช้ได้สำหรับคนอยากประสบผลสำเร็จไหมครับแน่แสดงว่าไปฟังคนบางคนมาสิใช่ไหมบอกว่าElon Musk เนี่ยเขาทำงานตลอดเวลาหรอกวันๆก็ไม่ได้พักหรอกรู้ได้รู้ได้ไงว่า Work Life Balance ของเขาไม่มีคนเราเนี่ยถ้าเราทำงานแล้วเรามีความสุขกับมันนั่นก็คือ Work Life Balance เรียบร้อยแล้วสำหรับผมนะแต่ถ้าทำงานแล้วก็หงุดหงิดแล้วมันเหนื่อยมันไม่มีพลังเงี้ยอันเนี้ยเรียกว่า Work Life Balance ไม่มีแล้วนะครับดังนั้นสำหรับผมเนี่ย Work Life Balance สำหรับคนประสบผลสำเร็จมันมีแต่มันมีในรูปแบบที่อาจจะแตกต่างไปจากที่คุณคิดนะครับคุณก็อาจจะคิดว่าเวลาทำงานก็คือเวลาทำงานซึ่งมันเป็นเวลาที่เครียดแล้วเราก็ต้องมีเวลาส่วนตัวที่เป็นเวลาพักผ่อนซึ่งมันไม่เครียดแล้วถ้าเกิดไอ้2เวลานี้มันคือเวลาเดียวกันล่ะเช่นคุณทำงานเพื่อบริษัทของตัวเองมันกำไรเรามีความสุขเราได้คิดค้นอะไรใหม่ๆเฮ้ยมันสนุกว่ะเราได้ปล่อยจรวดลำใหม่ขึ้นไปเราได้สร้างโน่นนี่นั่นขึ้นมามันมีความสุขนั่นก็คือ Work Life Balance สำหรับผมแล้วนะครับ กลุ่มของโซน8ถ้าติดโควิดต้องกินยาต้านไวรัสโควิดหรือเปล่าไม่เสมอไปครับขึ้นอยู่กับอาการมันเป็นยังไงแฟนใช้ CPAP แล้วมีการตื่นอันนี้ต้องไปตรวจซ้ำดูนะว่ามันมีเป็นอะไรหรือเปล่านะครับถ้าไม่ใช้นอนยาวได้เป็นคนหยุดหายใจเข้าสุดท้ายแบบนี้ต้องพยายามฝึกใช้ไปเรื่อยๆใช่ครับแต่ว่าอาจจะต้องมีการปรับความดันต้องไปปรึกษาคุณหมอที่เขาจ่าย CPAP เรานั่นแหละให้เขาปรับความดันให้นะ เคยเอาชนะโรคซึมเศร้าให้หายขาดได้ด้วยตัวเองแต่ต้นเหตุที่ทำให้ป่วยอยู่ในบ้านเป็นคนในครอบครัวคุณจะหนีออกมาอยู่ข้างนอกหรือเปล่ากลัวกลับมาเป็นอีกถ้าเป็นไปได้ก็ควรนะครับคลิปช่องผมมีเป็นเกือบพันเลยตอนนี้มี1,400กว่าคลิปแล้วครับอืมนอร์เวย์ร้อนมาก25องศาถ้าพูดอย่างงี้เดี๋ยวคนที่ประเทศไทยเขาหมั่นไส้กันนะครับใช่ไหมครับประเทศไทยนู่น40องศาบางที่45องศาเรา25องศาเนาะ แต่เข้าใจครับผมอยู่อเมริกานี่ก็บ่นเหมือนกันอย่างวันเนี้ยเดี๋ยวมัน29องศาตอนบ่ายแล้วร้อนจังเลยว่ะนะแต่ตอนเราอยู่เมืองไทย29องศานี่จิ๊บๆธรรมดาตอนไปเขาชนไก่มันก็ยัง30กว่าองศายังเฉยเลยใช่ไหมครับไปหาหมอโรงพยาบาลยังไม่เข้าใจถ้าเขาถามผมก็ผมจะตอบได้เฉพาะบางอย่างเท่านั้นแหละครับเพราะว่าข้อมูลเรามีไม่ครบดังนั้นมันไม่มีทางที่ผมจะรู้ได้เยอะเท่ากับหมอที่เขาตรวจคุณนะครับบางอย่างผมก็ให้ความรู้ได้บางอย่างก็ไม่ได้เหมือนกัน ทีนี้แทบทุกบ้านจะมีซาวนาทั้งซาวนาไฟฟ้าและซาวนาแบบใช้ฟินใช้ฟืนผมอยากไปมากเลยฟินแลนด์เนี่ยเพราะว่าอย่างที่ผมเคยบอกผมเคยเล่าเรื่องคลิปที่เกี่ยวข้องกับซาวนาเนี่ยงานวิจัยมันมาจากฟินแลนด์ล้วนๆเลยนะครับทำให้ผมเข้าใจแน่นอนว่าไอ้ประเทศเนี้ยมันต้องเป็นประเทศที่ทุกคนน่ะใช้ซาวนาอยู่แล้วมันถึงไปทำวิจัยที่ประเทศนี้ได้นะครับก็ดีนะครับน่าเล่นเหมือนกัน เวลาทานผักอาหารไฟเบอร์ทำให้ปวดท้องผายลมปวดท้องระหว่างวันแต่พอเลิกมาทานเนื้อสัตว์อาหารเหล่านี้ก็อาการก็หายไปแก้อย่างไรมันจะมีผักหลายๆอย่างที่มันทำให้เกิดลมในท้องได้เยอะนะครับโดยเฉพาะพวกผัก spinach เนี่ยอื้อฮือลมเยอะแน่นอนแล้วก็บรอกโคลีเนี่ยสุดยอดเลยนะครับไอ้บรอกโคลีที่มันเหมือนเป็นต้นไม้อะนะครับไอ้เนี่ยสุดยอดเลยมันจะเกิดลมดังนั้นน่ะเราต้องเลือกผักชนิดที่ไม่ค่อยเกิดลมนะครับ ต้องลองไปหาดูอาหารกลุ่ม FODMAPs FODMAPs นะครับดูว่าผักอะไรอยู่ในนั้นบ้างแล้วพยายามเลี่ยงเอานะครับขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนมาในตอนนี้ด้วยนะครับอืมนินทาเป็นเรื่องปกติของสังคมมนุษย์ก็นั่นแหละครับสร้อย Tiffany TT ประมาณนั้นเลยนะครับโหนบาร์ชนะชัวร์พี่ตูนเขาจะมาโหนบาร์กับผมได้ยังไงใช่ไหม ไม่น่าหรอกนะครับจริงๆดาราเนี่ยไม่มีทางที่จะมาสนใจอะไรผมนะไม่น่าจะรู้จักอะไรสักนิดเดียวเลยนะครับอาจจะแบบเคยเห็นมันบ้างว่าไอ้เด็กคนนี้ใช่ไหมแต่ก็คงไม่มายุ่งอะไรกับผมนะครับเขาเวลาของเขามันเป็นเงินเป็นทองหมดนะครับไม่น่าจะมาอะไรขนาดนั้นกับผมเท่าไรนะครับพบถุงน้ำใต้เต้านมที่เต้านมสามารถกินโปรตีนจากถั่วเหลืองได้หรือเปล่ากินได้ครับไม่มีปัญหาถ่าย2ครั้งต่อวีกถือว่าน้อยหรือเปล่าเป็นคนไม่ค่อยถ่ายบ่อย ถ้าคุณไม่มีปัญหาอะไรนะไม่ปวดท้องไม่อืดไม่มีอาการอะไรผิดปกติสักอย่างคุณถ่าย2ครั้งต่ออาทิตย์ก็ได้ครับ
ร่างกายสามารถดื้อยาฮอร์โมนเช่น Androcortisoproganova ได้หรือเปล่าไม่ได้ไม่ดื้อครับไอ้พวกที่ดื้อเนี่ยมันจะมีบางอย่างเช่นอ่าเอ่มีตัวหนึ่ง Myocalcin นะครับพวก calcitonin อย่างเงี้ยจะดื้อได้นะครับ calcitonin เป็นฮอร์โมนตัวหนึ่งซึ่งเอาไว้ลดระดับแคลเซียมมันจะดื้อภายใน48ชั่วโมงเราเรียกภาวะนี้ว่า tachyphylaxis มันจะดื้อได้นะครับแต่ว่าไอ้ฮอร์โมนที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ดื้อนะครับล้มหักขาหักข้างเดิมที่เคยหักแล้วตอนนี้ผ่าแล้วยังงอเข่าไม่ได้ปวดมากมีวิธีใหม่ต้องค่อยๆงอครับนะตอนแรกมันต้องพยายามยืดกล้ามเนื้อก่อนแล้วก็ค่อยๆงอวิธีงอเนี่ยงอจนให้เจ็บนิดหนึ่งแต่อย่าไปเจ็บมากนะเจ็บนิดหนึ่งแล้วมันอยู่ตรงนั้นค้างไว้สักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ลองทำ pulse ให้มันแบบมีอาการเจ็บนิดๆหน่อยๆนะต้องไปกายภาพถึงจะช่วยได้นะครับสมัยก่อนกีฬา Freshie จุฬาคณะแพทย์สอยเหรียญทองทุกปีปัจจุบันไม่รู้เป็นยังไงบ้างสมัยผมมันก็ไม่เห็นจะเหรียญทองนี่หว่านะครับหรือว่าข้าพเจ้าไม่เก่งเองก็ไม่รู้ กินแล้วลดไขมันมีอาการข้างเคียงไหมกินมา2ปีแล้วลดหมอให้ลองงดยาแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรครับกินได้นะ Panic ปวดหลังมากหมอให้ยาอมใต้ลิ้นมันอยากทราบว่าอาการเจ็บยังไม่หายอมเพิ่มได้หรือเปล่าฮะยาอมใต้ลิ้นมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ Panic แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับปวดหลังนะครับงั้นอันนี้น่าจะต้องอธิบายให้ชัดเจนหน่อยว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับว่าทำไมยาอมใต้ลิ้นคือยาชื่อว่าอะไรนะครับแล้วมันเกี่ยวอะไรกับปวดหลังหรือ Panic หมอเขาให้ยามาเพื่อแก้ปวดหลังเหรอ เพราะผมยังไม่เคยจ่ายยาอมใต้ลิ้นเพื่อแก้ panic แล้วก็ไม่เคยจ่ายยาอมใต้ลิ้นเพื่อแก้ปวดหลังเลยนะครับดังนั้นต้องเล่าให้ฟังก่อนว่ามันคืออะไรนะครับไปดำน้ำ Maldives หรือเปล่าไม่เคยไปนะครับไม่เคยไป Maldives มันแพงอะไม่อยากไปนะครับแล้วมันก็น่าจะร้อนด้วยนะเคยเห็นในรูปใช่ไหมมันมีเป็นบ้านเป็นหลังๆแล้วนอกนั้นมันเป็นทะเลกว้างๆมีแต่แดดอย่างเดียวแล้วมันจะสนุกได้ยังไงอันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับเลี้ยงชานมไข่มุกดีเลยครับ ขึ้นบันไดเลื่อนตามห้างชั้นสูงชั้น4ขึ้นไปมีอาการกลัวตกนะครับเกร็งขึ้นลิฟต์ไม่เป็นเพิ่งเป็นตอนอายุ35อันนี้ก็ไม่แน่ใจมันน่าจะเกิดจากการฝังใจอะไรสักอย่างนี่แหละหรือเราดูข่าวคนตกบันไดเลื่อนเยอะเกินไปนะครับก็ได้นะครับอืมช่วงเช้าตื่นนอนมักจะปวดตาคัดจมูกเกิดจากอะไรส่วนใหญ่พวกเนี้ยนะมันเกิดจากอุณหภูมิที่โดนนะครับเช่นถ้าเราโดนแอร์โดนลมแรงๆนะครับเราก็จะมีอาการแบบนั้นได้นะ วันนี้ไปอยู่เวรแล้วยังไม่อยู่ครับวันนี้ขอพักผ่อนสักนิดหนึ่งนะกูเกิลบอก PS 208สรีรวิทยาระบบข่ายปัสอันนี้แปลกดีนะครับ Cell adenocarcinoma metastatic proliferative carcinoma ทางการแพทย์จะดำเนินการรักษาอย่างไรประการแรกเลยนะครับก็ต้องไปดูว่ามันมี PD-L1 อยู่ที่ไอ้มะเร็งชนิดนี้หรือเปล่านะครับมี EGFR mutation ALK1 mutation หรืออะไรพวกนี้หรือเปล่าถ้ามีก็สามารถใช้ยามุ่งเป้าหรือว่าใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดได้นะครับถ้าไม่มีก็ต้องใช้เคมีบำบัดแค่นั้นเลยครับแล้วบอกเลยว่าอันเนี้ยเราจะปรึกษา palliative care ไปด้วยเนื่องจากว่ามันไม่มีทางหาย มันมีแต่จะคุมอาการได้เท่านั้นเองแล้วคุมได้นานแค่ไหนก็บอกไม่ได้ด้วยเหมือนกันนะครับดังนั้นตรงเนี้ยผมจะบอกเลยว่าต้องคุยเรื่องภาวะสุดท้ายของชีวิตก่อนอันดับแรกเลยว่ามันมีโอกาสเหมือนกันที่การรักษาจะไม่ได้ผลแล้วมันจะต้องไม่ได้ผลสักช่วงหนึ่งแน่ๆแต่ว่าเมื่อไหร่บอกไม่ได้นะครับแล้วเราก็จะไปดูว่ามันสามารถใช้ยาตัวไหนได้ในกรณีแบบนี้นะครับเคยเป็นงูสวัสด์ช่วงเด็กควรฉีดวัคซีนงูสวัสด์อีกไหมครับควรครับเพราะมันจะเป็นอีกได้ ดึงขนจมูกจนหมดมีผลเสียอะไรหรือเปล่าเพราะรำคาญตอนขนยาวมานอกจมูกมากๆก็อาจจะติดเชื้อได้ในเวลาที่คุณดึงออกมานะครับมันเชื้อจมูกมันเข้าไปในกระแสเลือดได้นะครับบางอย่างก็ตัดได้นะถ้าหยุดหายใจในขณะนอนทำให้หลับไม่ค่อยสนิทกินยานอนหลับจะไม่สะดุ้งมาหายใจจะอันตรายไหมครับอันตรายมันจะเป็นมากขึ้นด้วยนะครับเที่ยวกับเพื่อนๆใส่ชูชีพโดดลงเรือไปดูปะการังปรากฏมีแรงดูดเข้าใต้ท้องเรือเพื่อนๆเป็นนักว่ายน้ำไวมากแข็งแรงดึงเพื่อนออกมาจากแรงดูดนั้นทีละคนสนุกดีนะครับ
แม่เป็นมะเร็งลำไส้ลามทำเคมีบำบัดยามุมบ้าได้8-9รอบประมาณ3รอบตอนนี้ให้หยุดยารักษาแล้วยังสามารถเปลี่ยนยาไปรักษาแบบอื่นได้หรือเปล่าอันนี้ต้องถามคุณหมอเขานะครับเพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันดื้อยาตัวนั้นหรือยังและเขามียาอะไรให้เลือกบ้างนะครับสมาธิสั้นในผู้ใหญ่จำเป็นต้องใช้ยารักษาไหมครับควรครับดังนั้นควรจะปรึกษาคุณหมอทางด้านจิตเวชดูนะครับ Minoxidil ผู้หญิงทานได้ครับอืม เมมเบอร์แต่ละท่านถามมาคือละเอียดสุดๆก็ดีแล้วครับถ้าเล่นน้ำแล้วสัวโดนไวบ้าใช้เข้าไปแล้วมีโอกาสรอดไหมครับมีน้อยครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมข้อแรกวินิจฉัยยากมากไม่ค่อยมีใครสงสัยหรอกนะครับแล้วยาเนี่ยมันก็ไม่ได้ฆ่าอะมีบาได้ง่ายๆนะครับอืมยาฆ่าอะมีบาเนี่ยก็เดี๋ยวนี้ก็ใช้เป็นยาฆ่าราเช่นAmphotericin B หรือยาบางตัวเช่น Miltefosine อย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ได้หาง่าย แล้วการันตีอะไรไม่ได้ด้วยดังนั้นส่วนใหญ่ถ้าเป็นอะไมบ้ามักจะตายนะครับหรอจริงทัวร์ไม่ลงแปลกดีนะครับเป็น Nephrotic อายุ31ต้องฉีดวัคซีนงูสวัสด์ไหมควรฉีดครับพาหะไวรัส B หมอเฝ้าระวังให้โดยนัดทุก6เดือนอัลตราซาวด์ตรวจเลือดตรวจ HIV ด้วยเพราะอะไรก็เผื่อเป็นนะครับเพราะถ้าเป็นเราต้องรักษาไปร่วมด้วยครับดาราดังในอดีตคุณอรัญญานามวงศ์มาฟังแล้วถามคุณหมอหลายครั้งเอ่อถามผมตอนไหนนี่ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับ คือผมเนี่ยไม่ค่อยรู้จักดาราอะไรเท่าไรดังนั้นบางทีเนี่ยถ้าเขามาถามผมเนี่ยผมก็อาจจะแบบเอ่อไม่รู้ว่าเขาเป็นดาราเนาะเราอาจจะแบบไม่รู้เขาอาจจะเสียเซลส์ก็ได้เพราะเราไม่รู้จักเขานะมันก็มีหลายคนอย่างคุณอรัญญานามวงศ์นี่ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันอาจจะต้องเดี๋ยวไปค้นดูนะครับค้นดูว่าตกลงเอ๊ะเขาคือใครอะไรยังไงกันแน่นะครับ อยากได้ประเทศไทยเป็นเศรษฐกิจอยู่อันดับพอๆกับญี่ปุ่นเกาหลีอะไรประมาณนี้ดูยิ่งใหญ่ดีถ้าเป็นไปได้ก็ดีครับใจเต้นแรงมากบางเวลาใจเต้นชีพจรไม่ต้องจับก็นับชีพจรได้เลยบางทีเต้นจนตัวโยกอืมเป็นเพราะความดันสูงแต่กินความดันก็ไม่ได้สูงมากแล้วอันนี้ก็ต้องไปตรวจดูนะครับว่ามันเป็นจากอะไรกันแน่นะครับบางทีก็เป็นเพราะว่าลิ้นหัวใจมันรั่วบางทีก็เป็นเพราะว่ามันเต้นเร็วกว่าปกตินะครับดังนั้นต้องไปลองถามหมอดูนะครับ ตอนนี้เบิร์นเอาต์คิดว่ามีแรงบันดาลใจในช่วงกำลังเบลอๆได้บ้างถ้าเบิร์นเอาต์เนี่ยวิธีแรกก็คือหยุดสิ่งที่ทำอยู่ในตอนนี้ไปพักผ่อนนะครับเช่นถ้าทำงานคุณต้องพักร้อนแล้วครับอืมขนตาแยงให้จากสูตรถอนออกไปแล้วงอกใหม่ทำยังไงให้หายขาดถามหมอตาเลยครับอันนี้ต้องถามหมอตาผมไม่รู้จะทำยังไงแล้วมันไม่มีวิธีอะไรที่ทำให้มันหายไปก็ต้องดึงออกนะครับผมดูพี่โจโฉด้วยผมชอบเขามากเลยนะโจโฉเนี่ยแบบดูแล้วแบบ คือเขาเป็นคนที่แตกต่างจากคนที่เข้าป่าคนอื่นตรงที่เขาเป็นคนที่มีความรู้นี่แหละผมรู้สึกว่าเขาเรียนวิศวะหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแล้วเวลาคนที่มีความรู้แล้วมันเอาไปใช้กับพวกป่าพวกเขาพวกการถ่ายทำเนี่ยเขาจะเป็นคนที่อธิบายได้ดีกว่าคนที่แบบความรู้น้อยแล้วก็ไปเข้าป่าแล้วก็ทำนู่นทำนี่เหมือนชาวบ้านทั่วไปมันจะทำให้เห็นถึงแบบการผสมผสานของโลกวิทยาศาสตร์กับมุมมองของภูมิปัญญาชาวบ้านอย่างเห็นได้ชัดซึ่งผมมองว่าตรงเนี้ยโจโฉนี่ว่าสุดยอดมากเลยนะครับ ชอบตอนที่เขาเล่นกับพวกแมงมุมเลยคือผมอยากไปเล่นด้วยเลยแมงมุมแต่ว่าเราก็กลัวมันกัดเนาะถ้ามันไม่กัดอะเอามาจับได้อยู่นะครับปัจจุบันมีโทรศัพท์มือถือบางรุ่นที่สามารถซูมจนจุลทรรศน์ได้แล้วอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันได้ขนาดนั้นเลยเหรอรักษาผมร่วงหมอให้ยา Spironolactone ร่วมกับ Minoxidil ยานี้ช่วยอย่างไร Minoxidil เนี่ยมันเป็นยาที่เพิ่มขนตามร่างกายนะครับถ้าให้ Spironolactone ด้วยคุณอาจจะเป็นโรค PCOS นะคุณน่าจะเป็นโรค PCOS เนี่ยมันต้องให้ไปทั้งคู่นั่นแหละนะครับ แต่ Minoxidil มันเป็นยาที่ลดความดันคุณด้วยต้องระวังว่ากินแล้วบางคนความดันตกนะครับเช็กมะเร็งเต้านมทุกปีมีโอกาสจะพลาดไปเจอตอนระยะ3-4ไหมครับไม่น่าครับอุดฟันหมอฉีดยาชาอุดเสร็จแล้วกลับมาบ้านรู้สึกคันแล้วผื่นขึ้นตามตัวเป็นไปได้หรือเปล่าว่าแพ้ยาชาก่อนหน้านี้ไปถอนฟันแล้วไม่เป็นไรหมอก็บอกว่าฉีดยาชาใช้ตัวเดียวกันอืเป็นไปได้น้อยนะครับเพราะว่าถ้ามันจะแพ้มันก็จะแพ้ตั้งแต่ตอนนั้นนั่นแหละนะครับ เป็นสะเก็ดเงินทำไมกินเนื้อสัตว์เยอะแล้วอาการกำเริบแล้วแต่คนเลยครับบางคนกินของบางอย่างก็กำเริบบางทีบางคนกินยาบางตัวก็กำเริบแต่ละคนเนี่ยสิ่งที่ทำให้กำเริบมันจะไม่ใช่ของอย่างเดียวกันดังนั้นต้องศึกษาตัวเองนะครับถ้าของคุณเป็นเนื้อสัตว์ก็ต้องไปกินอย่างอื่นแทนนะครับอายุ37
ฉีดวัคซีนปอดได้หรือยังฉีดได้แล้วครับแต่ไม่ได้จำเป็นนะครับถ้าอยากจะฉีดก็ได้10ขวบควรฉีด HPV ไหมครับควรครับมีคนถามว่าปวดนิ้วในถุงน้ำดีเขาทราบได้ยังไงแต่ปวดมาถุงน้ำดีเขาน่าจะเคยเป็นมาก่อนแล้วเคยไปตรวจเจอครับอยากมีรายงานหนังสือนานเป็น9-10ชั่วโมงมีmindset ยังไง อืมมันไม่ควรคิดว่าหนังสือเป็นภาระครับคุณควรจะต้องคิดว่าหนังสือเป็นความสนุกและเป็นสิ่งที่คุณอยากรู้ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความอยากรู้คุณจะอ่านได้จนไม่เบื่อนะครับแล้วก็จะมีแรงเหมือนคุณอ่านการ์ตูนอะอ่านการ์ตูนอ่านนิยายอ่านได้เป็นวันเลยไม่เห็นเป็นไรเลยใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรมันสนุกคุณมีความอยากรู้อยากจะเห็นว่าตอนต่อไปมันเป็นยังไงถ้าคุณทำให้เกิดความรู้สึกแบบนี้กับหนังสือที่คุณเรียนได้มันก็จะทำได้แบบนั้นนั่นแหละครับ ถ้าพี่โจโฉชวนผมไปใช้ชีวิตในป่า2-3วันไปไหมครับคือถ้าผมอยู่เมืองไทยนี่ก็ไปกันแหงๆอยู่แล้วครับนะไปชัวร์ๆแต่ว่ามันติดตรงที่ผมอยู่อเมริกานี่ทำไปไม่ได้นะคือจริงๆผมอยากใช้ชีวิตในป่ามาตั้งนานแล้วนะแต่ว่าด้วยตัวไปด้วยตัวเองมันก็ไม่รู้จะไปไหนใช่ไหมอุปกรณ์อะไรเราก็ไม่มีใช่ไหมครับแต่ก็น่าไปนะน่าจะสนุก ลิ้นหัวใจรั่วที่หมอบอกเมื่อกี้มันมีอาการไม่จำเป็นต้องมีอาการครับบางทีก็มีเหนื่อยง่ายบางทีก็ไม่มีอะไรเลยนะครับแต่พวกนี้ก็ต้องไปตรวจนะครับถ้าตัวโยกเนี่ยมันจะมีลิ้นหัวใจรั่วชั้นหนึ่งก็คือ aortic regurgitation เป็นลิ้นหัวใจหลักของข้างซ้ายนะครับพวกเนี้ยมันจะมีเขาเรียกอะไรอะเป็น sign หรือสัญญาณต่างๆซึ่งจะแตกต่างกันไปที่หมอจะต้องตรวจได้นะครับมีบางทีเปิดปากแล้วไอ้ลิ้นไก่เรามันเต้นอย่างเงี้ยเต้นตึกๆๆอย่างเงี้ยครับหรือบางคนมีม้ามเต้นนะครับหรือมีหัวเป็นอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนฟังเพลงแล้วเข้าจังหวะเงี้ยแต่มันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะมีชื่อของไอ้ทรายพวกนี้ด้วยนะเช่นแบบ Dermoset น่ะ Gerhardt อะไรอย่างเงี้ยหรือWaterhammer Pulse อะไรมันชื่อแปลกๆ Quincke's Pulse มีเยอะแยะไปหมด Pistol Shot อะไรเงี้ยคือมีทรายเต็มไปหมดเลยนะครับในโรค Aortic Regurgitation แต่หนึ่งในนั้นก็คืออย่างงี้ Head Bobbing นะครับตัวโยกได้เพราะว่าปริมาณเลือดที่มันบีบออกมามันเยอะนะครับเนื่องจากมันรั่วนะครับลิ้นหัวใจมันรั่วเนี่ยลิ้นหัวใจ aortic เนี่ยมันมีหน้าที่ป้องกันไม่ให้เลือดไหลกลับไปสู่หัวใจนะครับมันไม่ให้เลือดออกจากหัวใจแล้วไม่กลับไปนะครับแต่ถ้าลิ้นมันรั่วเนี่ยมันออกไปแล้วลิ้นมันยังปิดไม่ได้มันก็ไหลกลับเข้ามาใหม่พอกลับเข้ามาใหม่ปุ๊บในหัวใจจะมีเลือดเพิ่มขึ้นเวลาที่บีบครั้งต่อไปจะบีบเลือดออกไปเยอะขึ้นนะครับแล้วเลือดที่มันออกไปเยอะขึ้นนี่แหละมันทำให้ไอ้ เลือดที่ไปเลี้ยงตรงสมองตรงเนี้ยที่มันผ่านเส้นเลือดใหญ่เนี่ยมันออกไปปริมาณมากขึ้นถ้ามันปริมาณมากขึ้นบีบแรงขึ้นเราก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ Spiriva ย้ำว่าหยุดเองได้หรือเปล่าไม่ควรครับดังนั้นคุณจะต้องรู้ว่าคุณใช้ Spiriva ทำไมนะถ้ารู้ว่าใช้ทำไมแล้วคุณอาจจะต้องถามคุณหมอว่าหยุดได้หรือเปล่านะครับโจโฉชอบเล่นกับงูด้วยน่ากลัวแต่ถ้ามันคือผมก็โอเคกับการเล่นกับงูนะแต่ที่ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งคือถ้ามันเป็นงูพิษเนี่ยผมจะไม่อยากไปยุ่งมันนะ แล้วก็เพื่อนผมเคยไปสถานเสาวภาแล้วเอางูมาพาดคอแล้วคุณรู้ไหมว่าเพื่อนผมมันเจออะไรมันเจองูฉี่ใส่นะครับเสื้อเปื้อนเลยนะครับเสื้อเปื้อนเป็นฉี่เลยเป็นอยู่คนเดียวไอ้คนอื่นโดนงูพาดคอไม่เป็นนะเป็นมันคนเดียวคือแบบผมกำลังจะพากต่อจากมันคือไม่เอาแล้วงูมันฉี่ใส่แล้วไม่เอาแล้วเดี๋ยวเสื้อเปื้อนนะนี่แบบนะภูมิคุ้มกันบำบัดสามารถรักษามะเร็งลำไส้ที่ลามไปตับได้หรือเปล่าไม่ได้นะครับส่วนใหญ่จะไม่ได้ต้องแต่ว่าแล้วแต่กรณีต้องไปถามคุณหมอที่รักษาดูนะครับ ไปอยู่ป่าเอาตัวรอดกับพี่โจโฉ48ชั่วโมงอื้อฮือไม่น่าจะไหวนะครับน่าจะไม่รอดนะไม่รู้จะกินอะไรดีขึ้นภูกระดึงเจอทากเข้าเต็นท์เลยนะครับนั่นแหละครับมันก็มีตัวที่ฉีดกันทากเหมือนกันนะแต่ว่ามันจะคันหน่อยเพราะว่าฉีดกันทากมันต้องใช้เยอะใช้อะไร Permethrin หรือดีดอะไรน่าจะ Permethrin มั้งผมแววตาคล้ายๆหวังอี้ป๋อซึ่งใครวะเนี่ยไม่รู้จักเดี๋ยวไปหาก่อนมีคนที่ต้องไปหาเยอะเลยนะ คุณเศรษฐาอยู่วง Dream Possible อ่คุณอรัญญานางเอกหนังนางงามแสดงคู่คุณสมบัติเมธานีผมเคยวิเคราะห์เคสถ้าจำไม่ผิดหือผมว่าผมไม่เคยวิเคราะห์เคสคุณสมบัติเมธานีนะหรือผมวิเคราะห์ไม่น่าจะเคยนะไม่น่าจะเคยเข้าป่าโป่งหาเห็ดที่อีสานมีแต่ปลวกเดินไปทางเลยนั่นนะครับใช้ครีมบำรุงผิวอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
อืก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเป็นสิ่งที่คนเขาใช้กันอยู่แล้วนะครับMoomin เป็นหนังสือเด็กของฟินแลนด์ด้วยไอ้ Moomin นี่มันเป็นอะไรมันเป็นวัวหรือเปล่าครับเป็นเซฟเดิมไม่ทราบว่าสามารถหายขาดได้หรือเปล่ามักจะไม่หายขาดครับเซฟเดิมเนี่ยมันจะเป็นอยู่เรื่อยๆนะครับเมื่อไหร่ที่เราเครียดบางคนมีประจำเดือนมันก็มาบางคนไม่สบายมันก็มานะครับคือมันเป็นที่ภูมิต้านทานเรามันผิดปกติแล้วไอ้เชื้อราบางตัวมันโตขึ้นเนี่ยครับลองไปถามคุณหมอแตงโมที่ดรแตงโมchannel ดูนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีเขาอาจจะมีคำตอบได้มากกว่านั้นแต่ว่าเซฟเดิมมันไม่หายครับมันเป็นเรื่อยๆนะครับ วิตามิน B รวมกินแล้วกลิ่นมันแรงมากเลยบางครั้งกินแล้วอยากจะอ้วกเพราะกลิ่นมันแต่มันดีเลยต้องฝืนกินก็นั่นสิครับหวังยี่ป๋อแม่ยกตรึมฮะมันคือใครวะเนี่ยเดี๋ยวหาก่อนอยากรู้แล้วพวกคุณเนี่ยชอบทำให้ผมสงสัยว่ามันคือใครทำไมเราไม่เคยเห็นหน้าหวังยี่ป๋อคนนี้เลยเออผมก็ไม่เคยเห็นหน้าเลยนะไม่เคยเลยอ๋อหน้าตาอย่างงี้เหรออ๋อเพิ่งรู้แต่ไม่รู้จักเลยครับไม่รู้จักไม่เคยเห็นเลยด้วยนะเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนี่แหละ หมอประจำเดือนตอนอายุ40ตอนนี้53แม้หมอแนะนำว่าวิธีกินวิตามินอะไรเสริมแคลเซียมวิตามินดีเนี่ยต้องกินแน่ๆอยู่แล้วนะครับมองแดดแล้วจามไม่ได้มีอันตรายอะไรครับบางคนมองแดดแล้วก็จามแล้วมันมี reflex บางอย่างเป็นนะครับบางคนไมเกรนเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นก็เป็นนะครับคันผิวหนังอักเสบมีวิธีทุเลาโดยไม่ใช้สเตียรอยด์หรือเปล่าต้องไปหาว่าคุณแพ้อะไรก่อนถ้าแพ้วิธีแก้ไขคือหลีกเลี่ยงสิ่งที่แพ้มันก็จะไม่เป็นอะไรนะครับ Moomin คือ troll ฮะใช่เหรออันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน troll มันไม่มีจริงไม่ใช่เหรอ หวังยี่ป๋อเป็นดาราจีนดังจากเรื่องแสดงคู่เซี่ยวจ้านเอาอีกแล้วใครคือเซี่ยวจ้านวะเนี่ยอืมนะนี่แหละอย่างหนึ่งที่ผมไม่เก่งก็คือผมไม่ค่อยรู้จักดารานักร้องอะไรยิ่งรุ่นเก่ารุ่นใหม่เราก็ไม่รู้จักนั้นน่ะอาจจะรู้แค่บางคนเท่านั้นนะครับแต่ก็ไม่ได้ทุกคนน้ำมูกหยดลงคอเรื้อรังเกิน1 ปีรักษาไม่หายนอกจากเป็นอาการโรคภูมิแพ้แล้วเป็นอาการโรคอื่นได้อีกหรือเปล่าทำไมไม่หลั่งมาทางจมูกมันก็ไม่ใช่เป็นจากโรคอื่นมันเป็นจากโรคนี้นั่นแหละนะครับ Amyloidosis ATTR คุณแม่มีพี่น้อง7คนเสียชีวิตเพราะโรคนี้5คนรอด2คนส่วนใหญ่เสียตอน30กว่าถึงมาเจออ่าที่ไทยบอกสาเหตุไม่ได้มันบอกไม่ได้ครับไอ้พวกนี้คือยีนที่มันกลายพันธุ์นี่แหละนะครับเวลาAmyloid เนี่ยมันเป็นบางอย่างมันเป็นจากยีนนะครับยีนที่มันกลายพันธุ์แล้วไอ้พวกเนี้ยมันจะถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ บางอย่างก็จะถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์ไม่ได้นะครับอืมแต่ว่าไอ้ ATTR เนี่ยมันเป็นเดี๋ยวนะมันจะเป็นที่หัวใจเป็นหลักเลย ATTR มันมียาอยู่ตัวหนึ่งเท่าที่ผมจำได้แต่ผมไม่ได้เรียกมันมานานแล้วเอ่อไม่แน่ใจแต่ ATTR เนี่ยมันเป็นโรคที่เป็นที่หัวใจเป็น Cardiac Amyloid นะครับแล้วก็มันจะมียาบางตัวซึ่งสามารถที่จะใช้ได้อยู่มั้งแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันคือยาอะไรนะต้องลองไปค้นดูนะครับนอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นยาแบบดูแลตามอาการเนี่ยยาขับปัสสาวะถ้ามีหัวใจเต้นผิดปกติก็ให้ยาต้านการเต้นผิดปกติของหัวใจนะครับหรือถ้าบางคนมีอาการทางพวกระบบประสาทก็ยาแก้ชาอะไรเงี้ยนะครับอืมแล้วมันมีอะไรเดี๋ยวผมขอค้นแป๊บหนึ่งเพราะว่าผมจำได้ว่ามันต้องมียา ATTR นี่แหละสักอย่างเป็นยาฉีดEplontersen อะไรสักอย่างหรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวไว้ถ้าหาเจอแล้วก็บอกแล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะมียาบางตัวนี่แหละมีหรือเปล่าอืมมันจะมียีนเทอราปีบางตัวฉีดเข้าไปแล้วมันจะไปยับยั้งการทำงานของไอ้ ATTR เนี่ยซึ่ง
อ่าไม่เจออืมไม่เจอแฮะโอ้อันนี้มีอะไรที่น่าสนใจดีมันมีสารในชาเขียวตัวหนึ่งซึ่งสามารถที่จะช่วยลดอะไมลอยด์กับไอ้ตัว TTR formation ของคนที่เป็นโรคนี้ได้ด้วยเหมือนกันอืมอันนี้แปลกดีอันนี้ไม่เคยรู้มาก่อนนะครับอย่างน้อยเราก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้นอย่างหนึ่งท้องอืดบ่อยเกี่ยวกับโรคลิ้นหัวใจได้ด้วยเหรอครับเกี่ยวได้ครับโดยเฉพาะถ้ามีหัวใจวายด้วยถ้าท้องอืดได้ แฟนอายุ39ประจำเดือนไม่มาเกือบปีแล้วแต่ไม่ท้องหมอตรวจแล้วไม่เป็นไรถือว่าเป็นวัยทองหรือยังครับมีสิทธิ์ครับแต่ว่ามันควรจะต้องยืนยันนะในกรณีอายุ39เองเนี่ยจะต้องไปตรวจยืนยันฮอร์โมน FSH LH พวกเนี้ยตรวจให้เกลี้ยงทุกอย่างเลยให้แน่ใจว่ามันเป็นนี่หรือเปล่า premature menopause หรือเปล่านะครับคุณเอ็มพิธานไม่รู้จักเหมือนกันคือใครอืมขึ้นภูลังกาถ้ำนาคาบึงกาฬก็สนุกดีอ้อดีแล้วครับ ตอนเข้าป่าขอไปด้วยหรือเปล่าก็แล้วแต่นะครับเพิ่งโดนร้านขายร่มลัทธิมารหวังอีป๋อยกเลิกออร์เดอร์มาเป็นร่ม5.11แล้วอยากได้ร่มแต่ไม่ได้เป็นติ่งหวังก็แล้วแต่นะครับคุณอรัญญาถามตอนคุณเศรษฐาป่วยโรคปอดตอนนี้เสียชีวิตนานแล้วใช้โพรไฟล์ชื่อนามสกุลจริงอือันนี้ผมก็ไม่ได้ดูนะครับติด LVAD มา15เดือนตอนนี้เริ่มออกกำลังกายได้เยอะขึ้นยกเวตและจ็อกกิงเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเดิน10กิโลเมตรไม่เหนื่อยก็ดีแล้วครับมันไม่มีสิทธิ์ recover ไหม สิทธิ์เนี่ยผมยังไม่กล้าบอกนะครับคุณต้องไปลองถามคุณหมอให้เขาทำ Echo ดูว่าหัวใจมันกลับขึ้นมาแค่ไหนนะครับโจโฉมีจัดนำเที่ยวป่าน่าจะคิวเต็มไปแล้วล่ะครับพี่สาวชอบดูซีรีส์จีนเลยมาบอกว่าพยายามอย่าไปติดอยู่ในดงซีรีส์จีนนะเพราะว่าซีรีส์จีนมีหลายตอนมากๆนั่นแหละครับแต่มันสนุกดีนะครับประจำเดือนมาไม่ปกติ3เดือน5เดือนหรือบางเดือนนานกว่านั้นตรวจไทรอยด์ตามที่แนะนำแต่ไม่เป็นแนะนำตรวจอะไรเพิ่มเติมไปตรวจกับหมอสูตินรีเวชเลยครับให้เขาหาสาเหตุเลยว่ามันเป็นที่ต่อม Pituitary ใต้สมองที่มันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าหรือมันเป็นที่รังไข่หรือเป็นที่อะไรกันแน่นะครับถ้าหาไม่เจออันนี้เขาจะให้ยาคุมกินเพื่อให้มันมารอบตรงรอบนะครับจัดการตัวเองเวลารู้สึกเครียดหรือเหนื่อยยังไงไปออกกำลังกายครับนี่แหละ ออกกำลังกายแล้วมันก็ดีขึ้นทุกอย่างเนาะร่างกายเราก็ดูเด็กแข็งแรงมีความสุขเจริญอาหารกินขนมได้นะครับกินแล้วมันก็ไม่อ้วนเท่าไรด้วยนะครับนี่แหละโอ้เดี๋ยวผมต้องไปแล้วดีกว่าเพราะว่ามันใกล้เวลาแล้วต้องไปจัดการบางอย่างสายตาขี้เกียจวัย30ไม่มีวิธีรักษาแล้วครับต้องไปผ่าตัดนะครับแก้ง่วงตอนทำงานออกกำลังกายครับกระโดดตบสัก20-30ทีหรือ1นาทีมันก็จะดีขึ้นเอง EKG หลายรอบไม่เคยเจอลิ้นหัวใจรั่ว EKG ไม่สามารถตรวจลิ้นหัวใจรั่วได้ครับต้องไปทำ Echo ถึงจะตรวจได้เท่านั้นครับแล้วถ้าเกิดคุณมีคำถามหลายอย่างเหล่าเนี้ยเวลาไปหาหมอให้ถามแบบนี้เลยถามจนกระทั่งคุณพอใจเลยว่าตกลงเป็นอะไรกันแน่ทำไมถึงมีอาการแบบนี้นะครับให้หมอเขาตอบให้ได้นะเพราะไม่งั้นคุณกลับมาบ้านมันก็จะมีคำถามเหมือนเดิมแล้วก็มาถามคนที่เขาไม่มีข้อมูลอย่างผมแล้วผมก็จะตอบไม่ได้อยู่ดีนะครับหนังจอมยุทธเรื่องไหนที่ผมชอบมากที่สุดผมชอบดูมังกรหยดแล้วก็มังกรคู่สู้10ทิศครับแค่2เรื่องเท่านั้นแหละ นักกล้ามที่กินเหล้าแล้วนอนเสียชีวิตแพงเขาบอกว่าใช้สเตียรอยด์ตอนเล่นกล้ามมีผลกับการเสียชีวิตหรือเปล่าก็อาจจะมีก็ได้ครับ LASIK มีผลเสียในอนาคตไหมถ้ามันจะมีมันก็มีตั้งแต่ตอนที่คุณทำเสร็จนั่นแหละครับมันไม่ได้มีในอนาคตเท่าไรนะครับโอเควันนี้ผมก็พอแค่นี้ก่อนดีกว่าเนาะเราก็ไปนอนพักกันได้แล้วนะครับมันก็ดึกแล้วหรือว่าถ้าเกิดว่าใครยังไม่นอนพักก็นอนเล่นทำอะไรสักอย่างต่อไปก่อนก็ได้นะครับวันนี้เท่านี้ดีกว่านะครับเราปล่อยรังสีมารอันเนี้ยชอบสุดเลยมันดูมารดีนะครับแต่นอกนั้นหัวใจไม่รู้ยังออกได้หรือเปล่าก็ออกได้ด้วยแฮะมีกี่ดวงก็ไม่รู้เนี่ยใจเยอะนะครับโอเคไปแล้วนะครับเดี๋ยวคราวหน้าก็พบกันนะครับวันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ